ไฟหน้าของคันนี้เป็น Full LED แสงสว่างถือว่าทำได้ดีเลยนะครับส่องออกไปด้านข้างเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างเดี๋ยวผมจะลองเร่งแซงให้ดูจากความเร็ว65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ขับอยู่ในโหมดนุ่มสบายหรือโหมด normal นะครับการตอบสนองก็ยังถือว่าโอเคเลยนะยังไม่ต้องเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตนะครับแต่ในบางโค้งนะครับถ้าเข้าโค้งแรงจริงๆเนี่ยจะมีเสียงยางร้องนะครับดูตรงนี้เนี่ยมีเสียงยางร้องด้วยนะครับแต่ว่าการเข้าโค้งมันทำได้ดีนะครับคือสนุกดีอ่ะถ้าขึ้นชันหนักๆแบบนี้เนี่ยรอให้ความเร็วมันขึ้นมาสักประมาณ40แล้วก็ค่อยๆกดเพิ่มเข้าไปเนี่ยโอ้โหโอเคนะใช่นี่คือขึ้นแบบเร็วนะครับ เกือบจะซิ่งขึ้นแล้วเดี๋ยวโอ้พละกำลังมันดีมากเลยนะใช่ใช่ช่วงลงเขาแบบนี้เนี่ยตอนนี้เราใช้เป็น driving mode นุ่มสบายที่สำคัญคือ regen mode เนี่ยตอนลงเขาเนี่ยก็จะปรับเป็นแบบสูงนะคะอันนี้รถก็จะช่วยชะลอเองด้วยแล้วก็ได้แบตเตอรี่กลับมาด้วยนะคะเนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับตอนนี้ถ้าเราทับคือจะต้องเอาที่นอนเนี่ยมาทับไว้จะโอเคถ้าพกฟูกมาด้วยสบายนอนได้แล้วอ่ะโอเคเลยนะพอดีเป๊ะเลยสำหรับเราชาร์จมา3นาทีนะครับจากแบตเตอรี่30ขึ้นมา 39% แล้วก็วันนี้กำลังไฟขึ้นมาถึง 72.5 กิโลวัตต์เลยนะครับบริเวณที่เก็บของเนี่ยในนี้เย็นดีนะครับอุณหภูมิอยู่ประมาณ17องศาสวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go ค่ะแล้ววันนี้เชงกับก๊อฟอยู่กับรถไฟฟ้าที่ตอนเปิดตัวมาเนี่ยเป็นที่ฮือฮามากเลยนะคะกับ Geely EX2 สำหรับ Geely EX2 ที่เข้าในไทยเนี่ยจะมีทั้งหมด2รุ่นนะคะทั้ง2รุ่นเนี่ยเรื่องของสมรรถนะขนาดแบตเตอรี่เนี่ยเท่ากันนะคะต่างกันที่ออปชันโดยที่2รุ่นนี้เนี่ยจะมีรุ่น Pro กับรุ่น Max ซึ่งรุ่น Max เนี่ยเป็นตัวท็อปนะคะต่างกันอยู่ที่ 30,000 บาทรุ่น Pro เนี่ยจะอยู่ที่ 429,990 บาทและรุ่น Max เนี่ยที่ 459,990 บาทสำหรับตัวที่อยู่กับเราเนี่ยก็จะเป็นตัวท็อปนะคะรุ่น Max เรื่องของสเปคระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยคันนี้เนี่ยเคลมมาที่เกือบ400กิโลเมตรเลยนะคะตามมาตรฐาน NEDC เนี่ยจะอยู่ที่395กิโลเมตรแบตเตอรี่เนี่ยเป็นลิเธียมไอออน LFP ขนาด 39.4 กิโลวัตต์อเวอร์ซึ่งรองรับการชาร์จ AC หรือชาร์จช้าเนี่ยที่ 6.6 กิโลวัตต์และการชาร์จ DC หรือชาร์จเร็วเนี่ยที่70กิโลวัตต์นะคะทางแบรนด์เนี่ยเคลมว่าจากแบตเตอรี่ 30% เนี่ยชาร์จขึ้นมาให้ได้ 80% จะใช้เวลา 25 นาทีมาพูดถึงเรื่องพละกำลังกันบ้างตัว EX2 หรือ EX2 เนี่ยนะคะจะเป็นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลังให้แรงม้ามาที่116แรงม้าแรงบิดสูงสุด150นิวตันเมตรแม็กซ์สปีดที่ให้มาอยู่ที่130กิโลเมตรต่อชั่วโมงและสามารถทำความเร็วนะคะจาก0เนี่ยไป100กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลา 11.5 วินาทีสำหรับดีไซน์ภายนอกเนี่ยเชื่อว่าถูกใจใครหลายๆคนเลยนะคะเพราะเป็นรถสไตล์ซิตี้คาร์ที่ทำมาได้น่ารักเลยนะคะสำหรับไฟหน้าเนี่ยก็โดดเด่นมีเอกลักษณ์เลยนะแล้วก็สอดรับกับดีไซน์ตัวกระโปรงหน้ารถนะที่ดูเร็วๆแล้วเนี่ยคิดว่าน้องกำลังยิ้มอยู่นะแล้วก็ด้านหน้านะคะตรงนี้ก็จะมีโลโก้ของ Geely แล้วก็เหนือป้ายทะเบียนรถนะคะก็จะเป็นตำแหน่งของกล้องหน้าซึ่งตัวโคมไฟหน้านะคะเขาให้มาเป็นแบบ Full LED ด้วยตัวล้อนะคะนี่ก็จะเป็นความต่างของรุ่น Pro กับรุ่น Max นะรุ่น Pro เนี่ยจะให้ล้อขนาด15นิ้วที่อยู่กับเรารุ่น Max เนี่ยก็จะเป็นล้อขนาด16นิ้วนะคะโดยที่เป็นล้ออลลอยแล้วก็ยางที่ให้มาเนี่ยจะเป็นยางหลิงหลง Comfort Master ขนาด 205/60 R16 สำหรับกระจกมองข้างนะคะตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของสัญญาณไฟเลี้ยวแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกล้องมองข้างซึ่งการปรับระดับกระจกเนี่ยเพื่อให้เหมาะสมกับการขับขี่ของเราเนี่ยปรับด้วยไฟฟ้าภายในรถได้เลยนะคะแต่ถ้าเป็นการพับเก็บหรือว่าดันเปิดออกมาของตัวกระจกมองข้างเนี่ยจะต้องเป็นการใช้มือนะคะเป็นแมนนวลเป็นแบบนี้สำหรับตัวแฮนเดิลประตูนะคะก็เป็นดีไซน์ที่เข้าใจง่ายนะคะสอดมือเข้าไปแล้วก็เปิดนะคะเปิดปิดได้ง่ายเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถนะคะซึ่งตัวปุ่มเนี่ยจะมีให้เฉพาะที่ประตูด้านหน้าของคนขับเท่านั้นนะคะอีก3ประตูเนี่ยไม่มีปุ่มนะจ๊ะดีไซน์ด้านหลังนะคะก็หลายๆคนก็ชอบเหมือนกันนะคือมองด้านหลังแล้วเขาก็ดีไซน์มาสวยดีแล้วก็ตรงนี้นะคะตรงกลางก็จะมีตัวอักษร Geely นะคะและมุมขวาล่างนี่มีเขียนย้ำอีกทีด้วยนะเป็น Geely แล้วก็ EX2 นะคะเดี๋ยวมาเปิดตัวกระโปรงหลังกันบ้างนะคะตัวนี้เปิดแบบแมนนวลนะคะสอดนิ้วเข้าไปกดปุ่มแล้วก็ยกขึ้นมานะคะแรงที่ใช้ยกเนี่ยไม่ได้เยอะมากเลยนะคะเพราะจะเห็นว่าตัวไฮดรอลิกเนี่ยเขาช่วยซัพพอร์ตพอสมควรเลยพอเข้ามาแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตัว
ห้องเก็บของแบบเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นแอ่งอย่างนี้ลงไปนะคะที่เราเคยถ่ายให้ดูตอนในงาน Motor Expo นะแล้วก็ต้องบอกเลยว่ารถไซส์นี้เนี่ย Geely X2 เนี่ยเขาดีไซน์มาให้ช่องเก็บของด้านหลังเนี่ยกว้างขวางเลยนะคะเชงเคยลงไปนั่งแล้วนะก็นั่งได้นะเพราะว่าช่องเก็บของนี่มันใหญ่พอและที่เห็นอยู่ในคลิปนี้เนี่ยจะเห็นว่าช่องเก็บของมันไม่ได้เป็นแอ่งลึกลงไปนะเพราะว่าเราซื้อตัวถาดเก็บของนะเป็นถาดจัดระเบียบพร้อมฝาปิดมาใช้ด้วยนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เราจัดระเบียบการเก็บของเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะคะสะดวกขึ้นเก็บของได้มากขึ้นอย่างตัวเนี้ยก็จะแบ่งล็อกเก็บของออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆนะคะแล้วก็คันนี้เนี่ยเขาให้อุปกรณ์ปะยางมาด้วยนะคะนี่แล้วตรงนี้ก็เป็นถุงปูนของเราการที่มีช่องเก็บของแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้จัดของเป็นระเบียบไม่รกรุงรังเนาะแล้วก็ฝาปิดตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์อีกแง่หนึ่งด้วยนะคะก็คือเขาออกแบบมาเนี่ยให้ราบเสมอกับขอบด้านหลังและให้ราบเสมอกับเมื่อคุณพับเบาะด้านหลังเนี่ยลงไปคุณจะได้เป็นพื้นที่ราบนะคะที่สามารถที่จะปูเสื่อปูฟูกนั่งเล่นบนรถได้เลยนะคะใครสนใจเจ้าถาดจัดระเบียบตัวนี้นะคะสามารถกดซื้อได้ในลิงก์ที่เราแนบไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะคะปักตะกร้าไว้ให้แล้วค่ะถ้ากดซื้อผ่านทางลิงก์นี้เนี่ยก็เป็นการสนับสนุนช่องเราด้วยและคุณก็ยังสามารถใช้คูปองส่วนลดใน Shopee ได้ด้วยนะคะและเมื่อกี้เนี่ยเราอาจจะเห็นว่าปูนเนี่ยมีแค่2ถุงแต่พี่ก๊อฟเนี่ยเขาก็บรรทุกมา10ถุงเหมือนเดิมนะคะถุงปูนถุงละ20กิโลกรัมทั้งหมด10ถุง2ถุงอยู่ตรงนี้8ถุงเนี่ยอยู่ที่ห้องโดยสารครึ่งหลังนะคะน้ำหนักรวมเนี่ยก็คือ20คูณ10เท่ากับ200กิโลกรัมเพื่อจำลองสถานการณ์ว่าถ้าเรานั่งกันไปเต็มคันเลยเนี่ยประสบการณ์การนั่งของเจ้า Geely X2 เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะทั้งขับทางไกลแล้วก็ขับขึ้นเขาด้วยเดี๋ยวจะลองขับคันนี้ขึ้นเขาพร้อมถุงปูนนะมาเดี๋ยวลองปิดกันเลยนะคะตัวตำแหน่งของมือจับนะคะที่จะยกปิดลงมาเนี่ยจะอยู่ทางขวามือแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีฝาปิดนะคะเป็นช่องที่เวลาเราเปิดมาเนี่ยกรณีฉุกเฉินที่เราจำเป็นจะต้องเปิดตัวฝากระโปรงหลังเนี่ยจากทางในรถเนี่ยก็จะใช้บริเวณช่องนี้นะคะโอเคก็ถือว่าปิดได้ไม่ยากเลยค่ะตำแหน่งช่องชาร์จของคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ด้านหลังนะคะทางซ้ายมือแล้วก็คันนี้เนี่ยรองรับการชาร์จ AC ที่ 6.6 กิโลวัตต์เนาะตอนนี้ก็ชาร์จแบตอยู่นะคะใกล้เต็มแล้วนอกจากนี้เนี่ยคันนี้เนี่ยเขาสามารถรองรับการปล่อย V2L ออกมาได้ด้วยนะคะที่ 3.3 กิโลวัตต์เมื่อกี้เนี่ยเราบอกว่าที่เก็บของด้านหลังเนี่ยเก็บของได้เยอะแล้วนะแต่นั่นไม่ใช่ที่เก็บของเดียวของ Geely EX2 นะคะเพราะว่าด้านหน้าก็เก็บของได้อีกนะคันนี้นะคะสำหรับการเปิดตัวกระโปรงรถเนี่ยก็สามารถที่จะต้องไปปลดล็อกนะคะที่คันโยกนะที่บริเวณที่นั่งคนขับนะคะ1ครั้งหลังจากนั้นเนี่ยตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะเปิดขึ้นมาได้เลยเปิดง่ายมากนะก๊อฟเพราะว่าดีไซน์นะจะเห็นว่ามันเป็นลักษณะของคันโยกที่เข้าสอดนิ้วเข้าไปเนี่ยแล้วก็โยกอย่างนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ใช้แรงไม่เยอะด้วยในการเปิดนะคะช่องเก็บของด้านหน้าเนี่ยใส่กระเป๋าไซส์ carry on ได้สบายๆเลยนะคะและทางด้านซ้ายกับด้านขวานะคะก็จะเป็นช่องทางซ้ายเนี่ยเป็นช่องสำหรับใส่น้ำของที่ปัดน้ำฝนนะคะก็ปึ๊บนี่แล้วก็ทางขวาเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปแบตเตอรี่นะคะอีกจุดหนึ่งเลยที่สำคัญนะคะก็คือคันนี้เนี่ย Geely EX2 ตรงนี้นะคะจะมีตัวห่วงสีแดงตรงนี้นะคะพร้อมกับสัญลักษณ์นะเห็นไหมซึ่งอันนี้คือกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะเช่นเกิดอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยแล้วกู้ภัยเนี่ยจำเป็นที่จะต้องตัดเรื่องของการทำงานของตัวไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยให้มาตัดที่บริเวณนี้ค่ะตัวห่วงสีแดงเราสามารถที่จะเปิดช่องนี้แล้วก็ชี้ตำแหน่งให้เขาปิดง่ายนะคะใช้แรงไม่เยอะเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณทาง Geely นะคะที่ให้เรานำรถมารีวิวให้ได้ชมกันและในคลิปนี้เนี่ยคุณจะได้ดูทั้งเรื่องของการเดินทางนะคะขับทางไกลสมรรถนะของรถฟีลการขับขี่นะคะแล้วก็เรื่องของภายในเป็นยังไงบ้างและเราพาขับขึ้นเขาด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าขับขึ้นเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะและก่อนออกเดินทางนะคะฝากกดติดตามช่อง CG Go ทั้งใน YouTube Facebook และใน TikTok ด้วยนะคะแต่ละช่องทางเนี่ยก็จะมีคอนเทนต์ที่ไม่เหมือนกันด้วยใครสนใจสนับสนุนการทำคลิปแบบนี้ของพวกเราสามารถกดสมัครสมาชิกใน YouTube Membership ได้ด้วยค่ะขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านเลยนะคะตอนนี้เราก็พร้อมแล้วค่ะเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยดีกว่าไปกันค่ะชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% นะครับระยะทางบนหน้าจอ395กิโลเมตรจอด้านหน้าคนขับเนี่ยจะไม่มีโชว์เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับจะต้องมาดูที่จอกลางแล้วกดมาในเมนูพลังงานนะครับตรงนี้ถึงจะมีบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่
แล้วก็ระยะทางสามารถเลือกได้นะครับมาตรฐานเนี่ยจะเป็น NEDC ส่วนถ้ากดไปอีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นแบบไดนามิกนะครับอันนี้น่าจะเป็นการคำนวณตามการขับขี่ของเรานะครับระยะทางก็จะลดลงมาหน่อยกลับมาดูที่จอด้านหน้าคนขับอีกทีนึงนะครับข้อมูลทางด้านขวามือเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับโดยที่จะต้องกดปุ่มตรงนี้กดค้างไว้นะครับพอเรากดค้างไว้มันจะมีรูปจุดขึ้นมาข้างล่างเราก็กดเลื่อนซ้ายขวาได้เลยนะครับจะมีตรงนี้โชว์เกี่ยวกับมีเดียนะครับเลื่อนมาอีกเป็นกราฟพลังงานเฉลี่ยอันนี้มันจะเป็นกราฟ50แล้วก็กราฟ100กิโลเมตรที่ผ่านมาแล้วก็ถ้ากดไปอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นทริปตรงนี้จะเป็นทริปปัจจุบันนะครับมีระยะทางการขับขี่เวลาแล้วก็ความเร็วนะครับแต่ถ้าเราจะดูข้อมูลอื่นๆนะครับที่เป็นสถิติสะสมเนี่ยมาที่เมนูตัวนี้เข้ามาตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมีกราฟตัวนี้ที่ผมให้ดูบนหน้าจอด้านหน้าคนขับเมื่อกี้เราต้องเลือกตรงนี้นะครับมันก็จะเปลี่ยนตามข้อมูลกราฟตรงนี้แล้วก็การใช้พลังงานเนี่ยเราจะต้องมาดูที่จุดนี้นะครับมีอยู่แค่อันเดียวสามารถกดรีเซ็ตได้นะครับบอกระยะเวลาระยะทางความเร็วเฉลี่ยแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับจุดนี้ทำการรีเซ็ตไว้เรียบร้อยแล้วส่วนทริปด้านบนเนี่ยมันจะเป็นระยะทางเวลาแล้วก็ความเร็วเฉลี่ยมีรีเซ็ตหลังการชาร์จแล้วก็รีเซ็ตหลังการจอดรถนะครับด้านบนเราจะไม่สามารถกดรีเซ็ตเองได้ตอนนี้ก็ขับอยู่บนทางด่วนแล้วนะครับออกเดินทางประมาณบ่าย2โมงครึ่งแล้วก็คันนี้เนี่ยระบบช่วยขับที่ให้มาจะมีเฉพาะ Adaptive Cruise Control นะครับไม่มีระบบที่ช่วยให้รถอยู่กลางเลนวิธีใช้งานเนี่ยกดปุ่มตรงนี้นะครับกดปุ๊บจะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาที่หน้าจอตรงนี้เป็นความเร็วแล้วก็เป็นรูปเข็มไม้นะครับทีนี้เวลาเราใช้งานเนี่ยถ้ากดด้านล่างเขาจะเซตความเร็วณตอนนี้นะครับ34กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ปรับความเร็วให้สัมพันธ์กับคันหน้าด้านซ้ายปรับระยะห่างนะครับปรับได้3ระยะนะครับ1 2 3ด้านซ้ายเนี่ยปรับให้ใกล้แล้วก็ด้านขวาปรับให้ไกลขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูที่ตรงหน้าจอตรงนี้ระดับ3นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเห็นความเร็วนะครับถ้ากดขึ้นเนี่ยความเร็วจะเพิ่มขึ้นทีละ5ความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับรถก็จะขับเข้าไปใกล้กับคันหน้าเดี๋ยวผมให้ดูการใช้พลังงานนะครับมีการรีเจนระหว่างที่ชะลอความเร็วนะครับที่ขึ้นเป็น-2 -3 กิโลวัตต์เมื่อกี้นะครับก็จะเป็นการรีเจนเวลาใช้พลังงานเนี่ยจะเป็นสีฟ้าๆนะครับแถบการใช้พลังงานตอนนี้กำลังขับขึ้นเนินนะครับแล้วก็ดูรูปจำลองรถเมื่อกี้จะเห็นว่ามีสีเหลืองๆด้วยนะครับเป็น blind spot นะครับนอกจากโชว์อยู่บนกระจกด้านซ้ายและด้านขวาแล้วเนี่ยบนหน้าจอก็มีโชว์ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับและขณะที่ใช้ Adaptive Cruise Control อยู่รถคันด้านหน้าก็จะเป็นสีฟ้านะครับคราวนี้กลับออกมาดูที่ปุ่มตรงนี้เมื่อกี้ที่ผมบอกเวลาเราจะใช้งานเนี่ยกดปุ่มล่างจะเป็นการเซตความเร็วณตอนนั้นนะครับเช่นเราขับความเร็วอยู่40กิโลเมตรต่อชั่วโมงกดปุ่มล่างเขาก็จะเซตความเร็วไว้ที่40แต่ปุ่มบนเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้เราเพิ่มเป็น90กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเหยียบเบรกเพื่อยกเลิกขับอยู่ต้องการใช้ ACC นะครับที่ความเร็ว90ความเร็วล่าสุดที่เราใช้นะก็กดปุ่มขึ้นแทนนะครับถ้าเรากดปุ่มลงเขาจะเซตความเร็วณตอนนั้นก็จุดที่แตกต่างกันก็คือประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ Adaptive Cruise Control หรือว่าจะยกเลิกการใช้ที่ปุ่มนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องเหยียบเบรกกดตรงนี้ก็จะเป็นการออกจาก Adaptive Cruise Control นะครับเทียบความเร็วบนหน้าจอกับ GPS นะครับที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมง GPS จะอยู่ประมาณ97กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้ขับมาถึงนวนครแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 84% ระยะทางที่ขับมาตอนนี้52กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่12กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับช่วงที่ขับมาเนี่ยสังเกตไปที่ด้านหน้านะครับผมว่าวันนี้ PM 2.5 เนี่ยสูงนะครับแล้วก็ดูค่า PM 2.5 ภายในรถค่าอยู่ที่2นะครับก็แสดงว่าในรถเนี่ยมีกรอง PM 2.5 มาด้วยนะครับแล้วก็ระหว่างขับมาวันนี้ผมยังกดให้เป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับขับมายังไม่ถึงชั่วโมงเลยนะค่า CO2 หรือคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยขึ้นมาที่ 3,000 ppm แล้วนะครับตัว CO2 เนี่ยก็คือสิ่งที่เราหายใจออกมานะครับขับรถไปนานๆแบบนี้มากกว่า1ชั่วโมงเนี่ยพอค่าตัวนี้สูงขึ้นมันจะทำให้เราเริ่มรู้สึกง่วงนอนนะครับเวลาที่ขับทางไกลขับรถนานๆถ้าอากาศภายนอกมันดีๆเนี่ย
ก็แนะนำให้กดรับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับแต่ดูจากสภาพอากาศภายนอกวันนี้แล้วเนี่ย PM ก็สูงด้วยแล้วก็เรายังขับอยู่บริเวณที่รถเยอะผมเลยยังไม่กดรับอากาศภายนอกเข้ามานะครับเดี๋ยวขับออกไปให้ไกลจากตัวเมืองมากกว่านี้นะครับจะลองกดรับอากาศภายนอกเข้ามาดูแล้วก็ดูค่า PM 2.5 ภายในรถกันอีกทีนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นรถที่เขาไม่มีตัวกรองอากาศสำหรับเข้ามาภายในห้องโดยสารนะถ้าเรากดรับอากาศจากภายนอกเข้ามาเนี่ยพวกฝุ่นหรือกลิ่นมันก็จะเข้ามาด้วยนะครับก็จะมีเฉพาะในรถรุ่นแบบสูงๆหน่อยนะครับที่เขาจะมีกรอง2ตัวมีกรองทั้งภายในห้องโดยสารแล้วก็กรองที่อยู่นอกรถนะครับที่จะเอาอากาศภายนอกเข้ามาในรถขับมาถึงถนนสายเอเชียแล้วนะครับแล้วก็ด้านหน้านี้จะเป็นปั๊มปตท.บางปะอินกิโลเมตรที่58นะครับเดี๋ยวเราจะแวะปั๊มนี้กันก่อนเป็นปั๊มที่แวะประจำนะครับแวะเข้าห้องน้ำซื้อน้ำซื้อขนมก่อนที่จะขับยาวๆไปอีกประมาณ200กิโลเมตรนะครับประมาณ 100-200 กิโลเมตรวันนี้มาถึงจุดนี้เร็วอยู่นะครับ3 โมงครึ่งทริปก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณ 5-6 โมงนะครับคราวที่แล้วนี่เป็นวันศุกร์ที่รถติดมากมาถึงจุดนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 81% นะครับนี่คันนี้จอใหญ่นะครับพอเปิดกล้องขึ้นมาเนี่ยก็ดูได้สะดวกดีภาพมันใหญ่สำหรับความละเอียดนะครับก็กลางๆนะไม่ได้ละเอียดมากนะครับคือมันก็จะดูว่าเหมือนเอาภาพมาขยายมีแตกๆเล็กน้อยแต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับยิ่งภาพที่เป็นท็อปวิวเนี่ยมันจะชัดกว่าเพราะว่าเอากล้องจากหลายๆมุมมารวมนะครับแต่จอดตรงนี้เนี่ยเส้นมันจะไม่ได้มันจะกางออกนิดนึงเลยทำให้งงว่าจะเอาเส้นไหนดีเดี๋ยวถอยประมาณนี้แล้วกันนะเข้าเกียร์ก็เข้าที่บริเวณตรงกลางนี้นะครับกดปุ่มตรงกลางนี้โยกไปมานะครับเกียร์ดีเนี่ยดึงกลับหลังเกียร์ R ถอยหลังดันไปด้านหน้าแล้วก็จะมีปุ่ม P นะครับกดเพื่อจอดเรียบร้อยนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 81% นะครับแล้วก็มาดูที่ระยะทางที่ขับมา 64.5 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 11.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับแล้วก็เราใช้แบตเตอรี่ไปแล้ว 19% กับระยะทางที่วิ่งมา 64 กิโลเมตรเนี่ยแบตเตอรี่ 1% ก็ขับได้ประมาณ 3 กิโลเมตรกว่าๆเลยนะครับก็เป็นปกตินะถ้าขับไม่ได้เร็วมากแล้วก็คันนี้ NEDC อยู่ที่ 395 กิโลเมตรนะครับถ้าแบตเตอรี่ 1% จะวิ่งได้ประมาณ 3.9 หรือ 4 กิโลเมตรเนี่ยเราจะต้องขับที่ความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะให้ดูทริปการขับขี่ที่ตรงนี้นะครับตอนที่ชาร์จที่บ้านออกมาเนี่ยพอดีว่าตัวทริปเขายังไม่รีเซ็ตระยะทางตรงนี้เลยยังไม่สามารถดูได้นะครับตรงนี้เป็น75 กิโลเมตรซึ่งมันเป็นระยะทางที่ขับก่อนที่จะชาร์จออกเดินทางนะครับแล้วก็วันนี้ผมจะไม่ได้รีเซ็ตทริปตรงนี้แล้วนะครับเมื่อวานได้ลองทดสอบการใช้พลังงานที่ความเร็วต่างๆดูเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับว่าความเร็วไหนเนี่ยใช้พลังงานอยู่ที่เท่าไหร่นะครับออกเดินทางกันต่อครับ4 โมงพอดีเข้ามานี่ประมาณ3 โมงครึ่ง3 โมง 40นะครับที่ความเร็วต่ำเนี่ยพอเรากดเปิดไฟเลี้ยวนะครับเขาก็จะเปิดกล้องรอบคันขึ้นมาความเร็วประมาณต่ำกว่า30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ถ้าเป็นความเร็วมากกว่า30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเราจะไม่สามารถเปิดดูกล้องรอบคันได้แล้วนะครับลองกดเปิดให้ดูก็จะมีเตือนขึ้นมานะครับว่าความเร็วลดสูงเกินไปไม่สามารถใช้งานได้เมื่อกี้ผมลองวัดค่า PM ภายนอกรถดูนะครับก็อยู่ประมาณ 60-70 เลยแต่ในรถเนี่ยอยู่แค่ประมาณ 2-3 นะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 70% นะครับแล้วก็ขับมาแล้ว100 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 11.4 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรในช่วง100 กิโลเมตรแรกเนี่ยผมจะใช้ความเร็วอยู่ประมาณ 80-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็คือขับแบบเหมือนกับคันอื่นๆที่เราขับไปเชียงใหม่จะได้เอาไว้เทียบกันได้นะครับขับให้ความเร็วใกล้เคียงกันแล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยจะเริ่มเป็นความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
30% แรกเนี่ยเราขับได้100กิโลเมตรก็แปลว่าแบตเตอรี่ 1% ขับได้ระยะทางประมาณ 3.3 กิโลเมตรนะครับถ้าใช้ความเร็วอยู่ประมาณ 80-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็อันนี้เป็นแบบบรรทุกน้ำหนักมาด้วยอีก200กิโลกรัมเหมือนผู้โดยสารนั่งกันมาเต็มคันเลยนะครับอุณหภูมิภายนอกวันนี้อยู่ประมาณ 32-33 องศาแล้วก็ผมเติมแรงดันลมยางล้อคู่หลังไว้ที่39 psi แล้วก็คู่หน้า37 psi นะครับสำหรับสเปคการเติมลมยางของคันนี้เนี่ยเขาบอกให้เติมที่36 psi ทุกล้อเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เราบรรทุกน้ำหนักมาด้วยเหมือนผู้โดยสารเต็มคันก็เติมเพิ่มมากขึ้นอีกสักเล็กน้อยนะครับอันนี้มีเสียงเตือนขึ้นมาเพราะว่าขับเข้าไปใกล้คันด้านหน้านะครับเขาก็จะมีข้อความเตือนขึ้นมาแล้วก็มีรูปบอกว่ารักษาระยะห่างที่ปลอดภัยนะครับถ้าเราขับเข้าไปใกล้คันหน้าเกินไปเนี่ยก็จะมีระบบนี้เตือนขึ้นมานะครับขับมาถึงที่ชัยนาทแล้วนะครับและตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 50% พอดีกับระยะทางที่วิ่งมา165กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 11.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับถ้าเราขับอยู่ประมาณนี้เนี่ยจะวิ่งได้ระยะทางประมาณ330กิโลเมตรนะครับซึ่งถ้าเอาตัวเลขการใช้พลังงานเนี่ยไปหารกับความจุของแบตเตอรี่ที่ประมาณ39กิโลวัตต์อเวอร์เนี่ยมันก็จะได้ตัวเลขใกล้เคียงกันเลยนะครับซึ่งผมก็ยังไม่เคยขับแบบแบตเหลือ1หรือว่า 0% นะว่ามันจะใช้ไฟได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับแต่ดูจากตัวเลขการใช้พลังงานแล้วก็ลองคำนวณคร่าวๆเนี่ยมันเหมือนว่าจะใช้ได้ถึง39กิโลวัตต์อเวอร์นะครับตรงนี้ยังไม่แน่ใจนะครับคือถ้าจะชัวร์เนี่ยต้องมีทดสอบขับให้มันแบตแทบจะใกล้หมดถึงเราจะสรุปได้แต่อย่างในซีเกอร์นะครับที่เป็นเครือเดียวกันที่เขาบอกว่าแบตเตอรี่ขนาดความจุเท่าไหร่อันนั้นน่ะคือใช้ได้ตามที่เขาบอกมาเลยนะครับซึ่งขนาดแบตเตอรี่จริงๆเนี่ยมันอาจจะใหญ่กว่านั้นขึ้นไปนิดนึงแต่สำหรับ Geely เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะอันนี้คือคำนวณโดยประมาณไว้นะครับแล้วก็สำหรับการใช้พลังงานนะครับที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานจะอยู่ประมาณ 9.8 ถึง 10 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับที่ความเร็ว80เนี่ยจะขับได้ระยะทางประมาณ380 ถึง 400 กิโลเมตรเลยนะครับอาจจะมากกว่าระยะทาง NEDC อีกสักนิดนึงอันนี้เป็นปกติของรถไฟฟ้าเลยนะครับถ้าเราขับความเร็ว80เนี่ยก็จะได้ระยะทางใกล้เคียงหรือมากกว่าระยะทาง NEDC ที่เขาเคลมมานะครับและพอเป็นความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานจะอยู่ประมาณ 12.7 ถึง 13 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับความเร็วนี้เนี่ยจะวิ่งได้ระยะทางประมาณ280 ถึง 300 กิโลเมตรแล้วก็ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานก็เพิ่มขึ้นมาเป็น14.8 ถึง 15 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรที่ความเร็ว120เนี่ยจะวิ่งได้ระยะทางประมาณ240 ถึง 260 กิโลเมตรนะครับอันนี้เป็นแบบบรรทุกน้ำหนักมาด้วยแล้วนะครับ200กิโลกรัมแต่ถ้าเป็นการขับใช้งานจริงเนี่ยเวลาเราบอกว่าขับความเร็ว120มันก็จะมีการชะลอความเร็วบ้างการใช้พลังงานมันจะน้อยกว่าที่ผมทดสอบนะครับเพราะว่าช่วงที่ทดสอบการใช้พลังงานเนี่ยขับเป็นความเร็ว80ความเร็ว101ความเร็ว120แบบคงที่มันก็จะไม่มีการรีเจนกลับเข้ามานะครับแต่เวลาเราขับใช้งานจริงแบบนี้นะครับที่ผมบอกว่าขับ120เนี่ยพอขับไปเจอคันด้านหน้าเขาขับความเร็วต่ำกว่า120เราก็ต้องมีการชะลอพอเราแตะเบรกเนี่ยหรือว่าระบบรีเจนทำงานมันก็จะมีการรีเจนไฟกลับเข้ามานะครับทำให้การใช้พลังงานเนี่ยมันจะน้อยกว่าช่วงที่ผมทดสอบนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้วคะตอนนี้ขับมาถึงชัยนาทแล้วนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ลดลงมาเหลือ 40% แล้วกับระยะทางที่ขับมา 198.9 กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่ที่ใช้ไป 60% เนี่ยขับได้จะ200กิโลเมตรละก็ประมาณ 1% ก็3กิโลเมตรกว่าๆนะครับค่ะเดี๋ยวมาดูภายในของ Geely EX2 กันบ้างนะคะรุ่น Max นะเป็นยังไงบ้างคนขับขับมาถ้ารวมๆกับเมื่อวานด้วยนี่ก็น่าจะกี่ร้อยกิโลแล้วเมื่อวานขับในเมืองนิดหน่อยก็ประมาณ100โลนะนิดหน่อยคือขับให้แบตหมดแล้วก็ไปทดสอบชาร์จวันนี้อีกเนี่ย200กิโลแล้วก็ประมาณ300แล้วนะครับช่วงล่างของคันนี้เนี่ยมาในแบบ
นุ่มกำลังดีนะครับคือไม่ได้นุ่มย้วยนะก็ขับในเมืองเนี่ยโอเคเลยแหละเราขับในกรุงเทพนะครับพวกฝาท่อพวกถนนครุขระเนี่ยคันนี้นุ่มสบายดีเลยนะครับแล้วก็วันนี้มีการบรรทุกน้ำหนักมาด้วยแล้วก็เดินทางต่างจังหวัดนะครับโดยรวมโอเคเลยนะแต่ว่าตอนนี้ที่เราขับมาเนี่ยทางค่อนข้างเรียบนะครับก็ยังรู้สึกนุ่มนวลดีอยู่ยังไม่ได้ขับทางโค้งเยอะๆนะครับค่ะแล้วก็วันนี้เนี่ยก็จะเป็นฟีลการนั่งการขับขี่ของ Geely X2 นะที่มากัน 2 คนแล้วก็บวกกับน้ำหนักถุงปูนมาอีก200กิโลกรัมด้วยและสำหรับรุ่น Max นะคะเขาก็จะให้เบาะคนขับเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้าปรับได้6ทิศทางนะรุ่น Max เนี่ยจะมีเบาะไฟฟ้า1เบาะสำหรับเบาะผู้โดยสารด้านหน้ากับด้านหลังนี่ก็เป็นแมนนวลปกตินั่งสบายไหมโดยรวมโอเคเลยนะครับที่นั่งขับมาตอนนี้เนี่ยคือมันอาจจะไม่ได้มีปรับด้านหลังแต่ก็ถือว่านั่งสบายดีนะครับคันนี้เนี่ยไม่มีเบาะเป่าลมเย็นมานะแต่ผมนั่งมาเนี่ยนี่ก็เท่าไหร่นะประมาณ 2-3 ชั่วโมงวันนี้อุณหภูมิภายนอกประมาณ30องศานะครับแต่ก็รู้สึกว่าเบาะมันไม่ได้ว่าสะสมความร้อนไว้เยอะนะครับเบาะเขามีเจาะรูมาด้วยส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะอย่างนี้นะครับที่ตรงนี้ก็มีมันเลยความร้อนไม่สะสมเยอะจะซูมไปใกล้ก็เดี๋ยวจะตกใจ โอเคแล้วก็ตั้งแต่ได้รับรถมานะคะก๊อฟก็บอกว่าจุดหนึ่งเลยที่ชอบเนี่ยก็คือเขามีออปชันสีภายในที่เป็นสีขาวหรือสีอ่อนนะคะให้เลือกด้วยคือคันนี้สีภายนอกเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวเนี่ยภายในจะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งสีเบจสามารถเลือกภายในได้2สีนะครับทั้งสีขาวแล้วก็สีเทาเข้มนะครับใช่ก็สำหรับรถตัวถังสีอื่นๆเนี่ยก็ภายในจะเป็นสีเทานะคะแต่ถ้าต้องการภายในเป็นสีขาวนะคะแบบนี้เนี่ยก็จะต้องเลือกรถภายนอกเนี่ยเป็นสีเขียวหรือเบจแล้วก็พอภายในเป็นสีขาวเนี่ยเข้ามาแล้วมันให้ความรู้สึกโปร่งโล่งขึ้นไปอีกนะใช่มันสบายตาดีด้วยคือในรถราคาระดับประมาณนี้นะครับแล้วพอสีภายในมันเป็นสีขาวเนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนว่ารถมันแพงกว่านี้นะดูพรีเมียมขึ้นนะใช่ดูพรีเมียมขึ้นรถ 400,000 กว่าบาทนะครับแต่ว่าโอ้โหได้ภายในสีขาวแบบนี้มาด้วยแล้วก็ฟีลลิ่งการที่เข้ามานั่งข้างในรู้สึกว่าเขาดีไซน์มาดีเลยนะคะไม่รู้สึกโล้นเลยนะคือเทียบเรื่องของฟีลลิ่งสิ่งที่ได้รับเนี่ยกับราคาเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำได้ดีมากเลยอย่างตัวหน้าจอที่เขาให้มานะคะจอตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นจอขนาด 14.6 นิ้วแล้วก็สำหรับคนขับเนี่ยจะเป็นขนาด 8.8 นิ้วจอด้านหน้าคนขับกับรถคันนี้เนี่ยถือว่าให้จอดีมาเลยนะครับถ้าในรถที่ราคาประมาณ 5-6 แสนเนี่ยบางรุ่นยังให้จอที่เป็นแบบ LED ที่มันเป็นฟิกนะครับที่โชว์ข้อมูลได้แบบจำกัดมาเลยไม่สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ให้โชว์ข้อมูลหรือสลับข้อมูลอื่นๆกันได้นะครับคันนี้เนี่ยให้มาแบบเดียวกันกับใน Geely EX5 เลยนะครับหมายถึงว่าลักษณะคล้ายๆกันนะครับขนาดเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่ากันนะแต่เราสามารถปรับข้อมูลต่างๆได้นะครับอย่างเช่นทางขวาเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนข้อมูลที่ต้องการดูได้นะครับแต่ที่ผมบอกไปในรถบางรุ่นเนี่ยที่ราคาประมาณ 500,000 อย่างนี้นะครับ 500,000 หรือ 600,000 น่ะก็จะได้จอแบบฟิกมาประมาณนั้นนะครับอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะแล้วก็ถัดจากหน้าจอลงมานะคะก็จะเป็นช่องแอร์ซึ่งให้เป็นการปรับแบบแมนนวลนะคะซึ่งส่วนตัวเนี่ยชอบเลยเพราะว่ามันสามารถที่จะปรับให้พอดีกับเราได้ง่ายนะคะไม่ต้องไปปรับบนหน้าจอตำแหน่งก็ดีนะครับสำหรับตำแหน่งแอร์เนี่ยผมนั่งตรงนี้ถ้าอยากให้เป่ามือก็เป่าขึ้นมาโดนพอดีนะครับหรือจะให้เป่าโดนตัวเนี่ยสะดวกดีเลยนะครับแอร์ที่ให้มาแต่ว่าคันนี้เนี่ยอุณหภูมิเขาไม่ได้ปรับเป็นแบบตัวอุณหภูมินะครับมันจะเป็นขีดแบบนี้เฉยๆเป็นระดับใช่เป็นระดับความเย็นตรงนี้กดขึ้นมาให้ดูจะเห็นซ้ายขวาเลยเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับก็คือเย็นมากขึ้นไปก็คืออุ่นหน่อยขึ้นไปคือเย็นสุดสีออกฟ้าเข้มคือเย็นถ้าฟ้าอ่อนคือเย็นน้อยตอนแรกรับรถมาก็งงอยู่เหมือนกันนึกว่าต้องเลื่อนมาทางสีฟ้าอ่อนแล้วก็มันลิงก์กับตัวแอมเบียนไลท์ด้วยนะกลางคืนน่าจะเห็นนะเวลาเราปรับเพิ่มอุณหภูมิแอมเบียนไลท์ก็จะออกไปสีแดงๆหน่อยให้รู้ว่าเราปรับเพิ่มอุณหภูมิเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าขึ้นไปเนี่ยในคันอื่นมันจะเป็นอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะแล้วก็เลื่อนลงมาเป็นอุณหภูมิที่ต่ำลงในคันนี้ก็คือใช้เป็นลักษณะของแถบสีแล้วก็ด้านบนก็คือเย็นขึ้นเย็นสุดแล้วก็นี้ก็เย็นน้อยกว่าใช่แรงลมสามารถปรับได้ถึง
8 ระดับนะครับสำหรับความแรงลมก็ถือว่าแรงดีนะครับแล้วก็เย็นดีด้วยนะแต่ต้องปรับไว้เกือบสุดนะครับถ้าเป็นช่วงอากาศร้อนๆนะครับและใต้ตัวช่องแอร์นะคะนี่ก็จะเป็นช่องสำหรับ wireless charge ซึ่งอันนี้จะให้มาเฉพาะรุ่น Max นะคะถ้าเป็นรุ่น Pro เนี่ยจะไม่ได้ให้ wireless charge มาเดี๋ยวเราลองวางโทรศัพท์ชาร์จนะขึ้นแล้วนะคะซึ่งตำแหน่งตรงนี้จะเห็นว่าเขามีทำที่กั้นด้วยนะคะเพื่อไม่ให้โทรศัพท์เนี่ยมันกลิ้งไปมาอันนี้ก็ทำมาได้ดีเลยนะคะหรือกรณีที่รถเบรกกระทันหันแล้วโทรศัพท์มันกลับมาเนี่ยตรงนี้มันก็ยังมีที่กั้นอยู่ครับก็คือการชาร์จแบบไวเลสเนี่ยกำลังไฟในการชาร์จจะดีที่สุดก็คือมือถือมันต้องอยู่ตรงกลางเป๊ะนะครับถ้าเขาทำมาแบบนี้ผมว่าโอเคเลยนะที่ผมทดสอบไวเลสชาร์จให้ดูในรถหลายๆรุ่นนะครับถ้าเกิดว่ามันลื่นง่ายเนี่ยมือถือเราขยับออกจากบริเวณตรงกลางกำลังไฟในการชาร์จมันก็จะต่ำลงแต่ถ้ามันสามารถอยู่ตรงกลางได้แบบนี้นะครับอันนี้มันจะชาร์จได้แรงนะครับหรือว่ารถรุ่นไหนที่เป็นแบบเสียบมือถือลงไปแล้วมันหนีบไว้อะแบบนั้นก็ดีนะครับบางคันคือเขาทำวัสดุตรงนี้มาลื่นไปหน่อยเวลาเราขับไปแล้วมันขยับออกไปมันก็จะชาร์จช้าลงนะครับแล้วก็ช่องตรงนี้ผมว่ามันใหญ่ดีนะเราอาจจะปิดระบบไวเลสชาร์จแล้วก็เอาของมาวางตรงนี้ด้วยก็ได้นะแล้วก็พื้นผิวตรงนี้ก็มีความหนืดนะคะแล้วก็มีดีไซน์มันเป็นร่องก็ช่วยให้ทำให้การกริปของตัวเครื่องเนี่ยมันอยู่ได้ดีขึ้นไม่ค่อยขยับไปมาด้วยถัดลงมานะคะตรงนี้ก็จะเป็นตัวคันเกียร์การเปิดปิดเรื่องของตัวพัดลมแอร์นะคะเปิดโหมดแอร์ตัวไล่ฟ้านะคะไฟฉุกเฉินไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ก็ดีนะถ้ากดง่ายใช่สะดวกดีเนี่ยจับมาตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วก็เกียร์ P นะคะแม้ว่าคันจะเล็กเนี่ยแต่พอเข้ามานั่งก็รู้สึกโปร่งโล่งดีนะแถมยังมีที่วางแก้วน้ำให้มา2 ช่องได้ด้วยนะคะอย่างตอนนี้เนี่ยก็วางแก้วน้ำที่ซื้อมานะใช้มาตรฐานทั่วไปนะช่องตรงนี้ก็วางขวดน้ำไซส์600 ml ได้สบายๆส่วนแก้วน้ำที่แบบลักษณะใหญ่หน่อยเนี่ยจะต้องมาลองแต่จากที่ดูช่องที่ให้มาถือว่าไม่เล็กเลยนะคะมันไม่เบียดกันมากนะใช่มีระยะห่างถือว่ากว้างขวางอยู่นะตัวช่องเนี้ยกว้างกว่ารถบางรุ่นด้วยแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องที่ดีไซน์ออกมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆเนี่ยก็สามารถที่จะวางโทรศัพท์แบบนี้ได้อันนี้ผมชอบเลยคือมันสะดวกดีนะครับสำหรับคนขับเนี่ยสมมุติเราขับอยู่ในเมืองรถติดๆนะครับช่วงที่รถติดหยิบมือถือขึ้นมามันสะดวกดีเนี่ยแล้วก็วางไว้อย่างนี้ผมใช้คันนี้แล้วรู้สึกชอบตรงที่วางมือถือแบบนี้นะครับสะดวกดีถัดมานะคะตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของก็ถือว่ากว้างพอสมควรเลยแล้วก็ลึกด้วยนะและด้านใต้นะคะของคอนโซลกลางเนี่ยก็ยังมีช่องวางของอีกนะคะซึ่งตรงนี้ก็วางของได้เยอะอยู่นะอย่างตอนนี้นี่เราแพ็คองุ่นมาทานจากที่บ้านด้วยนะคะนี่ก็วางของได้เยอะพอสมควรเลยด้านหน้าตรงนี้นะให้ช่อง USB-C 1 ช่องแล้วก็ USB-A 1 ช่องซึ่งอันเนี้ยจะได้แบบนี้เลยทั้ง2รุ่นเดี๋ยวมาดูบริเวณด้านหน้าของผู้โดยสารบ้างนะคะสิ่งที่เห็นเด่นชัดเลยเมื่อเข้ามานั่งเนี่ยก็คือเจ้านี่นะคะตัวไฟ Ambient Light ถ้าเป็นรุ่น Max เนี่ยมี Ambient Light ให้แต่ถ้าเป็นรุ่น Pro เนี่ยจะยังมีภาพงานอาร์ตอยู่แต่ว่าจะไม่มีไฟ Ambient Light นะซึ่งงานภาพอาร์ตเนี่ย2รุ่นนี้ภาพไม่เหมือนกันซึ่งตัว Ambient Light เนี่ยเขาให้มาถึง256สีตรงนี้ไฟบรรยากาศนะคะก็เปิดปิดได้นะคะใครไม่ต้องการก็สามารถที่จะกดปิดเวลากดปิดเนี่ยเรายังเห็นลวดลายอยู่นะคะแค่ไม่มีแสงสว่างออกมาแล้วก็กดเปิดตอนนี้เราใช้เป็นแบบโหมดสีเดียวนะคะเดี๋ยวเชงลองปรับเป็นสีเขียวเรื่องของความสว่างของ Ambient Light ก็สามารถปรับได้นะคะอันนี้เดี๋ยวลองปรับเป็นเต็มหมดเลยนะอันนี้ก็ถือว่าเห็นสีค่อนข้างชัดเจนนะคะคือในจอเนี่ยอาจจะเห็นน้อยกว่าที่ตาเห็นนิดนึงนะที่ตาเห็นเนี่ยเม็ดสีเขาค่อนข้างเข้มชัดกว่าเดี๋ยวต้องมาดูตอนกลางคืนว่าเป็นยังไงแล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็สามารถเลือกปรับตามโหมดขับขี่ก็ได้นะคะหรือจะไล่เฉดสีแบบไดนามิกก็ได้ก็จะเป็นแบบนี้มันจะค่อยๆสว่างขึ้นมานะครับต้องดูตอนกลางคืนถึงจะเห็นได้ชัดใช่ตอนนี้ยังไม่ค่อยเห็นนะคะอันนี้จะไล่ความสว่างขึ้นมาแล้วก็มืดกลับลงไปหรือจะเลือกสลับ2สีก็ได้นะคะถ้าเลือก2สีเนี่ยตรงนี้เขาก็จะมีวงกลมให้เลือก2อันสมมติว่ามาเขียวแดงเลยจ้ะเนี่ยก็จะเป็นเขียว
แล้วก็สลับกับแดงนะคะ เดี๋ยวยังไงเราเลือกเป็นสีเดียวไว้ก่อนจะได้ไม่กวนสายตาคุณคนขับด้วยเพราะว่าเจ้าไฟตัวนี้นะคะ Ambient Light เนี่ยไม่ได้มีลายเฉพาะด้านหน้านะมีที่บริเวณประตูด้วยนะคะทั้งสองฝั่งเลยทั้งผู้โดยสารแล้วก็คนขับตรงนี้ตำแหน่งของช่องแอร์เนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าปรับได้ง่ายเลยนะคะส่วนตัวชอบเลยและด้านบนนี้นะก็มีสัญลักษณ์ Airbag Geely X2 นะคะเขาให้ Airbag หรือถุงลมนิรภัยเนี่ยมามากถึง6 จุดเลยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ชอบแล้วก็มีช่องเก็บของด้านหน้าด้วยนะจ๊ะช่องเก็บของด้านหน้าเนี่ยก็ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะอย่างตอนนี้ก็เก็บเอกสารทั่วไปได้แต่ถ้าเป็น A4 เนี่ยฉันว่าอาจจะฟิตเกินไปอาจจะไม่ได้พอดีนะคะแต่ถ้าเป็นพวกซองพวกประกันพรบอะไรต่างๆเนี่ยค่ะเล่มทะเบียนรถก็เก็บได้สบายๆเลยและที่บริเวณประตูนะคะตรงนี้ก็จะเป็นแฮนเดิลแบบคันโยกแบบนี้นะคะตอนเปิดเนี่ยก็เปิดได้ง่ายเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นสวิตช์สำหรับเปิดปิดกระจกสำหรับบริเวณประตูตรงนี้นะที่เป็นสีอ่อนเนี่ยเขาก็มีทำลวดลายเบาๆไว้ด้วยนะคะมันก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีดีเทลดีนะแล้วก็ไม่โล้นช่องเก็บของที่ข้างประตูเนี่ยทำมาได้ใหญ่เลยนะคะก็ใส่ของได้เยอะเลยแหละอย่างตอนนี้เนี่ยใส่ขวดน้ำไว้2 ขวดนะคะก็ยังมีที่เหลือคือตรงนี้จะใส่ไว้ประมาณ 4-5 ขวดเนี่ยก็ยังได้เลยนะคะแต่จะเห็นว่าตรงนี้เขาจะทำช่องกั้นเนี่ยไว้แค่หนึ่งซี่นะเพราะฉะนั้นตรงนี้พอวางที่เหลือตอนนี้วางไว้แค่ขวดเดียวมันก็เลยจะล้มไปล้มมานิดนึงถัดจากช่องเก็บของมาด้านหน้านะคะตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของลำโพงนะสำหรับรุ่น Max เนี่ยเขาจะให้ลำโพงมาทั้งหมด6 จุดแล้วก็รุ่น Pro เนี่ย4 จุดนะคะแม้ว่าคันจะไม่ใหญ่แต่ช่องเก็บของมีมากมายจริงๆเดี๋ยวมาดูที่ด้านบนกันบ้างนะคะนี่ก็มีแฮนเดิลที่จับนะแล้วก็สำหรับตัวม่านบังแดดเปิดมานะคะก็มีกระจกให้จะเห็นว่าตัวกระจกเนี่ยจะไม่ได้มีไฟให้นะคะถ้าเราต้องการเปิดตอนกลางคืนเนี่ยระบบส่องสว่างที่ด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะก็คือไฟบริเวณตรงกลางแล้วก็เป็นระบบกดเข้าไปนะคะไฟเนี่ยเป็นสีโทนแบบขาวโทนขาวออกไปทางนวลนิดๆนะครับสำหรับการใช้งาน Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะคะอันนี้เนี่ยทางแบรนด์แจ้งว่าจะเริ่มใช้งานได้เนี่ยช่วงประมาณไตรมาส 2 ปี 2026 นะก็ไตรมาส 2 ปีนี้จะเริ่มใช้งานได้แต่ทีนี้เนี่ยถ้าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราต้องการที่จะทำให้หน้าจอมือถือเราเนี่ยขึ้นไปอยู่บนจอเนี่ยก็สามารถใช้วิธีการ mirroring แทนนะคะโดยที่รถเนี่ยเขาจะให้แอปตัวนี้มาแหละ Carbit Link ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะต้องไปโหลดแอปในมือถือเรานะตัวเดียวกันมาเพื่อที่จะมิเรอร์หน้าจอของเราเนี่ยขึ้นไปแล้วก็สำหรับการใช้งานหน้าจอนะครับเดี๋ยวผมลองกดให้ดูเราออกไปหน้าโฮมก่อนถ้าเราสไลด์ด้านบนลงมาเนี่ยก็จะมีพวกช็อตคัทต่างๆนะครับปรับแสงหน้าจอมีเสียงเพลงปรับไฟสร้างบรรยากาศต่างๆได้เลือกโหมดแคมปิ้งตรงนี้ก็ได้แล้วถ้าเราลูดจากข้างล่างขึ้นไปแทนตรงนี้นะครับก็เหมือนการกดเปิดแอปนะครับถ้าลูดล่างขึ้นบนเนี่ยก็จะมาที่รายการแอปตรงนี้นะครับอินเทอร์เฟซแบบนี้ก็ใช้งานง่ายดีนะสะดวกดีครับแล้วก็ตรงนี้หน้าจอโฮมสไลด์ซ้ายขวามันก็จะเปลี่ยนวอลเปเปอร์อันนี้ดีนะเพราะว่าเวลาที่ขับรถอยู่อ่ะการที่จะต้องละสายตาจากถนนลงมาแล้วก็มาเล็งว่าจะต้องเอานิ้วกดให้ถูกปุ่มเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้เวลาเยอะเหมือนกันแล้วทำให้สายตาเราละจากถนนไปนานแต่แค่เล็งว่าเราแค่ปรับนิ้วจากบนลงล่างหรือสไวป์จากล่างขึ้นบนอะไรเงี้ยมันทำได้ง่ายใช่ก็ถือว่าใช้งานสะดวกดีแล้วก็ขนาดของแอปแล้วก็ปุ่มต่างๆเนี่ยก็ใหญ่ดีแวะด่านชั่งน้ำหนักนะครับน้ำหนักรวม 1,680 กิโลกรัมนะครับคันนี้เนี่ยในสเปคเขาบอกว่าน้ำหนักตัวรถเปล่าอยู่ที่ 1,300 กิโลกรัมวันนี้เราบรรทุกน้ำหนักมาอีก200 กิโลกรัมมีสัมภาระอุปกรณ์กล้องแล้วก็คนขับ1ผู้โดยสาร1นะครับขับมาถึงแยกที่จะไปเลี่ยงเมืองนครสวรรค์นะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 29% กับระยะทางที่วิ่งมา235กิโลเมตรนะครับสำหรับการขับคันนี้มานครสวรรค์เนี่ยก็คือมาถึงแน่นอนนะครับสมมุติขับเข้าไปในตัวเมืองอีกหน่อยเนี่ยผมว่าแบตก็น่าจะเหลือไม่ต่ำกว่า 20% นะครับ
แล้วก็ความเร็วที่ใช้วันนี้นะครับที่บอกไปช่วง100กิโลเมตรแรกความเร็ว80ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงหลังจากนั้นจะเป็น120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับขับพ้นเลี่ยงเมืองนครสวรรค์มาประมาณ8กิโลเมตรนะครับเราจะมาถึงปั๊มเชลตรงนี้แล้วก็จะมีปั๊มบางจากหนองเบนนะครับที่ถัดไปเนี่ยจุดนี้มีสถานีชาร์จของ Spark EV กำลังไฟรวม600กิโลวัตต์นะครับมาถึงจุดนี้แบตเราเหลือ 22% กับระยะทาง259กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 11.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรแต่ถ้ามาถึงค่ำๆแบบนี้เนี่ยร้านข้าวบริเวณตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ปิดหมดนะครับแต่จะมีอีกร้านหนึ่งทางด้านขวามือใกล้ๆกับร้านซักผ้านะครับอันนั้นเขาจะปิดช้ากว่าร้านอื่นๆนะน่าจะปิดสัก 2-3 ทุ่มนะครับก็แบตเหลือ 20% นะเดี๋ยวนะครับ 22% งั้นแวะชาร์จที่นี่ก่อนแล้วกันนะครับตอนแรกว่าจะเลยไปอีกสักนิดนึงแต่ก็มันจะเป็น EV Station ที่มีตู้ชาร์จเดียวนะครับแล้วก็2หัวชาร์จถ้าไปชาร์จเราก็ต้องแชร์กำลังไฟชาร์จที่นี่เราจะได้กำลังไฟสูงกว่านะครับอย่างน้อยก็70กิโลวัตต์แหละถึงแม้ที่นี่จะแชร์กันนะครับแล้วก็เราก็จะแวะกินข้าวที่นี่ไปด้วยเลยของที่นี่เนี่ยกำลังไฟรวม600กิโลวัตต์6หัวชาร์จนะครับถ้าแชร์กันเนี่ยก็ยังได้กำลังไฟสูงอยู่แบตเตอรี่เหลืออยู่ 22% กับระยะทางที่วิ่งได้เหลืออยู่อีก90กิโลเมตรนะครับถ้าเราใช้ความเร็วไม่เกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันก็จะได้ระยะใกล้เคียงกับตัวนี้นะแล้วก็ตอนนี้เราขับมาทั้งหมด259กิโลเมตรนะครับใช้เวลาขับ3ชั่วโมง24นาทีอันนี้เฉพาะระยะเวลาในการขับขี่นะครับเวลาที่เราใส่เกียร์ P เนี่ยก็ไม่ถูกนับรวมเข้าไปความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่76กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 11.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแบตที่ใช้ไปทั้งหมด 78% เนี่ย 1% วิ่งได้ประมาณ 3.3 กิโลเมตรนะครับเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 22% ตอนนี้ชาร์จมาแล้ว1นาทีกำลังไฟขึ้นมาอยู่ที่ 71.4 กิโลวัตต์นะครับแรงดันไฟอยู่ที่410โวลต์แล้วก็กระแสไฟอยู่ที่174แอมป์นะครับชาร์จมาแล้ว26นาทีแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 80% แล้วก็กำลังไฟลดลงมาเหลือ 44.8 กิโลวัตต์นะครับใช้เวลาชาร์จไม่นานเลยนะครับ26นาทีเนี่ยแบตเตอรี่ขึ้นมาเป็น 80% ละใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมด27นาทีนะครับชาร์จแบตเตอรี่จาก22ขึ้นมาถึง 81% ก็กินข้าวเสร็จพอดีเลยนะครับหลังจาก 81% เนี่ยกำลังไฟมันจะเริ่มลงมาเหลือ40กว่ากิโลวัตต์นะครับมันก็จะเริ่มช้าลงแล้วถ้าเราต้องการชาร์จแบบทำเวลานะครับก็ชาร์จแค่ 80% ก็พอแต่ถ้าช่วงที่เราพักกินข้าวแล้วกินข้าวกันนานครับก็ปล่อยชาร์จไปเลยแบตอาจจะเต็ม 100% ก่อนก็ได้นะครับที่ผมบอกว่าไปทดสอบชาร์จมาเนี่ย10ถึง 100% ใช้เวลา47นาทีบางทีถ้าเราเดินทางกันมาหลายคนนะอย่างเช่น4คนก็กว่าจะกินข้าวเสร็จกว่าจะเข้าห้องน้ำนะครับแล้วแบตเตอรี่ไม่ได้เหลือต่ำมากเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะชาร์จถึง 100% ได้เลยนะครับสำหรับรถที่เคลมระยะทางวิ่งไม่เกิน400กิโลเมตร NEDC เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับขับสัก250-260กิโลเมตรแล้วก็แวะชาร์จแถวๆแบตเตอรี่เหลือ 20% หรือถ้าจุดชาร์จมันมีเยอะในเส้นทางที่เดินทางนะครับก็อาจจะขับจนเหลือ 10% ก็ได้นะแต่ต้องชัวร์นะครับว่าบริเวณใกล้ๆเนี่ยยังมีสถานีชาร์จใกล้เคียงเผื่อว่าไปถึงแล้วสถานีชาร์จมันใช้ไม่ได้เนี่ยก็ควรจะยังมีแบตพอที่จะขับไปอีกสถานีชาร์จหนึ่งนะครับเส้นกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ยถือว่าเป็นเส้นที่มีสถานีชาร์จค่อนข้างเยอะนะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะจากกรุงเทพจนถึงประมาณตากเนี่ยมันมีสถานีชาร์จอยู่แทบจะทุกๆ50กิโลเมตรแล้วนะครับจะเริ่มน้อยลงหน่อยก็ในช่วงตากลำปางแล้วก็เชียงใหม่นะครับตอนนี้ก็ทยอยเพิ่มกันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับคือหลังจากตากไปแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้มันจะเป็นตากแล้วก็ไปชาร์จที่เถินระยะห่างก็อยู่ประมาณ 80-90 กิโลเมตรนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีเพิ่มขึ้นมาแล้วห่างจากตัวเมืองตากออกไปสัก
10-20 กิโลเมตรก็เริ่มมีสถานีชาร์จเพิ่มขึ้นนะครับจากปั๊มบางจากหนองเบนที่เราชาร์จล่าสุดนะครับขับมาถึงจุดนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 51% ใช้แบตไปแล้ว 30% กับระยะทางที่ขับมา77 กิโลเมตรนะครับความเร็วส่วนใหญ่เนี่ยผมขับอยู่ที่110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เท่ากับว่าแบตเตอรี่ 1% เนี่ยขับได้ระยะทางประมาณ 2.5 กิโลเมตรนะครับถ้าใช้ความเร็วอยู่ในช่วง110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้ระยะทางรวมทั้งหมดอยู่ที่337 กิโลเมตรและค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 12.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับอีกประมาณ20กิโลเมตรเนี่ยก็น่าจะถึงแยกที่เข้าไปตัวเมืองกำแพงเพชรแล้วนะครับมาดูที่โหมดการขับขี่นะครับโหมดการขับขี่เนี่ยมีมาให้ทั้งหมด3โหมดโหมดประหยัดโหมดนุ่มสบายแล้วก็สปอร์ตนะครับที่ขับมาวันนี้เนี่ยเซตเป็นโหมดนุ่มสบายไว้ตั้งแต่เริ่มออกเดินทางเลยนะครับแล้วก็การกู้คืนพลังงานมีทั้งหมด3ระดับต่ำตรงกลางเขาเขียนว่าสัญญาณแรงนะครับแล้วก็สูงขับมาวันนี้เนี่ยผมก็ตั้งไว้ต่ำตลอดเลยนะครับขับทางไกลเนี่ยเราตั้งรีเจนให้เบาที่สุดให้รถไหลไปได้ไกลเนี่ยมันจะทำให้ประหยัดพลังงานมากกว่าเราไปตั้งรีเจนแบบหนักนะครับถ้าเราตั้งรีเจนหนักเนี่ยพอเรายกเท้าออกจากคันเร่งความเร็วมันก็ตกเราก็ต้องเร่งความเร็วกลับขึ้นมาใหม่แต่ถ้าเป็นการขับลงทางชันขับลงเขาเนี่ยให้เลือกเป็นรีเจนแบบสูงนะครับมันจะรีเจนไฟกลับได้แรงเดี๋ยวลองใช้งานโหมดประหยัดดูก่อนนะครับความเร็วประมาณ70-80นะครับความเร็ว70กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ลองเร่งแซงนะครับโอ้โห พอกดลงไปลึกๆนะมันก็รู้สึกถึงอาการดึงขึ้นมานิดนึงนะครับเนี่ยแป๊บเดียวความเร็วขึ้นมา100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วทีนี้มาในโหมดนุ่มสบายนะครับเดี๋ยวผมลองลดความเร็วลงไปเหลือสักประมาณ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตรงนี้แล้วก็กดคันเร่งลงไปโอ้โหอันนี้รู้สึกได้เลยนะครับว่าตอบสนองเร็วขึ้นมากว่าในโหมดประหยัดนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองในโหมดสปอร์ตนะครับข้างหน้าเดี๋ยวเราเร่งแซงดูนะครับความเร็ว90แล้วก็กดเร่งแซงรถคันด้านหน้าก็คือดึงแรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับถ้าเทียบกับโหมดนุ่มสบายเนี่ยแต่พอความเร็วขึ้นมาสัก110แล้วเนี่ยมันจะตอบสนองเร็วขึ้นนะครับการเร่งความเร็วแบบนี้คันนี้เนี่ยแม็กซ์สปีดเขาบอกว่าอยู่ที่130กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่มีช่วงหนึ่งที่ผมเร่งแซงเนี่ยมันขึ้นไปได้ถึง140กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับพอความเร็วขึ้นไปประมาณ138แล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มรู้สึกว่าถูกตัดกำลังลงไปนะครับก็คือมันถูกลิมิตไว้นั่นเองความเร็วก็จะค้างอยู่ที่140กิโลเมตรต่อชั่วโมงพอขับโหมดสปอร์ตนะครับนี่ขนาดว่าบรรทุกน้ำหนักมาเหมือนนั่งเต็มคันเลยนะครับการตอบสนองนี้ถือว่ารู้สึกว่าไวเลยนะครับเนี่ยกดคันเร่งเนี่ยมันก็ดึงออกไปไม่ได้เหมือนว่ารถหนักเลยนะครับขับในทางราบแบบนี้แล้วก็กลับมาขับในโหมดนุ่มสบายนะครับคราวนี้ผมจะดูที่ค่าการรีเจนขับที่ความเร็วสัก100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับรีเจนแบบต่ำสุดเราดูค่าการรีเจนนะครับยกเท้าออกจากคันเร่งรีเจน-11กิโลวัตต์นะครับแล้วก็รีเจนระดับกลางแล้วกันนะครับเขาเขียนว่าสัญญาณแรงรีเจนระดับกลางเนี่ยค่ารีเจนอยู่ที่-18กิโลวัตต์นะครับก็เกือบ2เท่าคราวนี้รีเจนแบบสูงเลยนะครับที่รีเจนสูงเนี่ยค่าการรีเจนอยู่ที่-32กิโลวัตต์นะครับก็ต่างกันอย่างละเท่าตัวเลยนะครับ-11 -18แล้วก็-32กิโลวัตต์นะครับถึงแม้จะเป็นรีเจนหนักนะครับผมลองขับดูวันนี้การรีเจนของเขาเนี่ยทำได้สมูทนะครับมันไม่ได้ว่ายกเท้าแล้วก็หัวทิ่มลงแรงๆนะครับคันนี้ไม่มี one pedal drive ให้มานะครับแล้วก็สามารถตั้งแป้นเบรกได้นะครับแบบนุ่มสบายแล้วก็สปอร์ตสามารถเซตได้ด้วยนะครับว่าเบรกแบบนุ่มนวลเวลาเราขับในเมืองนะการเหยียบเบรกเนี่ยมันก็จะทำได้นุ่มนวลและสมูทขึ้นนะครับแต่ถ้าเลือกเป็นแบบสปอร์ตดูนะครับแล้วก็เหยียบเบรกเนี่ยมันจะไวนะครับพอเราเลือกแป้นเบรกเป็นแบบสปอร์ตนะครับผมตั้งเป็นโหมดการขับขี่แบบนุ่มสบายแล้วก็รีเจนแบบต่ำนะครับขับทางไกลถ้าคันไหนมีให้ปิดการรีเจนได้เนี่ยจะดีเลยนะครับปล่อยให้รถไหลไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยมันก็ประหยัดพลังงานดีนะครับอีกประมาณ10กิโลเมตรจะถึงที่จังหวัดตากแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 21% ใช้ไปแล้ว 60%
แล้วตอนที่เราแวะชาร์จเนี่ยใช้เวลาชาร์จไปประมาณ27นาทีได้แบตเพิ่มมา 59% นะครับอันนี้เราก็เทียบนะเราแวะชาร์จ27นาทีนะครับได้แบตเพิ่มมา 59-60% เนี่ยขับต่อได้ระยะทางประมาณ155กิโลเมตรนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าสมมุติเราขับให้แบตเหลือ 20% และแวะชาร์จทำสลับกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆหากเดินทางที่ระยะมากกว่า300กิโลเมตรขึ้นไปแต่ถ้าเราใช้ความเร็วต่ำลงมาหน่อยเหลือสักประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ไม่ได้บรรทุกน้ำหนักมาเยอะขนาดนี้เนี่ยระยะทางมันก็อาจจะได้ถึง180หรือว่า200กิโลเมตรนะครับถ้าจะคำนวณการเดินทางไกลคร่าวๆเนี่ยก็คำนวณประมาณนี้ได้เลยนะครับเราออกเดินทางจากที่บ้านเนี่ยแบตเตอรี่ 100% พอขับจนถึงแบต 20% ก็คือใช้ไป 80% นะครับเอา3คูณกับ80ก็ได้อย่างเช่นวันนี้ที่เดินทางนะครับค่าเฉลี่ยเนี่ยแบตเตอรี่ 1% มันวิ่งได้ประมาณ 3.3 กิโลเมตรก็เราขับได้240ถึง250กิโลเมตรแวะชาร์จ27นาทีหรือว่าแวะชาร์จครึ่งชั่วโมงมันก็จะขับไปต่อได้ทีละ150ถึง200กิโลเมตรทำสลับกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นวันนี้เนี่ยเราเดินทางไปเชียงใหม่ระยะทางมันเกือบ700กิโลเมตรเดี๋ยวก็จะต้องแวะชาร์จแล้วนะครับก็เดี๋ยวดูกันอีกทีว่าวันนี้เนี่ยเราจะใช้เวลาชาร์จรวมทั้งหมดกี่นาทีนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเราแวะชาร์จที่ตากนะครับแบตมันก็เหลือเนี่ยประมาณ 20% พอดีนะหรืออาจจะต่ำกว่านี้นิดหน่อยขับมาถึงที่จังหวัดตากแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 19% ใช้ไปแล้ว 62% กับระยะทางที่ขับมา 163.9 กิโลเมตรนะครับความเร็วที่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่110ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักแบตเตอรี่ 1% ก็วิ่งได้ระยะทางประมาณ 2.5 ถึง 2.6 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวจะแวะชาร์จที่ปั๊ม Elex ตรงก่อนจะเข้าเมืองตากนี้นะครับเราแวะชาร์จที่นี่แล้วก็ขับไปชาร์จที่เถินอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะขับไปถึงเชียงใหม่นะครับตู้ชาร์จว่างอยู่พอดีเลยนะครับได้ชาร์จแบบคันเดียวก่อนเลยนะคือเราจะรับไฟแรงๆอยู่ก็ช่วงที่แบตเตอรี่ต่ำกว่า 50% ลงมานะครับมันจะรับได้สูงสุด70กว่ากิโลวัตต์หลังจากนั้นเนี่ยถ้ามีรถมาชาร์จด้วยก็ไม่เป็นไรละไม่ได้รับแรงมากนะครับสำหรับกล้องรอบคันเนี่ยจะมีเฉพาะในรุ่น Max นะครับถ้าเป็นรุ่น Pro เนี่ยจะมีเฉพาะกล้องมองหลังอย่างเดียวแบตเตอรี่เหลืออยู่ 19% นะครับใช้ไปแล้ว 62% แล้วก็มาดูที่ระยะทางที่เราขับมา 164.8 กิโลเมตรจากจุดชาร์จล่าสุดนะครับความเร็วเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่85กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ระยะทางที่ขับมาตั้งแต่กรุงเทพมาถึงจุดนี้ 424.5 กิโลเมตรความเร็วเฉลี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น79กิโลเมตรต่อชั่วโมงและค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นมาเป็น 12.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับและมาดูที่กราฟการใช้พลังงานในช่วง100กิโลเมตรที่ผ่านมาก็อยู่ที่ 14.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับและถ้าเป็น50กิโลเมตรที่ผ่านมาก็จะอยู่ที่ 13.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับที่จุดนี้จะเป็นตู้ชาร์จรุ่น125กิโลวัตต์นะครับอันนี้ก็เป็นรุ่นแรกๆนะครับตอนนี้เนี่ยกำลังไฟเข้าอยู่ที่53กิโลวัตต์นะไม่ได้แวะมาชาร์จตู้นี้นานแล้วนะครับจริงๆแล้ว 20% เนี่ยเรารับไฟได้สูงกว่านี้นะเดี๋ยวเข้าไปดูที่ในรถนะครับไม่แน่ใจว่าตู้เนี่ยจ่ายกระแสไฟออกมาที่เท่าไหร่129แอมป์นะครับไม่แน่ใจว่าตัวตู้เนี่ยมีปัญหาหรือเปล่าหรืออาจจะสื่อสารกันได้ไม่สมบูรณ์ 100% กับเฟิร์มแวร์ของรถหรือเปล่านะครับจุดก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่าที่แบตเตอรี่ 22% เนี่ยเรารับกำลังไฟได้ถึง
70กิโลวัตต์เลยทีเดียวจุดนี้นี่ก็กำลังไฟต่ำไปนิดนึงนะครับอยู่แค่ประมาณ52-53กิโลวัตต์ตอนนี้ชาร์จมาแล้ว13นาทีนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 46% แต่ว่ากำลังไฟเนี่ยลดลงมาเหลือ48กิโลวัตต์นะครับปกติแล้วที่แบตเตอรี่ 46% เนี่ยมันยังรับได้58ถึง60กิโลวัตต์ขึ้นไปเลยนะครับอันนี้เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเป็นเพราะอะไรนะครับตั้งแต่เริ่มชาร์จเนี่ยกำลังไฟมันก็อยู่ประมาณ53-54กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันดรอปต่ำลงนะอากาศข้างนอกเนี่ยก็อยู่แค่ประมาณ20องศานะครับอากาศไม่ได้ร้อนมากด้วยเลยไม่แน่ใจว่าเป็นที่ตู้หรือเป็นที่รถเดี๋ยวไปดูที่สถานีชาร์จหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราชาร์จจากแบตเตอรี่สัก 20% เนี่ยมันจะรับกำลังไฟได้สูงสุดเท่าไหร่จุดหน้าก็จะเป็นที่เถินนะครับที่จะไปชาร์จจุดถัดไปจริงๆแบตเตอรี่ 50% เนี่ยก็พอที่จะขับไปถึงนะครับถ้า 1% วิ่งได้ 2.5 กิโลเมตรก็จะใช้ประมาณ 40% แต่เดี๋ยวผมเผื่อไว้หน่อยดีกว่าชาร์จขึ้นไปถึงสัก 60% นะครับจุดนี้เราก็ใช้เวลาชาร์จนานขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยเรารับกำลังไฟได้ไม่ถึง70กิโลวัตต์นะครับเข้ามาดูที่ในรถนะครับตอนนี้เนี่ยกำลังไฟลดลงมาเหลือ 42.5 กิโลวัตต์ที่หน้าตู้ก็น่าจะอยู่ประมาณ44กิโลวัตต์นะครับปกติแล้วเนี่ยมันจะต่ำกว่า50กิโลวัตต์ก็เมื่อแบตเตอรี่มากกว่า 60% ขึ้นไปแล้วนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเลยนะว่าทำไมกำลังไฟเนี่ยดรอปลงต่ำเหลือแค่ประมาณนี้นะครับอากาศภายนอกก็ประมาณ 20-22 องศาแล้วก็ผมจะให้ดูที่จุดนี้นะครับตอนนี้เนี่ยข้างนอกอากาศเย็นแล้วก็คันนี้เนี่ยไม่สามารถปรับอุณหภูมิแอร์ได้นะครับขับมาช่วงนี้เนี่ยตั้งให้เป็นแบบอุณหภูมิสูงสุดแล้วนะครับที่จะตั้งได้เนี่ยตั้งความเย็นไว้เป็นเบอร์ 1เลยนะถ้าเย็นสุดคือขวานี้นะครับอันนี้คือแบบให้มันอุณหภูมิสูงสุดแล้วก็ตั้งแรงลมแอร์ไว้ที่1นะครับขับมาตอนนี้นี่รู้สึกว่าหนาวเลยถ้าเป็นรถที่มีฮีเตอร์นะครับถ้าเราตั้งอุณหภูมิได้เนี่ยเขาก็จะทำแบบอุณหภูมิอุ่นๆออกมาด้วยนะแต่พอรถมันไม่มีฮีเตอร์นะครับขับตอนนี้นี่หนาวเลยถ้าจะปิด AC นะครับมันก็จะกลายเป็นลมออกมาอย่างเดียวขับไปเนี่ยคืออากาศมันจะรู้สึกเหมือนไม่สดชื่นนะครับเหมือนเวลาเรานั่งเปิดให้แอร์มันมีแต่พัดลมออกมาแต่คอมแอร์ไม่ทำงานแบบนี้เนี่ยสุดท้ายก็ต้องเปิดให้ AC ทำงานนะครับขับไปก็รู้สึกว่าเริ่มหนาวนะครับใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมด21นาทีนะครับจากแบตเตอรี่19ขึ้นมาถึง 60% ถ้าเรารับกำลังไฟได้เต็ม70กิโลวัตต์ตั้งแต่แรกนะครับใช้21นาทีเนี่ยผมว่าน่าจะได้แบตเป็นสัก 70% นะก็ได้แบตน้อยไปประมาณ 10% นะครับอันนี้โดยประมาณเพราะว่าจุดก่อนหน้าเนี่ยเราใช้เวลาชาร์จ27นาทีอันนั้นจาก22ถึง 81% นะครับเดี๋ยวลองไปดูที่จุดชาร์จหน้านะว่ากำลังไฟเนี่ยมันจะเป็นอาการเหมือนกับจุดนี้หรือเปล่าคือผมแปลกใจรับได้53กิโลวัตต์เนี่ยมันก็ไม่ได้ถือว่าช้ามากนะครับกับแบตขนาด 39.4 กิโลวัตต์อเวอร์เนี่ยแต่มันดันลดกำลังไฟลงต่ำเร็วไปหน่อยนะครับอันนี้เนี่ยคืองงเลยตอน 60% เนี่ยกำลังไฟหน้าตู้เหลืออยู่ประมาณ42กิโลวัตต์นะครับมาดูแสงสว่างหน้าจอช่วงที่ขับถนนมืดแบบนี้นะครับสำหรับหน้าจอกลางเนี่ยผมตั้งแสงให้ต่ำสุดแล้วนะครับเลื่อนลงมาดูตรงนี้ปรับลงสุดแล้วเนี่ยยังรู้สึกว่าตัวสีของพาเนลจอเขาเนี่ยมันออกโทนเทาๆแล้วก็สว่างออกมาแยงตาเราอยู่บ้างนะครับถ้าเราเลือกแบ็กกราวด์ที่มันเป็นสีออกโทนขาวๆผมก็เลยเลือกให้มันเป็นแบ็กกราวด์เนี่ยที่มันออกทางโทนเทาแล้วก็ดำนะครับเปิดเป็นเมนูที่มันเทาหรือดำเยอะๆไว้เลยแล้วก็ลองกลับออกมาที่หน้าจอตรงนี้ก็เลือกภาพวอลเปเปอร์นะครับออกโทนแบบมืดๆสักหน่อยถ้าเราเปลี่ยนเป็นแบบโทนสว่างแบบนี้เนี่ยมันก็จะแยงตาเรานะครับแล้วก็จอกลางเนี่ยยังไม่สามารถตั้งให้มันปิดหน้าจอได้นะครับยังไม่มีเมนูสำหรับปิดหน้าจอแล้วก็จอด้านหน้าคนขับเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันยังสว่างไปหน่อยนะครับอย่างเช่นตอนนี้ก็ปรับแสงลงสุดแล้วเหมือนกันนะมาที่เมนูรถนะครับแล้วก็เลือกมาที่การแสดงผลเลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ยมันจะเขียนว่า
ความสว่างของพื้นหลังนะครับอันนี้เอาไว้ปรับความสว่างของจอด้านหน้าคนขับนะครับเลื่อนปรับตรงนี้ได้เลยเนี่ยอันนี้สว่างมากเลยนะครับแล้วก็ปรับลงไปต่ำสุดนี่ขนาดขับเข้ามาบริเวณที่มีไฟถนนแล้วนะครับยังรู้สึกแยงตาอยู่บ้างเลยนะครับไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์เนี่ยให้มันปรับแสงลงต่ำกว่านี้ได้หรือเปล่าไม่งั้นก็อาจจะต้องติดพวกฟิล์มนะครับที่มันช่วยลดแสงสว่างหน้าจอลงสักหน่อยถ้าเราขับช่วงกลางคืนบ่อยๆนะครับขับออกต่างจังหวัดแบบถนนที่มืดแบบนี้อาจจะรู้สึกว่าแสงมันแยงตามาดูแสงสว่างไฟหน้าคันนี้นะครับไฟหน้าของคันนี้เป็น Full LED แสงสว่างถือว่าทำได้ดีเลยนะครับส่องออกไปด้านข้างเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างแล้วก็โคมที่เขาตั้งมาเนี่ยก็อยู่ในระดับที่มาตรฐานดีนะครับส่องไปข้างหน้าได้ค่อนข้างไกลเลยทีเดียวคันนี้เนี่ยเขาให้เมนูในการปรับระดับโคมไฟหน้ามาทั้งหมด5ระดับนะครับอยู่ในเมนูแสงสว่างแล้วก็จะมีปรับความสูงของไฟต่ำนะครับตอนนี้ตั้งไว้เป็นระดับ0ก็คือระดับมาตรฐานนะครับโคมไฟยกสูงสุดแล้วผมจะลองปรับเป็นระดับ1นะครับจะก้มลงมานิดนึงระดับ2แล้วก็ข้ามไปที่ระดับ5นะครับอันนี้คือแบบก้มต่ำสุดเผื่อว่าเวลาที่เราบรรทุกหนักไว้ที่ด้านท้ายสุดแล้วหน้าเราเชิดขึ้นนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ไฟเนี่ยไปส่องกระจกรถคันด้านหน้าเราก็จะต้องมาปรับชดเชยก้มเงยที่ตำแหน่งนี้นะครับลองดูไฟสูงนะครับนี่ไฟสูงสว่างมากเลยนะครับไฟสูงที่ให้มานี่ก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับคันนี้เขามีระบบไฟสูงอัจฉริยะนะครับเป็นการเปิดไฟสูงให้อัตโนมัติแต่ว่าการทำงานเนี่ยบางครั้งอาจจะยังไม่ค่อยแม่นยำผมเลยปิดระบบนี้ไว้ก่อนนะครับเราสามารถเปิดได้เองโดยการดึงก้านไฟเข้ามาหาตัวเป็นการเปิดแบบชั่วคราวแล้วก็ดันออกไปเป็นการเปิดไฟสูงค้างไว้นะครับมาถึงปั๊ม PT ที่เถินแล้วนะครับตอนนี้กำลังทำถนนบริเวณทางเข้านะไม่มีใครชาร์จอยู่ด้วยนะครับเราก็มุ่งไปที่หัวทางด้านขวาเลยนะเวลาที่หันเข้าหาเครื่องเนี่ยหัวด้านขวาจ่ายได้สูงสุด90กิโลวัตต์นะครับเวลาที่ชาร์จ2คันนะแต่ถ้าชาร์จคันเดียวเนี่ยไม่ว่าจะหัวซ้ายหรือขวาก็สามารถจ่ายได้สูงสุดที่150กิโลวัตต์นะครับที่จุดนี้เนี่ยเราจะต้องชาร์จแบตเตอรี่ขึ้นไปอย่างน้อยนะครับให้ถึง 80% ถึงจะพอสำหรับขับไปถึงที่เชียงใหม่มีบอกระยะห่างจากวัตถุด้วยนะครับตอนที่ถอยเข้าไปข้างหลังจากตากขับมาถึงที่เถินแบตเตอรี่เหลืออยู่ 18% นะครับใช้ไปทั้งหมด 42% กับระยะทางทั้งหมด 97.6 กิโลเมตรเท่ากับว่าแบตเตอรี่ 1% เนี่ยขับได้ระยะทางประมาณ 2.3 กิโลเมตรนะครับใช้ความเร็ว 110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับถ้าถนนโล่งๆเนี่ยคือ 120 ตลอดเลยแล้วมันเป็นช่วงขับขึ้นเนินขึ้นเขามาด้วยนะครับทำให้ระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยลดลงไปจากเดิมที่ช่วงกำแพงเพชรมาถึงตากเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 2.5 ถึง 2.6 กิโลเมตรแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานสำหรับระยะทางรวมนะครับจากกรุงเทพมาถึงจุดนี้ 522.2 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 13.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 18% นะครับตอนนี้เราได้กำลังไฟ 70 กิโลวัตต์ที่แบตเตอรี่ 19% นะจุดก่อนหน้านี้ที่ผมบอกนะครับเราไปถึงเนี่ยแบตก็เหลือประมาณนี้เลยนะแต่มันรับกำลังไฟได้แค่ 53-54 กิโลวัตต์นะครับเมื่อกี้ที่เห็นกำลังไฟตกลงเนี่ยอันนี้เป็นปกติของตู้นี้นะครับช่วงแรกที่เราเสียบชาร์จมันจะมีจังหวะหนึ่งที่กำลังไฟดรอปลงไปแล้วก็กลับขึ้นมาเนี่ย70-71 กิโลวัตต์ที่แบตเตอรี่ 20% นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองดูนะมันจะต้องได้ประมาณ70กิโลวัตต์เนี่ยไปถึง40กว่า%นะครับถ้าไม่ได้มีอะไรผิดพลาดแล้วก็เดี๋ยวดูว่า 60% เนี่ยกำลังไฟจะอยู่ที่เท่าไหร่จุดก่อนหน้านี้เนี่ยมันลดลงไปเหลือประมาณ42กิโลวัตต์นะครับถ้าจุดนี้ชาร์จได้กำลังไฟแรงกว่าจุดก่อนหน้านี้แสดงว่าเป็นเพราะตู้ชาร์จนะครับเพราะว่าขับใช้ความเร็วสูงมาเหมือนกันเลยนะ110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
มาดูที่หน้าจอในรถนะครับตอนนี้กำลังไฟอยู่ที่ 70.5 กิโลวัตต์กระแสไฟ172แอมป์นะครับแรงดันไฟ410โวลต์อันนี้เป็นปกติแล้วนะครับจุดก่อนหน้านี้เนี่ยกำลังไฟมันอยู่ประมาณ130แล้วก็ลดลงไปเหลือแค่100แอมป์กำลังไฟก็เลยเหลือแค่40-50กิโลวัตต์แล้วก็ที่จุดนี้เนี่ยอุณหภูมิภายนอกอยู่ประมาณ 19-20 องศานะครับดูผมตั้งแอร์ไว้นะเป็นแบบไม่ให้มันหนาวนะครับเป็นเบอร์แบบต่ำสุดแล้วทั้งแรงลมแล้วก็ทั้งความเย็นขับมานี่รู้สึกว่าหนาวเลยนะครับตั้งแต่ที่ผมบอกจุดก่อนหน้านี้นะเพราะว่ารถมันไม่มีฮีเตอร์สำหรับการชาร์จระหว่างเดินทางไกลนะครับก็พอจะได้เห็นคร่าวๆแล้วนะครับถ้าขับให้แบตเหลือสัก 10-20% แล้วก็ชาร์จให้ถึงแบตเตอรี่ 80% เนี่ยใช้เวลาตีคร่าวๆว่า30นาทีก็ได้นะครับแล้วก็ระยะทางที่จะวิ่งต่อได้เนี่ยขึ้นอยู่กับความเร็วแล้วก็เส้นทางนะครับอย่างเช่นวันนี้เนี่ยขับมาเส้นทางที่มันขึ้นเขาขึ้นเนินและขับด้วยความเร็ว110-120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักรวมทั้งบรรทุกน้ำหนักมาด้วยเหมือนนั่งเต็มคันเนี่ยแบตเตอรี่ 1% มันก็จะวิ่งได้ระยะทางประมาณ 2.3 ถึง 2.5 กิโลเมตรนะครับถ้าเผื่อเราจะแวะชาร์จแล้วก็คำนวณระยะทางคร่าวๆเนี่ยก็ใช้ตัวเลขประมาณนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใช้ความเร็วต่ำกว่านี้ระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นหรือว่าขับในเส้นทางราบเหมือนช่วงแรกที่ขับออกจากกรุงเทพนะครับและใช้ความเร็วไม่สูงเนี่ยแบตเตอรี่ 1% มันก็วิ่งได้ระยะทางประมาณ3กิโลเมตรนะครับเราก็เอาคูณกับแบตเตอรี่ที่เราชาร์จเพิ่มขึ้นมา 60% ในประมาณ30นาทีเนี่ยมันก็จะวิ่งได้ระยะทางประมาณตีแบบต่ำๆเลยนะครับ130แล้วก็ไกลสุดก็อาจจะประมาณ200ถึง240กิโลเมตรนะครับในการแวะชาร์จ30นาทีนะครับมาดูอุณหภูมิรอบคันระหว่างชาร์จนะครับอุณหภูมิภายนอกตอนนี้18ถึง19องศาแล้วก็อุณหภูมิกระจกอยู่ที่10กว่าองศานะครับช่วงที่ขับมาเนี่ยอากาศเย็นแล้วก็ในรถเนี่ยแอร์เย็นด้วยนะตอนนี้ดูรอบๆกันก่อนนะครับบริเวณด้านหน้าเนี่ยอุณหภูมิอยู่28องศานะอันนั้นมันเป็นพื้นนะครับถ้าตัวรถเนี่ย25องศาเองนะแล้วก็ถ่ายเข้าไปบริเวณแผงระบายความร้อนด้านหน้า27องศาแล้วก็ด้านข้างนะครับ27องศานะบริเวณนี้ใกล้ๆก็จะมีลมอุ่นๆออกมานิดหน่อยนะครับมาดูที่บริเวณด้านหลังดีกว่าด้านหลังก็คืออุณหภูมิสูงจะอยู่บริเวณล้อนะครับรถขับมาก็อุณหภูมิยางจะสูงสักหน่อยบริเวณด้านท้ายนะครับตอนนี้เราชาร์จมาแล้ว14นาทีนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 55% แล้วก็มาดูที่บริเวณพอร์ตชาร์จอุณหภูมิอยู่แค่21-22องศานะครับกำลังไฟที่จ่ายอยู่ตอนนี้เนี่ยมันแค่51กิโลวัตต์อุณหภูมิสายก็ไม่ได้สูงนะครับ20กว่าองศาแล้วก็เดี๋ยวให้ดูด้านใต้รถนะครับอุณหภูมิแบตเตอรี่ด้านล่างเนี่ยเท่าที่เห็นก็เห็นแค่ประมาณนี้นะตรงนั้นที่เห็นเป็นสีส้มๆอ่ะเป็นสายไฟแรงสูงนะครับก็อุณหภูมิจะสูงสักหน่อยเพราะว่าจ่ายกระแสไฟสูงชาร์จเข้าไปที่แบตนะครับอุณหภูมิคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดเข้าไปดูที่ในรถสักหน่อยว่าอุณหภูมิที่ออกมาจากช่องแอร์เนี่ยมันกี่องศานะครับอุณหภูมิก็อยู่ที่11ถึง12องศานะก็เป็นปกตินะครับเนี่ย11ถึง13องศาแต่ว่าหนาวมากเลยนะครับนี่เป็นเบอร์ที่ปรับต่ำสุดแล้วนะชาร์จมาแล้ว21นาทีแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 70% นะครับเทียบกับจุดก่อนหน้านี้ที่ชาร์จ21นาทีเหมือนกันแล้วก็แบตเตอรี่เริ่มใกล้เคียงกันนะครับจุดก่อนหน้านี้เริ่มจาก19จุดนี้เริ่มจาก 18% ก็ใกล้เคียงกับที่ผมคิดไว้เลยนะที่ผมบอกว่าถ้าชาร์จ21นาทีกับตู้นี้เนี่ยมันก็น่าจะได้ประมาณ 70% นี่ก็พอดีกันเลยนะครับอันนั้น21นาทีแบตเพิ่มเป็น 60% แต่จุดนี้เพิ่มเป็น 70% นะครับมากกว่ากันประมาณ 10% แล้วก็กำลังไฟเนี่ยก็ยังอยู่ที่49กิโลวัตต์นะครับจุดก่อนหน้านี้เนี่ยแบตเตอรี่ 60% กำลังไฟเหลืออยู่ประมาณ42-43กิโลวัตต์ที่หน้าตู้ชาร์จนะครับแสดงว่าจุดก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะเป็นที่ตู้ชาร์จด้วยนะครับที่กำลังไฟเนี่ยมันต่ำกว่าปกตินะครับใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมด26นาทีนะครับจากแบตเตอรี่18ถึง 80%
เดี๋ยวผมจะชาร์จสัก30นาทีนะครับเผื่อแบตเตอรี่ไว้นิดนึงเพราะว่าเราใช้ความเร็ว110-120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักแล้วก็ทางข้างหน้าเนี่ยมันยังเป็นทางขึ้นเขาอยู่นะครับแล้วจะต้องไปผ่านดอยขุนตาลอีกเผื่อไว้สักหน่อยก็ยังดีนะครับอาจจะได้แบตเตอรี่เพิ่มมาสักเกือบ 85% นะชาร์จอีกสัก3นาทีใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมด30นาทีแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 85% นะครับอันนี้เผื่อไว้แล้วนิดนึงก็น่าจะขับถึงเชียงใหม่ได้อย่างสบายใจนะเดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอากาศข้างนอกมันก็เย็นนะครับแล้วก็ตัวกระจกหน้ารถเนี่ยก็เป็นฝ้าขึ้นมานะซึ่งตัวไอตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่ด้านนอกรถเดี๋ยวขับไปสักแป๊บหนึ่งเนี่ยลมมันก็พัดแล้วก็หายไปนะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยกระจกมันก็แบบค่อนข้างมีพวกแมงมาติดนะครับถ้าเรากดปัดน้ำฝนให้มันปัดตัวฝ้าข้างนอกเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเปื้อนแทนนะครับ Geely EX2 รุ่น Max ระบบช่วยขับที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมีเฉพาะ Adaptive Cruise Control นะครับที่ผมได้ใช้งานให้ดูในช่วงขับในกรุงเทพแล้วก็หลังจากได้ลองใช้งานมานะครับสิ่งที่เจอก็คือเวลาที่เรากดปิดระบบลงไปแล้วนะครับสัญลักษณ์หายไปแล้วเรากดเปิดระบบขึ้นมาใหม่เนี่ยตัวระยะห่างจากคันหน้ามันจะกลับไปที่ระยะ3นะครับก็คือห่างสุดเราก็จะต้องปรับระยะให้ใกล้ลงมาใหม่อีกครั้งนะครับถ้าต้องการเซตระยะให้ใกล้ขึ้นแล้วก็ระหว่างที่ใช้งานมานะครับเวลาที่มีรถแทรกด้านหน้าเนี่ยการชะลอความเร็วก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้เบรกแบบหน้าขมำแล้วก็ถ้าเซตความเร็วไว้สูงๆเช่น120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยแล้วก็คันหน้าเขาลดความเร็วการชะลอความเร็วก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับไม่ได้ถึงกับเนียนมากแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเบรกแรงแบบหน้าขมำแบบนั้นนะครับก็ระบบช่วยขับตัวนี้เนี่ยอย่างน้อยนะเวลาเราขับทางไกลนะครับเรากดเปิดใช้งานไว้เนี่ยมันก็ค่อนข้างสะดวกนะครับเวลาที่รถคันด้านหน้าเนี่ยเขาชะลอความเร็วลงรถก็ชะลอความเร็วให้ตามนะครับแต่ว่าเรื่องการควบคุมพวงมาลัยเนี่ยต้องทำเองนะครับคันนี้ไม่มีระบบเลนส์เซนเตอร์ลิงให้มานะครับมาถึงโรงแรมที่เชียงใหม่แล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 7% ดีว่าเราชาร์จเผื่อมาเป็น 85% นะครับตอนแรกกะว่าจะชาร์จสัก 80 ความเร็วที่ใช้ส่วนใหญ่คือ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับโอ้โหจุดชาร์จเกือบเต็มนะครับมีรถจอดชาร์จอยู่ทั้งหมด4คันที่นี่มีอยู่6หัวชาร์จนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 7% นะครับชาร์จที่เถินมา 85% มาถึงนี่ใช้ไปทั้งหมด 78% ระยะทางจากเถินขับมาถึงจุดนี้ 174.9 กิโลเมตรความเร็วเฉลี่ยตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ 91 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับช่วงที่ขับมาเนี่ยความเร็วที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยก็จะมีขับช้าลงหน่อยช่วงลำปางที่ลัดมาออกห้างฉัดนะครับนอกนั้นทางโล่งๆเนี่ย110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับระยะทางทั้งหมดที่ขับมาจากกรุงเทพ697.1 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 14.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับสำหรับตัวเลขระยะทางเนี่ยผมว่าคันนี้มันน่าจะมากกว่าปกติขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับปกติเนี่ยตัวเลขจะอยู่ประมาณแถว680คันนี้ขึ้นมาเกือบ700กิโลเมตรเลยนะครับแล้วก็ทุกทีเราก็จะจับจากพระราม3มาถึงที่โรงแรมนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวเลขระยะทางรวมของคันนี้เนี่ยสูงขึ้นมากว่าปกติเล็กน้อยนะผมจะใช้ตัวเลขบนหน้าจอคำนวณค่าใช้จ่ายแบบคร่าวๆนะครับระยะทาง697กิโลเมตรเนี่ยใช้พลังงานไปทั้งหมด 101.76 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับคำนวณเทียบกับค่าชาร์จหน่วยละ 7.5 บาทก็จะเท่ากับ763 บาทขับมาระยะทางประมาณ690กิโลเมตรเนี่ยตกกิโลเมตรละ1บาทนะครับนี่ขนาดว่าคำนวณจากค่าชาร์จ DC นะครับคิดออกมาเป็นต่อกิโลเมตรเนี่ยอยู่ที่ 1.09 บาท
ก็ประมาณ 1.1 บาทนะแต่ถ้าเราชาร์จบ้านนะครับก็ถูกลงไปกว่านี้อีกประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับก็เหลือประมาณสัก50-60 สตางค์นะครับก็ถือว่าประหยัดเลยทีเดียวนะครับคือคันนี้เนี่ยเป็นรถขนาดเล็กนะครับแล้วก็พละกำลังเนี่ยอยู่ประมาณ116แรงม้ามันเลยใช้พลังงานไม่เยอะนะครับจะเห็นว่าตัวเลขการใช้พลังงานรวมเนี่ยอยู่แค่ 14.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับถ้าเป็นการขับใช้งานในเมืองเท่าที่ผมได้ขับดูเมื่อวานนี้นะครับตัวเลขการใช้พลังงานเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ9-10 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรอันนั้นก็ถือว่าค่อนข้างประหยัดเลยนะครับตอนนี้เสียบชาร์จแล้วนะครับกำลังไฟเข้าเนี่ยอยู่ที่ 6.8 กิโลวัตต์ก็ถือว่าแรงเลยนะครับสเปคเขาเคลมว่า 6.6 กิโลวัตต์แล้วก็จากแบตเตอรี่ 7% ชาร์จถึง 100% เนี่ยใช้เวลา5ชั่วโมง56นาทีนะครับก็ไม่นานเลยนะเพราะว่าแบตเตอรี่เขาไซส์เล็กนะครับตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วนะครับเมื่อคืนเนี่ยมาถึงดึกกว่าจะได้นอนก็เกือบตี 3นะรถเนี่ยชาร์จเต็ม 100% เรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆใช้เวลาชาร์จแค่6ชั่วโมงเองนะไม่ถึง6ชั่วโมงนี่นะครับค่าชาร์จเป็นแบบเหมาจ่าย350บาทต่อครั้งถ้ารถที่เป็นแบตเตอรี่ไซส์ใหญ่ๆสัก50-60 กิโลวัตต์อเวอร์ขึ้นไปเนี่ยมาถึงเหลือแบตน้อยๆชาร์จก็จะคุ้มนะครับแต่ถ้าเป็นแบตไซส์เล็กแบบนี้เนี่ยค่าชาร์จก็จะใกล้เคียงกับไปชาร์จสถานีด้านนอกแต่ความสะดวกคือไม่ต้องไปนั่งรอชาร์จนะครับเสียบชาร์จเช้ามาแบตเต็มขับออกไปเที่ยวได้เลยนะครับอันนี้เราชาร์จเสร็จเรียบร้อยแล้วของที่นี่เนี่ยจะมี22กิโลวัตต์3หัวชาร์จแล้วก็7กิโลวัตต์3หัวชาร์จนะครับทั้งหมด6หัวชาร์จดูที่พอร์ตชาร์จนะครับผมจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะเวลาที่เราไปชาร์จแล้วก็ฝนตกเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาน้ำเข้านะครับเขาจะมีรูระบายน้ำอยู่ข้างในถ้าน้ำมันเข้าไปจริงๆเนี่ยมันจะไหลออกทางรูด้านในตรงนั้นนะครับด้านในตรงนี้แล้วก็วิธีดูว่าเป็นชาร์จแบบซิงเกิลเฟสหรือว่า3เฟสนะครับถ้าซิงเกิลเฟสเนี่ยมันจะมีพินอยู่เท่านี้แต่ถ้าเป็นพวก3เฟส11กิโลวัตต์หรือ22กิโลวัตต์มันจะมีพินเพิ่มขึ้นมาตรงนี้อีก2ช่องนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยเป็น DC Fast Charge นะครับเวลาเสียบมันก็จะครอบคลุมทั้งหมดนี้เลย2อันแล้วก็ด้านบนสำหรับตัวฝาชาร์จนะครับของ Geely เนี่ยคือเขาไม่มีตัวล็อกนะถ้าเราดูจากตรงนี้เนี่ยถึงแม้เราจะล็อกรถไว้นะครับฝาชาร์จเนี่ยมันจะเปิดได้แล้วก็ตรงนี้อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับก็คือเวลาที่น้ำมันไหลอาบเข้ามาเนี่ยมันก็จะไหลทิ้งออกตรงนี้ได้เลยนะตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเวลาเราไปชาร์จกลางฝนหรือว่ามีน้ำไหลเข้ามาบริเวณพอร์ตชาร์จนะครับบนหน้าจอรถตอนนี้ก็ชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% นะครับแล้วก็มาดูที่จอกลางตรงนี้เดี๋ยวผมจะเปิดแอป Carbit Link ให้ดูนะครับตอนนี้มิลเลอร์จาก iPhone นะครับขึ้นมาที่จอก็สามารถดูแผนที่จาก Google Map ได้เลยนะครับคือถึงแม้ตอนนี้จะยังใช้พวก Apple CarPlay Android Auto ไม่ได้ก็ใช้ตัวนี้ชั่วคราวไปก่อนแล้วก็ในไตรมาสที่2นะครับถึงเขาจะเริ่มอัปเดตซอฟต์แวร์เพิ่มเข้ามาให้อันนี้ก็ถือว่าสะดวกดีในระดับหนึ่งนะครับเราเปิด Google Map ดูได้แบบนี้หรือว่าเวลาดู YouTube เนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับและเวลาที่เราอยู่ในแอป Carbit Link นะครับสไลด์จากด้านล่างขึ้นมานิดหนึ่งเราก็จะสามารถใช้เมนูต่างๆได้แล้วนะครับพวกนี้ที่อยู่ด้านล่างกดรูปรถเข้ามาดูคราวนี้ผมมาที่นี่ดีกว่ามาดูที่ทริปนะครับเดี๋ยวผมรีเซ็ตทริปก่อนตรงนี้ที่เราจะขับไปอ่างขางวันนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้รีเซ็ตแล้วนะครับหลังจากการชาร์จเมื่อวานก่อนที่ขับออกจากกรุงเทพมาเนี่ยอันนั้นมันเป็นการชาร์จแบบเปอร์เซ็นต์น้อยๆนะครับพอชาร์จอาจจะ96 ถึง 100% แบบนั้นอ่ะบางทีมันจะไม่รีเซ็ตถ้าเราเลือกไว้หลังการชาร์จนะครับถ้าชาร์จแบบเยอะๆแบบ10-20% ขึ้นไปเนี่ยแบบนี้มันจะรีเซ็ตให้นะครับเช่นจาก 70-80% หรือว่า 70-9% นะครับแต่ถ้าชาร์จน้อยๆแบบจาก 95-96 ถึง 100% เนี่ยบางทีทริปตรงนี้มันจะยังไม่รีเซ็ตนะครับและอีกจุดหนึ่งนะครับเวลาที่เราดับเครื่องล็อกรถแล้วกลับมาขับใหม่เนี่ยโหมดการขับขี่มันจะอยู่เหมือนเดิมนะครับนุ่มสบายแต่ว่าการกู้คืนพลังงานจะมาอยู่ที่ตรงกลางนี้นะครับถ้าเราชอบแบบต่ำก็ต้องมาเลือกที่ตรงนี้ใหม่แล้วก็ระบบช่วยขับขี่นะครับ
จะมีระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนอันนี้เนี่ยเป็นแค่การเตือนนะครับเขาแค่ร้องเตือนเมื่อวานที่ขับมาถ้าเป็นช่วงทางโค้งเยอะเนี่ยระบบนี้ก็อาจจะต้องปิดไว้หน่อยนะครับไม่งั้นมันจะร้องเตือนอยู่เรื่อยๆอันนี้เนี่ยผมก็ปิดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับเขาก็ไม่ได้เปิดกลับขึ้นมาใหม่แล้วก็ระบบช่วยเตือนก่อนชนนะครับอันนี้ก็มีให้เราตั้งค่าได้นะที่ผมได้ถ่ายให้ดูในบางช่วงนะครับเวลาเราขับเข้าไปใกล้ๆรถคันด้านหน้าก็จะมีคำเตือนขึ้นมานะครับระบบแจ้งเตือนอัจฉริยะก็มีเตือนพวกจำกัดความเร็วนะครับแล้วก็เตือนรถคันหน้าออกตัวเวลาที่ติดไฟแดงแล้วรถคันหน้าเคลื่อนที่ไปแล้วเนี่ยหากเรายังไม่แตะคันเร่งออกไปก็จะมีคำเตือนขึ้นมาบนหน้าจอคนขับนะครับรวมถึงด้านล่างเนี่ยก็จะมีระบบจดจำป้ายจราจรด้วยนะครับอันนี้ก็ปิดไว้แบตเตอรี่ 100% รีเซ็ตทริปเรียบร้อยออกเดินทางไปอ่างขางกันครับเดี๋ยวได้ไปทดสอบสมรรถนะในการขึ้นเขากันนะครับวันนี้ตอนนี้แบตเตอรี่ 99% แล้วผมตั้งรีเจนไว้แบบหนักสุดนะครับมาดูการรีเจนที่แบตเตอรี่ 99% นะครับเร่งความเร็วขึ้นมาแล้วก็ลองเบรกรีเจนประมาณ-17 กิโลวัตต์นะครับด้านหน้านี้กำลังจะติดไฟแดงพอดีนะครับแล้วก็รถคันนี้เนี่ยให้ระบบออโต้โฮลมาด้วยเวลาที่เราขับใช้งานในเมืองเนี่ยระบบนี้เนี่ยมันก็ช่วยให้เราสบายขึ้นนะครับก็คือไม่ต้องเหยียบเบรกค้างไว้เวลาที่ติดไฟแดงเนี่ยความเร็วเหลือ0นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ออโต้โฮลจะติดขึ้นมาเองเลยนะครับในรถบางรุ่นเนี่ยเราจะต้องเหยียบเบรกย้ำลงไปถึงออโต้โฮลจะทำงานแต่คันนี้พอความเร็วเหลือ0ปุ๊บรถก็หยุดอยู่กับที่เดี๋ยวผมลองแตะคันเร่งเบาๆนะครับแล้วก็แตะเบรกความเร็วเป็น0ถ้าความเร็วเป็น0เนี่ยอาจจะต้องแค่กดเบรกลงไปลึกแค่นิดเดียวนะครับเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้กดย้ำลงไปนะสัญลักษณ์ออโต้โฮลก็ติดขึ้นมาตอนนี้เราก็สามารถยกเท้าออกจากเบรกได้แล้วนะครับช่วงที่ขับในเมืองรถติดแบบนี้ก็สะดวกดีนะครับอันนี้คือระบบที่เตือนเมื่อรถคันหน้าออกตัวนะครับหากเรายังไม่แตะคันเร่งออกไปเนี่ยเขาก็จะเตือนขึ้นมานะครับตอนนี้ขับมาถึงที่เชียงดาวแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 75% กับระยะทางที่ขับมา70 กิโลเมตรเดี๋ยวจะแวะชาร์จที่ PEA เชียงดาวก่อนนะครับคันนี้เนี่ยแบตเตอรี่เขาไซส์เล็กเราจะไปขับขึ้นเขาอย่างน้อยก็ควรจะมีแบตเตอรี่เยอะๆไว้นะครับคือถ้าช่วงก่อนจะขึ้นเขาแล้วแบตเตอรี่เราเหลือน้อยเนี่ยมันก็มีผลต่อกำลังในการขึ้นเขาเหมือนกันผมอาจจะชาร์จให้เต็ม 100% จากที่นี่เลยนะครับคือถ้าเราไม่ชาร์จเลยเนี่ยยังไงมันก็ไม่น่าจะกลับถึงเชียงใหม่นะครับเพราะว่าระยะทาง NEDC คันนี้แค่395 กิโลเมตรเองพวกรถที่เป็น500นี่ยังแบบลุ้นๆเลยนะครับแบบกลับไปถึงแบตเหลือสัก1 หรือ 2% แต่คันนี้น้อยกว่าตั้ง100 กิโลเมตรก็ควรจะต้องชาร์จก่อนจริงๆมันจะมีของ Level Charger นะครับอยู่ที่ฝางแต่ว่ามันจะเลยทางขึ้นอ่างขางไปประมาณน่าจะ10 กิโลเมตรนะถ้าผมจำไม่ผิดซึ่งมันใช้เวลาขับไปประมาณ 10-15 นาทีแล้วก็ขับกลับอีก 10-15 นาทีก็เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับยังไม่รวมเวลาชาร์จผมเลยแวะชาร์จที่นี่แทนดีกว่าจาก 75-100% เนี่ยน่าจะใช้เวลาชาร์จสักประมาณ20 กว่านาทีนะครับแล้วก็ตู้ชาร์จนี้จ่ายกำลังไฟได้สูงสุดที่50 กิโลวัตต์ช่วงแบตเตอรี่ 75% เนี่ยเราก็รับกำลังไฟได้ไม่เกิน50 กิโลวัตต์อยู่แล้วนะก็เดี๋ยวดูกันนะครับจะใช้เวลาชาร์จที่นี่กี่นาทีระยะทางที่ขับมา70 กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่13 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับกดกลับมาให้ดูที่แบตเตอรี่นะครับ 75% ระยะทางเหลืออยู่299 กิโลเมตรถ้าเราชาร์จจนเต็ม 100% เนี่ยมันก็จะกลายเป็น395 กิโลเมตรก็ได้ระยะทางเพิ่มขึ้นมาอีก96 กิโลเมตร NEDC นะครับพอเอามาบวกกันเนี่ยระยะก็เกือบจะ500 กิโลเมตร NEDC ขากลับเนี่ยอาจจะต้องมาแวะชาร์จที่นี่อีกครั้งหนึ่งคือถ้าอนาคตเนี่ยมีจุดชาร์จอยู่ใกล้ๆทางขึ้นอันนั้นจะโอเคนะครับอย่างเช่นที่เราแวะชาร์จตรงจุดนี้เนี่ยมันเหมือนว่าเราชาร์จเร็วไปด้วยนะครับเพราะว่าแบตยังเหลือเยอะอยู่เลยแต่ว่าสถานีชาร์จทางเส้นทางนี้เนี่ยจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปอ่างขางมันยังมีไม่เยอะนะครับก็ต้องแวะชาร์จที่นี่ไปก่อนเริ่มชาร์จแล้วนะครับตอนนี้กำลังไฟเข้าที่46-47 กิโลวัตต์นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่แวะมาชาร์จที่ PEA เชียงดาวทุกครั้งเนี่ยจะขับ
ผ่านตรงจุดนี้ไปเลยนะครับแล้วก็มีไปชาร์จที่ฝั่งแล้วครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราดูเวลาบนหน้าจอนะครับเขาจะบอกว่าใช้เวลาเท่าไหร่แค่22นาทีนะครับก็ไม่ได้ถือว่านานมากเลยนะจาก 76% ถึง 100% นะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 93% แล้วนะครับและจาก 93% ถึง 100% เนี่ยใช้เวลา9นาทีกำลังไฟยังอยู่ที่27กิโลวัตต์นะครับถ้าหน้าตู้ชาร์จเนี่ยจะอยู่ที่28กิโลวัตต์ข้อดีของคันนี้ก็คือช่วง80ถึง 100% เนี่ยใช้เวลาชาร์จถือว่าไม่นานนะครับจะอยู่ประมาณไม่ถึง20นาทีแต่เมื่อกี้เนี่ยเราเริ่มชาร์จจาก74ถึง 75% นะครับก็ใช้เวลารวมที่เขาประมาณไว้คือ22นาทีนะครับตอนนี้เราชาร์จมาแล้ว13นาทีแล้วก็อันนี้บอกว่าจะใช้เวลาอีก8นาทีนะครับรวมกันก็ประมาณ21ถึง22นาทีผมว่าโอเคเลยนะครับคันนี้ในเรื่องการชาร์จนะครับชาร์จเต็ม 100% แล้วนะครับแล้วก็ใช้เวลาไปทั้งหมด19นาที42วินาทีนะครับเร็วกว่าที่ประเมินไว้22นาทีซะอีกและเขาก็มีบอกนะครับว่าแบตเตอรี่ก่อนชาร์จเนี่ยเริ่มที่กี่เปอร์เซ็นต์ผมไม่ได้ชาร์จ PEA มานานแล้วนะก็สรุปให้ดีนะครับบอกว่าเริ่มชาร์จ74ถึง 100% ค่าชาร์จทั้งหมด62บาทนะครับค่าชาร์จเนี่ยหน่วยละ 5.9 บาทของ PEA ตู้50กิโลวัตต์เนี่ยก็ถือว่าค่าชาร์จถูกดีนะครับคราวนี้ขับจากที่เชียงดาวไปฝางนะครับคือถ้าเทียบกับขนาดของแบตเตอรี่ก็ถือว่าชาร์จแรงนะครับในช่วงท้ายๆเนี่ยถ้าชาร์จจาก80ถึง100นี่ไม่ถึง20นาทีนะครับนี่วันนี้เราก็ชาร์จจาก74-75ด้วยซ้ำนะถึง100ใช้เวลาก็ยังไม่ถึง20นาทีนะครับเดี๋ยวผมจะลองเร่งแซงให้ดูจากความเร็ว65กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ขับอยู่ในโหมดนุ่มสบายหรือโหมด normal นะครับการตอบสนองก็ยังถือว่าโอเคเลยนะยังไม่ต้องเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตนะครับเนี่ยเร่งแซงช่วงถนนที่เป็นเนินอยู่นิดนึงด้วยนะครับทำได้ดีเลยนะนี่มีบรรทุกน้ำหนักมาเหมือนผู้โดยสารเต็มคันแล้วด้วยนะครับสามารถแซงได้ไม่ยากเลยด้านหน้านี่มีแซงอีก1คันนะครับผมลองแซงในโหมดสปอร์ตพอดีว่ามันเป็นเนินด้วยนะตรงนี้แต่พอความเร็วขึ้นมาเนี่ยครับ70เราแตะคันเร่งลงไปเบาๆนี่พุ่งออกไปได้เร็วเลยนะครับลองช่วงเข้าโค้งเนี่ยเข้าโค้งได้ดีนะครับเมื่อคืนเนี่ยผมขับมาเส้นทางผ่านดอยขุนตาลเนี่ยตอนแรกก็ยังสงสัยอยู่นิดนึงคือรถคันนี้มันจะมีความนุ่มนะครับแต่ก็มีความหนึบอยู่ด้วยอีกนิดนึงเนี่ยมันไม่ได้แบบนุ่มย้วยนะเข้าโค้งได้ดีเลยนะครับคือเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังแล้วก็ช่วงล่างด้านหลังเป็นมันติลิงนะดูนะครับช่วงขับเข้าโค้งนี่เราขับอยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับการเข้าโค้งทำได้ดีแต่ในบางโค้งนะครับถ้าเข้าโค้งแรงจริงๆเนี่ยจะมีเสียงยางร้องนะครับดูตรงนี้เนี่ยมีเสียงยางร้องด้วยนะครับแต่ว่าการเข้าโค้งมันทำได้ดีนะครับคือสนุกดีอ่ะอาจจะไม่ได้เฟิร์มมากแต่ว่าเข้าโค้งได้ดีนะครับคือถ้าจะให้เกาะถนนมากยิ่งขึ้นก็อาจจะต้องเปลี่ยนยางนะครับอันนี้ยางที่ติดรถมาเป็นยางหลิงหลงนะครับเป็นรุ่นคอมฟอร์ตด้วยแหละคือขับในเมืองเนี่ยนุ่มสบายก็ตามสไตล์รถซิตี้คาร์เขาเลยนะครับแต่ขับทางไกลก็ทำได้ดีนะเมื่อวานผมขับกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ยช่วงที่เป็นถนนขรุขระหรือว่าทำถนนคือขับลูดได้นุ่มสบายเลยนะครับคันนี้คราวนี้กลับมาขับในโหมดนุ่มสบายนะครับประหยัดแบตไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยขับสนุกตอนกลับนี่ครับถนนตรงนี้เนี่ยเป็นคลื่นเป็นแบบถนนขรุขระนะครับขับลูดได้แบบนุ่มสบายอ่ะเราช่วงเข้าโค้งอ่ะถ้าเราอยากเข้าโค้งแบบสนุกนะครับก็เข้าไปแรงๆนิดนึงเนี่ยมันก็มีอาการแบบท้ายออกให้ได้สนุกนิดนะครับคือพวงมาลัยเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันเบาไปนิดนึงนะครับแต่ก็เซตมาเพื่อใช้งานแบบซิตี้คาร์เป็นหลักนะแต่ว่าผมลองเอาถุงปูนไปใส่ไว้ที่ข้างหน้าเทียบกันดูนิดนึงนะมันก็ช่วยได้นะก่อนหน้านี้ช่วงขับจากเชียงใหม่มาเชียงดาวเนี่ยอยากจะลองเทียบกันดูนะครับว่าถ้าถ่วงน้ำหนักไว้ด้านหน้าเนี่ยน้ำหนักพวงมาลัยมันจะต่างกันหรือเปล่าก็ให้ความรู้สึกหนักเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับตัวที่เก็บของด้านหน้าเนี่ยเขาใส่น้ำหนักได้สูงสุดถึง25กิโลกรัมถุงปูนก็หนัก20นะครับก็เลยใส่ถ่วงดูเนี่ย
ขับเส้นทางแบบนี้ก็สนุกดีนะครับคือมันคุ้มราคานะลดราคานี้เนี่ยกับออปชั่นต่างๆที่ให้มานะครับแยกอ่างขางแล้วนะครับแบตเตอรี่เรายังเหลืออีก 77% เลยนะคือถ้าไม่แวะชาร์จที่เชียงดาวก่อนนะครับตอนนี้แบตเราน่าจะเหลือประมาณ 52% ซึ่งมันก็ถือว่าน้อยไปหน่อยนะครับในการที่จะมาขับขึ้นเขาผมว่าถ้ามาถึงจุดนี้แบตเหลือ 50% แล้วขับขึ้นอ่างขางเนี่ยขึ้นไปแบตอาจจะเหลือประมาณ30 กว่า%ได้นะเดี๋ยวเราดูอีกทีนะครับว่าขึ้นไปเนี่ยมันใช้แบตกี่%ก็ลองหักลบคร่าวๆได้แล้วก็อย่างที่ผมแนะนำไว้นะครับคือเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่เนี่ยมันมีผลในกำลังของมอเตอร์เวลาขึ้นเขานะครับถ้าแบตเตอรี่เหลือต่ำเนี่ยแรงดันไฟลดลงกำลังไฟของมอเตอร์มันก็จะลดลงด้วยนะครับเหมือนที่เวลาเราทดสอบ0 ถึง 100เนี่ยเทียบตอนที่แบตประมาณ 90 ถึง 100% มันก็จะทำเวลาได้ดีกับเราไปทดสอบ0 ถึง 100ช่วงแบตต่ำกว่า50ต่ำกว่า 40% ลงไปนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 77% นะครับแล้วก็มาดูสถิติเราขับมาจากจุดชาร์จที่เชียงดาวเนี่ย69 กิโลเมตรระยะทางเนี่ยก็เท่าๆกันระหว่างขับจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปที่เชียงดาวแล้วก็จากเชียงดาวมาถึงที่ฝางเนี่ยก็ระยะเท่าๆกันเลยนะครับเนี่ยตอนนี้เราขับมาแล้ว140 กิโลเมตรแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 12.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับคำนวณรวมปริมาณแบตที่เราใช้ไปตอนนี้เนี่ยก็ 49% นะครับก่อนที่จะแวะชาร์จแบตเหลือ 74% ตรงจุดนั้นเนี่ยใช้ไปแล้ว 26% แล้วก็ตอนนี้แบตเหลือ 77% ก็ใช้ไปอีก 23% รวมกันเป็น 49% นะครับเนี่ยที่ผมบอกว่าถ้าเราจะขับไปกลับแบบไม่แวะชาร์จเนี่ยมันไม่น่าจะถึงแน่ๆนะครับสำหรับการขับไปกลับเชียงใหม่กับรถที่มีระยะทาง395 กิโลเมตร NEDC อย่างน้อยเนี่ยเราจะต้องแวะชาร์จก่อนแต่จุดที่แวะชาร์จที่เชียงดาวเนี่ยจริงๆแล้วก็ยังถือว่าเร็วไปนะครับที่ผมบอกคือถ้ามันมีจุดชาร์จอยู่ประมาณแถวนี้นะเราขับมาถึงนี่เนี่ยแบตเหลือ 50% ใช้เวลาชาร์จอาจจะสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับเราได้แบตเพิ่มมา 50% แต่ว่าเราไปชาร์จในช่วงที่แบตยังเหลือเยอะเนี่ยมันจะชาร์จช้ากว่าช่วงแบตเหลือต่ำๆนะครับตรงจุดนั้นเราก็ใช้เวลาชาร์จไป19นาทีเพื่อที่จะได้แบตมาประมาณ 26% นะครับแวะซื้อน้ำซื้อขนมก่อนขับขึ้นอ่างขางนะครับจากจุดนี้แบตเรามี 77% แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหลังจากข้ามห้วยแม่งอนไปแล้วนะครับจุดที่เริ่มขึ้นทางชันหนักๆนะแล้วก็เอาไว้เทียบกันระหว่างก่อนขับขึ้นแล้วก็ขับลงมานะครับว่าใช้แบตเตอรี่ไปทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ด้านหน้านี้เป็นห้วยแม่งอนแล้วนะครับผ่านจุดนี้ไปจะเริ่มขึ้นทางชันแล้วแบตเตอรี่มีอยู่ 73% นะครับตอนนี้ใช้ไปแล้ว 4% นี่ถ้าเราขับมาแบบไม่แวะชาร์จเนี่ยตอนนี้คือต่ำกว่า 50% ไปแล้วนะครับในเนินแรกแล้วก็จุดนี้นะครับผมจะขับขึ้นในโหมดนุ่มสบายก่อนนะครับแล้วก็ตั้งรีเจนไว้ต่ำสุดตอนนี้ปิดออโต้โฮไว้นะครับเราลองหยุดบริเวณเนินชันคันนี้เวลาขึ้นเนินชันเนี่ยเขาจะเปิดกล้องรอบคันขึ้นมานะครับผมยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับไม่ได้เหยียบเบรกรถของ Geely เนี่ยเขาสามารถไหลขึ้นเนินเองได้นะครับแล้วก็ถ้าผมเหยียบเบรกให้รถหยุดอยู่กับที่ยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับเขาค่อยๆไหลขึ้นไปได้นะรถค่อยๆเคลื่อนที่ขึ้นเนินไปอันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะครับในเครือนี้เนี่ยเขาเซตมาแบบนี้เวลาเราขับขึ้นสะพานขึ้นเนินแล้วรถติดเนี่ยรถไม่ไหลถอยหลังก็ทำให้เราไม่ตกใจนะครับคราวนี้เดี๋ยวขับในโหมดสปอร์ตนะครับไม่มีรถตามมาด้านหลังนะลองหยุดเนินชันด้านหน้าตรงจุดนี้นะครับรถเขาค่อยๆไหลไปนะครับผมเหยียบให้ความเร็วเป็น0เหยียบเบรกนะครับแล้วก็ลองค่อยๆเร่งความเร็วออกจากเนินชันมันจะค่อยๆออกตัวไปนะครับรถที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวแบบนี้แล้วก็คันนี้เนี่ยพละกำลังเขา100 กว่าแรงม้านะครับแต่ถ้าความเร็วขึ้นมา30-40แล้วเนี่ยพุ่งขึ้นเนินได้เลยนะครับโอ้โหอันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับสำหรับรถที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวเนี่ยหลังจากนี้ก็จะใช้เป็นโหมดสปอร์ตนะครับ
แต่ถ้าเราเปิดออโต้โฮเนี่ยช่วงที่หยุดบนเนินชันรถก็จะหยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับเราต้องปิดออโต้โฮไว้ก็เอาไว้ใช้ช่วงขับในเมืองนะครับรถติดก็เวลาที่รถหยุดอยู่กับที่เราก็ไม่ต้องเหยียบเบรกค้างไว้นะครับพละกำลังนี้ดีเลยนะนี่บรรทุกน้ำหนักมาด้วยนะครับคือแค่รู้สึกช้าตอนออกตัวนิดเดียวแค่นั้นแหละครับพอความเร็วแบบ30-40ขึ้นเนี่ยแต่คันเร่งเบาๆนะครับอัตราเร่งเนี่ยพุ่งมาเลยเนี่ยพุ่งขึ้นเนินนะครับการเข้าโค้งคันนี้เนี่ยทำได้ดีนะที่ผมได้ถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้ระหว่างทางจากเชียงดาวมาฝางนะครับคือรถคันนี้เนี่ยเซ็ตมาแบบมีความนุ่มแต่ก็มีเฟิร์มอยู่นิดๆนะแล้วการเข้าโค้งเนี่ยอาการโยนตัวผมว่าก็น้อยนะน้อยเลยล่ะใช่ไม่รู้สึกหวาดเสียวเลยเข้าโค้งได้ดีนะผมว่านี่เป็นรถเล็กที่แบบขับทางโค้งมาอ่างขางแล้วผมชอบเลยนะใช่เมื่อวานที่ดอยขุนตาลก็โอเคเลยนะใช่ดูครับช่วงเข้าโค้งเนี่ยเราเลี้ยวไปตามโค้งได้แบบง่ายๆแล้วก็มั่นใจดีอ่ะคือมันอาจจะมีความนุ่มอยู่บ้างแหละแต่มันเนี่ยมันเข้าโค้งได้ดีอะครับโหพละกำลังตอนนี้ก็ทำได้ดีอยู่นะครับเดี๋ยวเราต้องนู่นอ่ะเหลือขึ้นแบบหนักๆอีกยาวไกลเลยนะครับอันนี้แค่เป็นจุดเริ่มต้นนะส่วนหนึ่งก็เป็นในเรื่องของขับหลังด้วยนะครับมอเตอร์อยู่ด้านหลังถ้าอยากขับแบบสนุกนิดๆเราก็เข้าโค้งแบบแรงๆนะครับมันก็จะมีอาการท้ายออกนิดๆแล้วก็ถ้าอยากให้มันเกาะถนนดีกว่านี้ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นยางในรุ่นที่ดีขึ้นกว่านี้นะครับอันนี้เป็นยางแบบคอมฟอร์ตนะครับเน้นนุ่มสบายแต่ก็ยังขับได้ดีเลยนะใช่แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นรถเล็กนะครับขับเส้นทางแบบนี้เนี่ยก็เลยคือเราไม่ต้องระวังมากสักเท่าไหร่แต่ก็ระวังอยู่แหละในเรื่องของไหลทางนะครับแต่มันไม่เหมือนกับพอเป็นรถใหญ่เนี่ยมันต้องระวังมากกว่านี้ดูผมขับเข้าโค้งตรงนี้ขับได้เล่นแล้วนะขับได้สนุกดีนะเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เนี่ยเชงได้ขับจากเชียงใหม่ไปลำปางนะครับเดี๋ยวดูว่าเชงจะว่ายังไงบ้างแต่ดูดิเนี่ยเมื่อกี้จะมีเสียงร้องคือถ้าเราอยากให้ท้ายมันออกนิดเนี่ยเราก็ใส่โค้งเข้าไปแรงๆนิดนึงเนี่ยมันก็จะมีอาการท้ายออกให้ได้สนุกนะครับคุ้มราคานะผมว่ายิ่งใครได้ราคาในช่วง 2,000 คันแรกนะครับโอ้โหคุ้มมากคันนี้ถือว่าที่ให้มานี่คุ้มกว่าราคาใช่ครับด้วยราคาแล้วเนี่ยแล้วก็การขับขี่ความนุ่มนวลกับสิ่งที่ให้มาเนี่ยโอ้มันคุ้มเลยนะครับระบบไฟส่องสว่างก็ทำได้ดีด้วยใช่ครับเดี๋ยวไปเจอของจริงขึ้นทางชันด้านหน้านะครับด้านหน้านี้ก็เริ่มจะเป็นเนินชันแล้วนะครับเมื่อกี้เราขับผ่านไร่ส้มชมัยพรมานะช่วงนี้นักท่องเที่ยวเริ่มน้อยลงแล้วนะครับก็ปิดประมาณ 5-6 โมงจะมีส้มจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะคะตอนนี้ก็มาแวะซื้อได้แล้วก็มีให้เข้าไปในสวนถ่ายรูปตัดส้มอะไรเงี้ยได้ตรงจุดนี้เริ่มขึ้นเนินชันแล้วนะครับแต่ผมรู้สึกว่าพละกำลังเขาเหลืออยู่นะตอนนี้เนี่ยกดคันเร่งเบาๆนะครับเร่งขึ้นเนินได้เลยแบตเตอรี่เหลืออยู่ 66% นะครับลดไปแล้ว 7% จากช่วงที่เราขับข้ามห้วยแม่งอนมานะครับโอ้โหคันนั้นลงมาเร็วมากวันนี้เนี่ยขับมาอากาศภายนอกอุณหภูมิสักประมาณ30 องศานะครับแดดแรงๆแล้วก็รถคันนี้เนี่ยไม่มีฟิล์มนะครับก็รู้สึกว่าอากาศเนี่ยร้อนอยู่แต่ว่าแอร์ก็เย็นดีนะครับผมตั้งไว้เบอร์เกือบสุดนะเพราะว่ารถมันไม่มีฟิล์มแดดมันก็จะร้อนเข้ามาอยู่แต่ขับ
ทางไกลแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าแอร์เย็นดีนะครับช่วงแดดแต่ถ้ากลางคืนนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราต้องเปิดเบอร์ 1เมื่อคืนขับมาอากาศภายนอกไม่ได้เย็นขนาดที่ดอยยังรู้สึกว่าหนาวเลยนะครับด้านหน้านี้นะครับก็จะเป็นทางชันโค้งหักศอกจุดแรกของดอยอ่างขางนะครับที่ชันหนักๆเดี๋ยวผมลองหยุดบริเวณนี้ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหเสียงแตรดังดีมากเลยนะครับเข้าโค้งแบบใกล้ๆโค้งนี่เลยนะแล้วก็หยุดบริเวณเนินชันนะครับแล้วก็ลองเร่งออกตัวค่อยๆออกไปนะครับค่อยๆออกไปเนี่ยก็ออกตัวไปได้แล้วก็ค่อยๆออกตัวแต่ว่าไม่ได้มีอาการแบบหวาดเสียวว่าจะพละกำลังไม่พอนะใช่ครับตอนนี้ความรู้สึกในช่วงที่เร่งออกตัวเนี่ยยังรู้สึกว่าพละกำลังเหลือๆอยู่นะเดี๋ยวเราลองดูนะครับใช่เพราะเมื่อกี้เธอเบรกแล้วก็ค่อยถอยเท้ามาเหยียบคันเร่งเนี่ยรถก็หยุดนิ่งแล้วก็เดินหน้าขึ้นเลยไม่มีอาการที่จะถอยหลังลงใช่โอ้ดอกไม้สวยเลยนะครับนี่ชมพูอยู่บริเวณนี้เลยตั้งแต่ทางขึ้นโอ้โหพาดูวิวสวยๆไปด้วยกันเลยนะครับวันนี้ผมก็จะพาขับขึ้นเหมือนเวลาที่เราขับเที่ยวปกตินะคือคลิปก่อนๆเนี่ยบางคลิปผมหยุดแล้วผมก็กระแทกที่คันเร่งลงไปแรงๆแต่ถ้าเป็นรถที่มันมอเตอร์เดี่ยวนะครับไม่ว่าจะมอเตอร์หน้าหรือมอเตอร์หลังเนี่ยมันจะออกตัวแบบค่อยๆออกแบบสมูทนะครับจะไม่เหมือนพวกดูอัลมอเตอร์2มอเตอร์พวกนั้นมันสามารถพุ่งขึ้นเนินได้เลยนี่ผมก็เลยลองให้แบบเหมือนการใช้งานจริงเลยนะเราคงไม่กระแทกคันเร่งออกแบบแรงๆนะครับจุดนี้ลองให้อีกทีนะครับแล้วก็กดคันเร่งออกไปเบาๆพอความเร็วขึ้นมาสัก20-30เนี่ยพอ30แล้วนะผมลองกดเร่งมันจะพุ่งแล้วนะครับนี่ขนาด116แรงม้านะครับแรงบิด150นิวตันเมตรนี่พอทำความเร็วได้แล้วเนี่ยพุ่งเลยครับไม่ต้องพยายามมากเลยนะในการขึ้นเขาชันหนักๆแบบนี้โอ้โหมีอาการเมื่อกี้ไม่แน่ใจนะว่ามีอาการลื่นนิดนึงหรือเปล่าหรือแค่ไปเหยียบไอ้ตรงกลางนะครับตรงนี้ชันหนักมากนะครับเหยียบคันเร่งลึกหน่อยใช้พลังงานประมาณ70กิโลวัตต์ดูจากขีดการใช้พลังงานนะครับประมาณ 80% ช่วงที่ชันหนักๆนะครับแต่ว่าบางช่วงเนี่ยผมเห็นว่ามีหินอยู่ด้านซ้ายมือนะต้องระวังเราจะไปเหยียบนะครับอันตรายยางรั่วโอ้มีรถลงมาพอดีดีแล้วชี้กดแตรโอ้ถนนไม่ดีนะครับพอเราตกหลุมเนี่ยมันก็มีอาการคล้ายๆลื่นนิดนึงโอ้โหเฮ้ยนี่กำลังเร่งขึ้นทางชันนะครับถ้าชันหนักๆตรงนี้เนี่ยขีดการใช้พลังงานสักประมาณ 90% ได้นะครับตามองเนี่ยอาจจะเหมือนไม่ชันมากนะโอ้โหตรงนี้สุดชันครับเข้าแบบในโค้งเลยนะโอ้โหจุดนี้ต้องเหยียบลึกสักหน่อยค่อยๆไปค่อยๆไป40นี่ความเร็วเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับคือถ้าพอเราชินกับรถเราแล้วนะครับเราจะรู้แล้วว่าควรจะใส่คันเร่งเพิ่มเข้าไปช่วงไหนคือถ้าขึ้นชันหนักๆแบบนี้เนี่ยรอให้ความเร็วมันขึ้นมาสักประมาณ40แล้วก็ค่อยๆกดเพิ่มเข้าไปเนี่ยโอ้โหโอเคนะใช่นี่คือขึ้นแบบเร็วนะครับ เกือบจะซิ่งขึ้นแล้วเดี๋ยวโอ้พละกำลังมันดีมากเลยนะใช่ใช่ถือว่าดีแรงกว่าที่คิดนะใช่ครับตัวเลขดูสิดูผมขึ้น100 กว่าแรงม้าแล้วก็100 กว่าแรงบิดเนี่ย150นิวตันเมตรนะครับแรงบิดนี่เราบรรทุกน้ำหนักมาแบบนั่งเต็มคันแล้วด้วยนะดูการขับขึ้นเขาของคันนี้ครับ200 กิโลกรัมคือผมอยากจะแอบบอกนิดนึงสัก2 อาทิตย์ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเอา BC4X มานะอันนั้นมัน200 กว่าแรงม้าแต่ว่าเขาเซตโหมดการขับขี่มาให้มันไม่มีโหมดสปอร์ตในบางช่วงที่ต้องเร่งแซงนะครับยังรู้สึกว่ามันแซงช้าๆต้องแบบรู้จังหวะนะช่วงจากเชียงดาวมาเวลาจะแซงบางทีต้องแบบรอจังหวะดีๆนะครับแล้วก็กดเร่งแซงแต่คันนี้ตอนที่แซงรู้สึกว่า
การตอบสนองทำได้ไวนะขณะที่ว่าเป็นรถเล็กแล้วก็แรงม้าแค่100 แรงม้าโอ้โห อ๋อโอเค โอเคเลยนะ อืม ตอนนี้แบตเหลือ 55% นะครับ เพราะเมื่อกี้นี่ก็เป็นจุดที่เป็นทางชันโค้งหักศอก ใช่ แต่ถ้ามันชันหนักมากๆนะตอนนี้เนี่ยต้องเหยียบคันเร่งลึกหน่อยนะแบตเหลือ 55% ด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าม อเตอร์ แต่มอเตอร์ยังไม่มีเตือนอะไรขึ้นว่าร้อนนะครับมันจะมีช่วงชันหนักๆเนี่ยพอมันชันไม่หนักมากเนี่ยพละกำลังเริ่มกลับมานะครับแล้วก็ยังคงพุ่งนะแล้วก็ลองดูเนินชันสุดท้ายนี้นะครับเข้าโค้งแบบในแบบนี้เลยเนี่ยช่วงที่เร่งออกตัวเนี่ยมันจะแบบช้าๆแล้วตอนเนี้ย เริ่มเนิร์ด แบตเหลือน้อยนะครับ 55% แล้วก็ผมไม่แน่ใจอุณหภูมิมอเตอร์นะยังไม่มีเตือนนะครับพอความเร็วขึ้นมา 40-50 ลองเร่งอีกทีตอนนี้ไปแล้วครับ60 70โอ้โห โอ้ ต้องเบรกนะครับก็จะมีในช่วงปลายๆหน่อยนะที่รู้สึกว่าพละกำลังเวลาที่เราเร่งโค้งแล้วก็ชันหนักๆเนี่ยมันจะค่อยลงนิดนึงนะในส่วนนี้เนี่ยไม่แน่ใจนะครับคือแบตก็เริ่มเหลือน้อยแล้วด้วยใช่ส่วนเรื่องมอเตอร์เนี่ยยังไม่มีสัญลักษณ์เต่าหรืออะไรเตือนขึ้นมาบนหน้าจอนะครับก็เลยคิดว่ามอเตอร์ก็น่าจะยังไม่ร้อนเกินนะถ้าร้อนเกินต้องเตือนขึ้นมาแล้วแบตเหลือ 54% นะครับขับไปอีกนิดนึงเหลือ 53คงไม่เหลือ 53ก็คือใช้ไปเกือบ53ใช้ไปทั้งหมด 20% นะครับในการขับขึ้นจากบริเวณห้วยแม่งอนขึ้นมาจุดนี้นะครับคือรถที่เป็นแบตเตอรี่ไซส์เล็กเราจะรู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี่ยมันจะลดลงเยอะหน่อยนะครับแต่พอคิดออกมาเป็นปริมาณแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมากแต่ถ้ารถที่เป็นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่มากๆเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เขาก็จะดูแล้วมันไม่ได้ลดเยอะใช่มันจะลดช้ากว่ารถยังมาเที่ยวกันอยู่เยอะนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยบริเวณนี้ก็มีรถเยอะนะครับแล้วก็เราขึ้นมาถึงจุดนี้แล้วแบตเหลือ 53% เดี๋ยวจะพาทดลองขับลงนะครับคันนี้เนี่ยมี Hill Descent Control ระบบช่วยลงทางลาดชันเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูว่าในการลงแล้วใช้ระบบนี้เนี่ยอุณหภูมิจานเบรกจะเป็นยังไงบ้างนะครับทดสอบให้ดูเทียบกันแล้วก็ช่วงที่จะขับกลับไปเชียงใหม่เนี่ยค่อยลงด้วยการรีเจนปกติเทียบดูอุณหภูมิจานเบรกนะครับคันนี้วงเลี้ยวแคบนะครับประมาณ 4.95 เมตรเป็นรถเล็กแล้วก็ขับเคลื่อนด้านท้ายด้วยเวลาที่เข้าโค้งนี้ก็วงเลี้ยวแคบดีนะครับเดี๋ยวผมวัดอุณหภูมิจานเบรกก่อนขับลงนะครับวัดอุณหภูมิจานเบรกก่อนขับลงนะครับอุณหภูมิจานเบรกอยู่ประมาณ45ถึง58องศานะครับเมื่อกี้ช่วงที่เราขับลงเนินก่อนถึงจุดนี้ก็มีการเหยียบเบรกแล้วก็ด้านท้ายเบรกหลังนะครับก็ใกล้เคียงกันนะประมาณ45ถึง56องศาก็คือไม่ถึง60องศานะครับเดี๋ยวลองขับลงด้วย Hill Descent Control แล้วก็มาดูอุณหภูมิจานเบรกกันนะครับคันนี้เขาให้ระบบ Hill Descent Control มาซึ่งเป็นระบบที่เอาไว้ช่วยลงทางลาดชันนะครับเหมาะกับการลงทางลาดชันที่เป็นทางหินกรวดหรือทรายพวกนั้นนะครับที่มันลื่นๆหน่อยแต่ถ้าเป็นทางลาดยางมะตอยทางคอนกรีตแบบนี้เนี่ยให้ขับลงตามปกติแล้วก็ใช้ระบบรีเจนนะครับถ้าเป็นรถไฟฟ้าเขาจะไม่ใช้เบรกเยอะเกินไปสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราทดสอบกันดูก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเข้ามาที่การขับขี่นะครับเลื่อนลงมาที่ด้านล่างสุด Hill Descent Control นะครับควบคุมความเร็วของรถโดยอัตโนมัติขณะลงทางลาดชันทำงานที่ความเร็วต่ำกว่า40กิโลเมตรต่อชั่วโมงลงมานะครับระหว่างที่ระบบ Hill Descent Control ทำงานเนี่ยผมสังเกตว่ามีการรีเจนด้วยนะครับประมาณ-5 กิโลวัตต์เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับคือถ้ามีการรีเจนร่วมด้วยเนี่ยเบรกอาจจะไม่ร้อนมากก็ได้ต้องขับลงไปบริเวณจุดพักรถดูก่อนนะครับถึงเราจะรู้จากบริเวณจุดนี้นะครับเริ่มลงทางชันละผมยกเท้าจากคันเร่งที่ความเร็ว40ระบบยังไม่ทำงานนะครับต้องค่อยๆเหยียบเบรกให้ความเร็วต่ำกว่า40ลงมาตอนนี้สัญลักษณ์ Hill Descent Control กระพริบนะครับถ้ากระพริบเนี่ยคือระบบกำลังทำงานอยู่นะครับเป็นสีเขียวอยู่ทางด้านขวาบริเวณตรงนี้นะครับส่วนค่าการรีเจนจะอยู่ประมาณ-6 -7 กิโลวัตต์ผมลองเหยียบเบรก
เหยียบเบรกเนี่ยมีการรีเจนเพิ่มนะครับเซตมาแบบนี้ถือว่าโอเคนะอาจจะใช้เบรกเยอะหน่อยแต่ว่าเมื่อเราเหยียบเบรกลงไปเนี่ยเขาเอารีเจนมาช่วยนะครับบางคันถ้าเราเปิดใช้งานระบบนี้แล้วเนี่ยเหยียบเบรกลงไปเนี่ยไม่รีเจนนะครับตอนนี้รีเจนประมาณ-3 กิโลวัตต์นะครับคือถ้ารีเจนมันจะเป็นตัวเลขติดลบก็คือรีเจนไฟกลับเข้ามาได้ประมาณ 2-3 กิโลวัตต์เราจะรู้สึกได้เลยถึงตัวรถเขาพยายามควบคุมระบบเบรกอยู่นะครับค่อยๆจับเบรกไว้คือระบบนี้เนี่ยจะทำงานร่วมกับพวกระบบ ABS นะครับถ้าถนนที่มันลื่นหน่อยนะก็จะมี ABS เข้ามาทำงานด้วยนะครับไม่ให้ลื่นถลายเผื่อเราไปลงทางแบบที่ผมบอกนะมันอันตรายนะสมมติเราเหยียบเบรกไม่ถูกนะไปเหยียบเบรกแรงๆแล้วถนนมันเป็นหินกรวดเนี่ยรถมันก็จะถลายไปได้นะครับมันก็เบรกไม่อยู่ไม่เหมือนเนี่ยที่เป็นทางลาดยางทางคอนกรีตนะครับถ้าไม่ใช่หน้าฝนมันก็ไม่ได้ลื่นมากขนาดนั้นผมลองเอากระจกลงไว้ด้วยนิดนึงนะคือถ้าเราลงเขายาวๆเนี่ยถ้าอยากรู้ว่าเบรกยังปกติหรือเปล่าก็อาจจะเปิดกระจกช่วยนะครับถ้าเริ่มมีกลิ่นไหม้เข้ามานี้ต้องลองจอดดูสักหน่อยเนี่ยตอนนี้ความเร็วอยู่ประมาณ18 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรีเจน-1 กิโลวัตต์นะครับคือความรู้สึกมันรู้สึกได้เลยว่าเบรกกำลังทำงานอยู่นะครับพยายามแบบค่อยๆแตะชะลอความเร็วลงเรื่อยๆอะไรแวบๆน่าจะยังไม่ใช่ควัน ไม่แน่ใจแต่ยังไม่มีกลิ่นอากาศข้างนอกเย็นดีนะครับผมว่า Hill Descent Control เนี่ยก็ไม่ได้เหมาะกับการลงทางลาดชันยาวๆด้วยใช่ครับอันนี้ผมต้องทดสอบให้ดูเพราะว่าบางท่านเนี่ยยังไม่ทราบนะครับว่าระบบนี้ไม่ควรใช้กับเส้นทางที่เป็นแบบนี้คือเราก็เห็นแหละก็เขาเขียนว่าระบบช่วยลงทางลาดชันก็เปิดใช้มันก็ลงแบบความเร็วช้าดีรู้สึกปลอดภัยในความเร็วนะครับแต่ว่าเขาใช้เบรกเนี่ยช่วยชะลอความเร็วซึ่งถ้าทำแบบนี้ไปนานๆมันเหมือนเราเหยียบเบรกเลียเบรกในรถน้ำมันนะครับลงแบบนี้ไปนานๆอุณหภูมิจานเบรกสูงมากๆมันจะเริ่มเบรกเฟดแล้วก็เบรกไม่อยู่ก็อันตรายได้นะครับถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยเราใช้ระบบรีเจนเขาจะใช้มอเตอร์ช่วยหน่วงความเร็วเวลาที่ลงเขาแล้วก็ใช้เบรกช่วยในบางจังหวะที่เราจะเหยียบเบรกให้รถหยุดนิ่งนะครับอุณหภูมิจานเบรกเนี่ยมันจะไม่สูงมากเดี๋ยวได้ทดสอบเทียบกันให้ดูนะครับตอนนี้ลงโดยการใช้ Hill Descent ไปก่อนแต่ถ้าเมื่อกี้ผมลองเร่งความเร็วขึ้นมานิดนึงแล้วก็ยกเท้าจากคันเร่งบางจังหวะมันมีอาการแบบจับเบรกแล้วก็ไม่สมูทนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะแค่บางจังหวะนะครับผมว่าอุณหภูมิจานเบรกน่าจะ150 องศาขึ้นนะแล้วก็ถ้าเราขับลงแบบนี้เนี่ยเราแทบจะไม่ได้แบตเตอรี่กลับคืนเลยนะครับขึ้นไปมีอยู่53ลงมาขนาดนี้เนี่ยก็ยังเหลือ53คืออย่างที่ผมบอกไปนะถ้าเราลงด้วยการรีเจนเนี่ยเราน่าจะเริ่มได้แบตเตอรี่กลับคืนมาแล้วสัก 1% นะตอนนี้ก็มีการรีเจนอยู่นิดๆนะครับประมาณ5 กิโลวัตต์ด้านหลังมีรถตามมาพอดีแล้วเราก็กำลังจะถึงบริเวณจุดพักรถนะครับจอดแล้วก็วัดอุณหภูมิจานเบรกก่อนขับกลับขึ้นไปใหม่ตรงนี้นะครับมาถึงจุดพักรถแล้วช่วงเทศกาลเนี่ยเราก็รถมาพอดีรีบไปก่อนสามารถจอดพักรถตรงนี้นะครับถ้าเราขับตามรถเขาลงมาเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าจานเบรกน่าจะร้อนนะเดี๋ยวไปวัดอุณหภูมิจานเบรกดูโอ้โหมีกลิ่นเข้ามาชัดแล้วกลิ่นขนาดนี้ไม่ต้องสืบมี200เดี๋ยวดูก่อนอาจจะ190 180โอ้โหมาดูที่อุณหภูมิจานเบรกนะครับล้อหน้าผมเห็นแวบๆว่านี่สูงสุด180 องศานะครับเกือบ190เลยนะแล้วก็มาดูที่จานเบรกหลังนะครับจานเบรกหลังก็ใกล้เคียงกันนะครับเกือบ190 องศาเลยทีเดียวนี่นะครับทดสอบให้ดูแล้วนะถ้าเราลงด้วยระบบ Hill Descent Control เนี่ยจานเบรกมันจะร้อนนะครับเขาใช้เบรกเนี่ยเป็นหลักแล้วเดี๋ยวค่อยดูตอนกลับนะครับเดี๋ยวผมลงแบบใช้รีเจนอย่างเดียวเราดูว่าอุณหภูมิจานเบรกเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ
จานเบรกร้อนเลยนะครับก็ได้เห็นกันไปแล้วนะคือพอจอดปุ๊บกลิ่นมาเลยแล้วก็รอบนี้ขับขึ้นนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนตอนนี้เรายังอยู่ในโหมดนุ่มสบายนะครับขับลงมาด้วยโหมดนุ่มสบายลองขับขึ้นด้วยโหมดนุ่มสบายนะครับแล้วก็ลองขับแบบปกตินะค่อยๆขึ้นไปเมื่อกี้ขึ้นด้วยโหมดสปอร์ตนะครับเร่งขึ้นแบบเต็มที่ค่อยๆเหยียบคันเร่งเพิ่มความเร็วนะครับพอความเร็วขึ้นมา 40-50 นะครับมันก็ไปได้แบบง่ายๆแล้วเนี่ยไม่ต้องใช้ความพยายามเลยนะครับถ้าเราเทียบกับรถน้ำมันที่มีแรงม้าใกล้เคียงกันเนี่ยเสียงเครื่องเนี่ยผมว่ามาเต็มแล้วนะต้องเร่งรอบนะครับให้แรงบิดมันมาพอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยทำให้การขับขึ้นเขาทำได้ง่ายขึ้นนะครับและยิ่งระบบในรถคันนี้ที่ให้มาเวลาที่เราหยุดบริเวณเนินชันนะครับมันก็ไม่ถอยหลังด้วยทำให้เราไม่กังวลแล้วก็ตกใจนะตรงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ชันมากๆนะครับพอรถวิ่งอยู่บริเวณจุดนี้ผมไม่ได้กดคันเร่งลงไปลึกมากนะครับค่อยๆให้รถขึ้นไปเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราต้องกดคันเร่งลึกกว่าเดิมสักหน่อยการใช้พลังงานตอนนี้เนี่ยอยู่สักประมาณ 70% นะครับต้องเหยียบลึกขึ้นไปอีกความเร็ว50คือตามองอาจจะไม่ได้เหมือนว่าชันมากแต่มันเป็นการแบบชันยาวๆมาเลยนะครับเมื่อกี้มีป้ายอยู่นะทางชัน 8% นะครับ 8% เนี่ยก็จะหมายถึงว่าในระยะทาง100 เมตรเนี่ยความสูงมันเพิ่มขึ้น8 เมตรนะครับขึ้นในโหมดนุ่มสบายก็ขึ้นได้ไม่ได้ยากเลยนะครับและตอนนี้แบตเราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย 50% นะครับก็จะรู้สึกว่ามันก็ค่อยๆไปนะไม่เหนื่อยแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบปรุดปราดใช่ครับจะรู้สึกว่ามันต้องเหยียบคันเร่งลึกหน่อยช่วงที่เป็นทางชันหนักๆบริเวณเมื่อกี้แหละมันชันต่อเนื่องยาวๆนะครับแล้วก็เนินสุดท้ายนะครับเมื่อกี้ที่เร่งขึ้นตรงนี้ต้องกดลงไปลึกหน่อยพอความเร็วขึ้นมาละ40 ทีนี้เนี่ยมันจะพุ่งแล้วนะครับนี่โหมดนุ่มสบายนะโอ้โหแรงกว่ารอบแรกนะโอ้80 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้โหจัดเต็มนะครับหายห่วงนะคันนี้โอ้รู้สึกชอบเลยนะครับเข้าโค้งก็ทำได้ดีสนุกดีแล้วนี่มาขึ้นทางชันได้แบบไม่เจอปัญหาอะไรเลยนะแบบบรรทุกน้ำหนักมาเพิ่มอีก200 กิโลด้วยรอบนี้ขึ้นมาถึงนี่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะขับไปสถานีเกษตรหลวงอ่างขางนะครับขับเข้ามาในสถานีเกษตรหลวงอ่างขางแล้วนะครับเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนเนี่ยตรงนี้ต้นซากุระแบบชมพูตลอดแนวเลยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผลิใบออกมาแล้วนะครับตรงกลางเนี่ยยังเหลือดอกชมพูอยู่บ้างนิดนึงนะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผลิใบออกมาเขียวแทบหมดแล้วนะขนาดว่าโซนนี้เนี่ยตัวดอกบานท้ายๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองคือบานช้ากว่าโซนอื่นใช่ทางนู้นก็ยังเหลืออยู่นิดหน่อยนะแต่เราก็ได้มาช่วงที่มันแบบบานสะพรั่งแบบเต็มพอดีด้วยนะครับตอนนั้นช่วงกลางเดือนมกราคมเนี่ยตรงนี้ก็เหลือชมพูอยู่นิดหน่อยแบตเตอรี่เพิ่มเป็น 50% นะครับได้มา 2% อากาศเย็นๆเลยนะครับตอนนี้ภายนอกน่าจะต่ำกว่า20 องศานะคิดว่าอากาศเย็นดีนะครับแต่รถคันนี้เนี่ยไม่มีบอกอุณหภูมิภายนอกนะครับตรงนี้เขาเริ่มตัดหญ้าไปแล้วด้วยนะแล้วก็เริ่มเป็นสีน้ำตาลนะครับแต่พวกต้นซากุระทั้งหลายเนี่ยเป็นสีเขียวไปหมดแล้วเพราะว่าใบออกมาตรงนี้ยังสวยอยู่นะครับบริเวณนี้โดนแดดด้วยเนี่ยถ้าโดนแดดเนี่ยมันจะสวยดีนะครับสวยมากนี่วันนี้สิ้นเดือนพอดีนะครับ31 มกราคม 2569 ด้านขวามือสวนเฉลิมพระเกียรตินะครับเนี่ยดอกไม้ก็เริ่มโรยแล้วทางซ้ายมือจะเป็นสโมสรอ่างขางนะครับร้านอาหารเปิดถึง 2 ทุ่มในช่วงฤดูท่องเที่ยวแบบนี้นะครับ
ช่วงนี้ยังมีแดดอยู่ก็ยังไม่หนาวมากนะครับเดี๋ยวถ้าเริ่มค่ำแล้วเนี่ยน่าจะหนาวละตรงนี้เหลืออยู่นิดนึงคือถนนตรงนี้ค่อนข้างแคบนะครับเราจะขับอยู่ประมาณกลางเลนหน่อยนะด้านขวามือเนี่ยผมว่าน่าจะไม่เหลือดอกแล้วนะครับมองไปมีแต่สีเขียวทางซ้ายมือนะครับอันนี้คือวนมันก็จะวนกลับไปตรงบริเวณทางเข้านะครับเหลืออยู่ตรงนี้นิดหน่อยข้างหน้านั่นอีกคือกลายเป็นสีเขียวหมดเลยถ้าเทียบกับสักประมาณ 2-3 อาทิตย์ก่อนหน้านี้นะนี่มือบริเวณนี้นะครับยังเป็นชมพูอยู่แล้วก็บริเวณซ้ายมือเนี่ยอันนี้เป็นต้นบวยนะครับก็เขียวหมดแล้วเหลืออยู่ต้นเดียวที่มีดอกก็จะเป็นสีขาวๆนะแล้วก็ขวามือตรงนี้ยังเป็นสีชมพูอยู่นะครับบริเวณด้านหน้าเนี่ยตอนนั้นก็มาแวะถ่ายรูปนะครับเขียวหมดเลยตรงจุดนี้นะครับใบออกมาเต็มต้นแล้วนะครับเหลือบริเวณด้านหน้านี้อีกนิดนึงนะที่ยังเป็นสีชมพูนะครับแค่นี้เองก็หมดแล้วนะครับสำหรับซากุระในสถานีเกษตรหลวงอ่างขางตอนนี้มาจอดอยู่บริเวณหน้าสวนบ๊วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการพับเบาะด้านหลังให้ดูนะครับแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นที่นอนนะคือพับราบนะครับแต่วันนี้ไม่ได้พกที่นอนมาด้วยแต่จะลองพับเบาะให้ดูแล้วก็เวลาที่มานอนแคมปิ้งเนี่ยเราต้องการทำให้พื้นที่ด้านหลังมันเรียบแล้วก็ไม่มีของนะครับตอนนี้เนี่ยผมย้ายพวกของมาเก็บไว้ที่ฟรังก์ด้านหน้านะครับพอมีที่เก็บของแบบนี้เนี่ยสะดวกดีนะครับคือเราสามารถเอาพวกกระเป๋าหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมาเก็บไว้ที่ด้านหน้าได้แล้วก็ทีนี้ไปดูที่ด้านหลังกันครับที่บอกว่าเราใส่ตัวกล่องอุปกรณ์เสริมมาแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยบริเวณนี้มันจะเรียบเสมอละด้านล่างเนี่ยเราเอาของลงไปเก็บไว้ได้นะครับปูนยังอยู่2ถุงแล้วก็อุปกรณ์อีกนิดนึงนะครับมีซื้อส้มมาด้วยแล้วตอนนี้ปิดไว้ก่อนนะแล้วก็อันนี้คืออุปกรณ์นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าใช้ยังไงนะสำหรับอันนี้ทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับที่เป็นที่บังของด้านท้ายก็ยกออกแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับเนี่ยออกมาได้ง่ายๆเลยอันนี้ให้เชงถือไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปพับเบาะตัวนี้คือที่เก็บของเขาเก็บได้เยอะจริงนะครับจีลี่ทั้ง Geely EX5 แล้วก็ EX2 ที่เป็นรถคันเล็กแบบนี้ตรงนี้เนี่ยปูนทั้งหมด8ถุงนะครับมันสามารถสอดเข้าไปด้านใต้เบาะตรงนี้ได้แล้วก็ลองพับตรงนี้ดูนะครับปึ๊บพับลงมาตอนนี้เสมอกันแล้วนะครับโดยตัวกล่องอุปกรณ์เสริมนี้นะครับทำให้มันพื้นที่เสมอกันแล้วก็ทางนู้นพอเชงพับลงมานะครับนี่เสมอกันแล้วแต่ทีนี้บริเวณตรงนี้นะครับที่มันยังเว้นว่างอยู่เดี๋ยวจะเอาอุปกรณ์ตัวนั้นนะครับมาต่อบริเวณตรงนี้ตอนนี้เนี่ยเอาอุปกรณ์เสริมมาต่อบริเวณนี้แล้วนะครับชิ้นนี้เนี่ยหาซื้อได้ใน Shopee นะครับเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ด้วยราคาประมาณ 200-300 บาทใช้ได้กับรถหลายรุ่นเลยนะครับเวลาที่เราพับเบาะลงมาแล้วเนี่ยมันยังเหลือช่องว่างตรงนี้พอเราเอามาต่อเสร็จนะครับทีนี้เราจะสามารถวางที่นอนลงมาตรงนี้ได้ละคือดึงให้มันตึงๆนะครับมันจะได้รับน้ำหนักตรงนี้ไว้ได้มีหลายไซส์นะครับอย่างเช่นไซส์ที่ผมเอามาทำให้ดูเนี่ยอันนี้มันแค่40เซนนะถ้าใครต้องการที่มันลึกหรือยาวกว่านี้นะครับอาจจะเลือกเป็น60เซนแล้วก็เลื่อนเบาะขึ้นไปข้างหน้าอีกก็จะได้พื้นที่ตรงนี้เพิ่มนะครับเนี่ยผมถ่ายให้ดูนะด้านล่างเนี่ยยังเหลือพื้นที่เก็บของนะครับจากประสบการณ์ที่เวลาไปนอนแคมปิ้งบนรถแล้วเราเดินทางกันมา2คนเนี่ยมันจะมีพวกสัมภาระต่างๆนะครับพอเราทำที่นอนมันจะต้องหาที่เก็บคันนี้เนี่ยมีที่เก็บเยอะนะที่ผมถ่ายให้ดูตรงนี้หรือเอาเก็บไว้บริเวณที่นั่งผู้โดยสารคือถ้านอนเนี่ยเราเอาของไปเก็บทั้งด้านหน้าทั้งฟรังก์แล้วก็ด้านท้ายตรงนี้เนี่ยตอนนี้เปิดขึ้นมาให้เห็นได้ชัดละคือพอเราใส่นี้เข้าไปปุ๊บด้านข้างเนี่ย
ก็มีที่เก็บอยู่ตรงนี้อีกด้วยเนี่ยก็เป็นเหมือนอีกล็อกหนึ่งทั้งซ้ายและขวานะครับได้เป็นที่นอนราบแบบนี้แล้วนะครับพอมีอุปกรณ์เสริมตัวนี้มาอันนี้เนี่ยราคาก็ประมาณ 2,000 บาทนะครับแต่พอรวมพวกโค้ดส่วนลดต่างๆแล้วก็เหลือประมาณ 1,700 1,800 นะครับแล้วก็จะมีรุ่นที่แพงขึ้นไปอีกก็ประมาณ 2-3,000 ตัวนี้เนี่ยผมจะให้ดูนะถ้าเราใช้ตัวแผ่นปิดตรงนี้นะครับอย่างน้อยผมว่าต้องเอาของมาวางไว้ด้วยไม่งั้นขับไปเนี่ยมันอาจจะสั่นคือมันไม่ได้ล็อกแบบดีมากนะครับเป็นแค่ปิดไว้แบบนี้อันนี้ก็คือรีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะสำหรับที่เก็บของด้านหลังตรงนี้นะครับใครสนใจอุปกรณ์เสริมนะคะทั้งตัวถาดจัดระเบียบตัวนี้แล้วก็ตัวแผ่นตัวนั้นนะคะก็สามารถกดในลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะเดี๋ยวผมจะวัดความลึกให้ดูนะครับว่าตอนนี้เราได้พื้นที่ขนาดไหนวัดไปถึงปลายที่เราต่อไปตรงนั้นนะถ้าไม่ต่อเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ130เซนติเมตรนะครับซึ่งถ้าไม่ใช่เด็กเนี่ยนอนไม่ได้เลยนะแต่พอเราตอกไปแล้วนะครับได้160เซนติเมตรนะครับนี่แล้วก็ยังสามารถขยับไปข้างหน้าได้อีกนิดนึงนะหรืออาจจะเอนเบาะไป180เซนอาจจะมีลุ้นนะครับหรืออาจจะต้องนอนคนเดียวเดี๋ยวลองวัดเฉียงๆนะถ้าแบบเฉียงเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาอีกแค่นิดนึงนะจับดีๆกันนะครับประมาณ165เซนตรงนี้ต้องเผื่อไว้หน่อยนะครับสมมุติเรานอนเฉียงเนี่ยขาเรามันไม่ได้ทิ่มแหลมมาตรงนี้อย่างเนี้ยอันนี้ก็เลยเผื่อที่ไว้นะครับแต่ว่าเบาะมันสามารถเอียงไปด้านหน้าได้อีกนิดนึงนะครับผมคิดว่า170เซนเนี่ยน่าจะพอมีลุ้นหรือว่าถ้าใครสูงประมาณเรานะครับไม่เกิน160เซนติเมตรคิดว่าไม่มีปัญหานะเดี๋ยวผมลองขึ้นไปดูหน่อยนะเนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับตอนนี้ถ้าเราทับคือจะต้องเอาที่นอนเนี่ยมาทับไว้จะโอเคถ้าพกฟูกมาด้วยก็สบายนอนได้แล้วอ่ะโอเคเลยนะพอดีเป๊ะเลยสำหรับ160เดี๋ยวเราลองปิดด้วยแป๊บนึงนะว่าปิดได้ไหมนี่นะครับเดี๋ยวให้เชงถ่ายเข้ามาดูข้างในนะได้อยู่นะสำหรับ160เซนนะครับแล้วก็หรือใครที่แบบไม่ถึง160นอน2คนเนี่ยยังพอได้นะผมว่าเดี๋ยวผมลองนอนแบบนอนเลยนะเนี่ยมันอาจจะต้องอย่างนี้นิดนึงแต่ว่าตรงนั้นมันก็จะต้องวางหมอนวางอะไรหน่อยเนาะใช่คือต้องวางปูที่นอนก่อนปูที่นอนลงไปแต่ว่าด้วยความที่รถเล็กแบบนี้นะเดี๋ยวผมลองอย่างนี้ดีกว่านอนน่าจะมีคนเฉียงนั่งได้ไหมเฮ้ยนั่งได้ดูดิพอดีป้าก้มอยู่นิดนึงหัวติดไม่ได้หัวติดเพดานแต่ว่าคือไม่คิดว่ามันจะนั่งได้เลยเนี่ยมันพอนั่งได้อยู่นิดนึงนะคือถ้าสูงไม่ถึง170พอได้อยู่แต่ถ้า170อาจจะต้องแบบนอนเฉียงนิดนึงหรือคนเดียวคืออันนี้คือแค่พอทำให้ดูคร่าวๆนะครับด้วยราคารถแล้วก็ไซซิ่งของรถเนี่ยมันปรับให้นอนราบแบบนี้ได้นี่ก็ Amazing แล้วใช่ผมว่าก็โอเคเลยดีไซน์มาดีใช่ครับนี้คร่าวๆสำหรับการนอนแคมปิ้งกับคันนี้แต่ว่าพอฝาท้ายไม่เป็นไฟฟ้าเนี่ยถ้าเราจะเปิดออกไปก็อาจจะต้องลงจากประตูข้างหรือว่าให้คนข้างหลังเปิดให้ผมไม่แน่ใจอย่างหนึ่งนะมันเป็นปุ่มปลดล็อกไฟฟ้าถ้าในแอปนะครับผมไม่แน่ใจว่าในแอปเนี่ยเขาสามารถกดปลดล็อกได้หรือเปล่าถ้าแอปปลดล็อกได้ก็น่าจะเปิดออกไปได้นะครับอันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ไฟห้องโดยสารตรงนี้ก็สว่างดีนะครับโอเคนี่ก็6 โมงกว่าแล้วเดี๋ยวลองใช้งาน V2L ให้ดูนะครับอันนี้ลองในส่วนของที่นอนให้ดูแล้วก็โอเคนะเผื่อใครจะไปนอนแคมปิ้งนะครับรถก็มีให้แคมป์โหมดมานะก็อันนี้ก็หายห่วงนะครับมีแคมป์โหมดเพียงแต่ว่ารถเนี่ยจะไม่มีฮีเตอร์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปนอนในที่ที่อากาศหนาวเนี่ยแล้วแอร์คันนี้ก็ไม่ได้เป็นแอร์แบบกำหนดอุณหภูมิก็จะหนาวมากอยู่แค่ขับรถมาเมื่อคืนก็หนาวแล้วนะครับถ้าสมมติว่าเราไปนอนที่อากาศไม่ได้หนาวอย่างเช่นริมทะเลอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีพื้นที่แคมปิ้งที่ให้รถไฟฟ้าเข้าไปจอดได้อันนี้ก็เย็นสบายโอเคเลยนะโอเคเดี๋ยวพาไปดูโหมดแคมปิ้งนะครับผมไม่ได้ต่อใหม่ไปด้วยเมื่อกี้เสียงอาจจะค่อยหน่อยนิดนึงนะพอเราปรับที่นอนเสร็จแล้วคราวนี้เรามาดูโหมดบนหน้าจอนะครับกดออกไปตรงไหนตรงนี้นะครับมีพื้นที่แคมปิ้งลองกดดูแคมปิ้งนะครับเขาก็จะมีข้อความต่างๆบอกนะว่ามันจะใช้แคมปิ้งได้จน
แบตเหลือ 20%เนี่ยก็อันนี้เข้าโหมดแคมป์แล้วนะครับแล้วก็ระหว่างที่ใช้โหมดแคมป์เนี่ยสามารถตั้งค่า V2L ได้นะตรงนี้มันก็จะมาในโหมดนี้นะครับพอเราเสียบอุปกรณ์ V2L เข้าแล้วก็กดเริ่มจ่ายไฟนะครับเดี๋ยวผมจะเอาอุปกรณ์ V2L มาเสียบให้ดูกลับออกมาที่แคมปิ้งลองกดตรงนี้ดูนะครับในโหมดแคมปิ้งนะครับเราสามารถกดให้เป็นพื้นหลังสีดำได้นะเวลาที่ขับรถเนี่ยอยากปิดจอมันปิดไม่ได้นะครับอันนี้คือเขาเปลี่ยนให้เป็นแบ็กกราวด์สีดำเวลาที่เรานอนนะครับลองอีกครั้งหนึ่งนะกดตรงนี้ไฟแอมเบียนไลท์เนี่ยจะปิดลงไปด้วยนะครับแตะที่หน้าจอไฟแอมเบียนไลท์เปิดขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นข้อความบอกเฉยๆนะครับกดตรงนี้เพื่อออกจากโหมดแคมปิ้งตอนนี้เปิดโหมดแคมปิ้งอยู่นะผมจะพาไปดูด้านหน้ารถนะครับคือมันมีสัญลักษณ์ไฟขึ้นอยู่ไฟ Daytime ติดอยู่นะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยก้านไฟเขาอยู่ตรงนี้เราสามารถหมุนปิดได้นะครับปึ๊บปิดหมดแล้วนะบนหน้าจอคราวนี้มาดูที่ไฟ Daytime นะครับสามารถปิดได้นะไปนอนแคมปิ้งไฟไม่ไปแยงตาคนอื่นนะครับอันนี้เป็นจุดหลักๆนะครับเวลาที่ใช้งานแคมปิ้งก็จะมีเรื่องไฟเรื่องโหมดแคมปิ้งต่างๆข้างหลังก็ลองพับให้ดูแล้วเนี่ยพื้นที่ด้านหลังยังเหลือนะครับแล้วก็ผมลองเลื่อนเบาะไปอีกนะเบาะเนี่ยสุดแล้วนะครับเราอาจจะต้องใช้วิธีเอนตรงพนักพิงเนี่ยขึ้นมาหน่อยมันก็จะได้พื้นที่เพิ่มขึ้นมาอีกสักประมาณ10เซนนะผมว่าพอเราเอียงไปแล้วหรือ10กว่าๆนะครับอันนี้โดยประมาณนะส่วนจอตรงนี้เนี่ยด้านหน้าคนขับอาจจะเอาแสงลงได้ไม่สุดนะครับได้แต่เปลี่ยนหน้าจอกลางให้เป็นสีดำนะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ V2L นะครับก็หาซื้อได้ใน Shopee นะครับถ้าเป็นตัวเนี้ยราคาไม่กี่บาทแล้วก็จะมีรุ่นที่เป็นพร้อมปลั๊กพ่วงมาเลยนะครับอันนั้นเดี๋ยวผมก็ลงลิงก์ไว้ให้อันนี้เราเอามาเสียบที่บริเวณพอร์ตชาร์จนะครับเขาสามารถจ่ายกระแสไฟออกมาได้อันนี้พอเสียบเข้าไปเนี่ยไฟยังไม่จ่ายออกมานะครับจะต้องไปดูที่หน้าจอรถก่อนเดี๋ยวผมให้ดูเราจะต้องกดเริ่มนะครับเริ่มให้จ่ายไฟออกมาตรงนี้แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับปล่อยพลังงานนะเลื่อนมาตรงนี้เริ่มจ่ายไฟนะครับก็จะมีบอกที่ตรงนี้ละพลังงานที่ใช้ไปนะครับตรงนี้จะบอกเป็นกิโลวัตต์อเวอร์นะครับจำนวนหน่วยไฟกำลังไฟแรงดันไฟกระแสไฟตอนนี้ยังไม่ได้เสียบใช้งานอะไรมันเลยจ่าย220โวลต์แต่ว่ากระแสเนี่ยเป็น0แอมป์อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาอุปกรณ์มาต่อให้ดูนะแล้วก็กลับมาดูบริเวณพอร์ตชาร์จนะครับเป็นไฟสีน้ำเงินติดขึ้นมาแล้วก็คือปล่อย220โวลต์ออกมาแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเอาอุปกรณ์มาต่อไฟ220โวลต์แล้วนะครับแล้วก็ถ้าใครจะมานอนที่อากาศหนาวจริงๆบนดอยแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมบอกวิธีให้ที่ผมเสียบอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นฮีตเตอร์นะครับเอามาใช้งานที่ดอยอ่างขางเมื่อ2อาทิตย์ก่อนนะนี่นะครับเสียบฮีตเตอร์อยู่นี่ตัวนี้ปล่อยลมร้อนออกมาเลยนะครับเดี๋ยวผมถ่ายผ่านกล้องจับความร้อนให้ดูลมที่ออกมาเนี่ยร้อนเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าตอนนี้เนี่ยเขาใช้กระแสไฟกำลังไฟอยู่เท่าไหร่นะครับตัวนี้600วัตต์นะสเปคเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับแบตเราเหลืออยู่ 48% ละเนี่ยกำลังไฟ 0.5 กิโลวัตต์นะครับก็ประมาณ500วัตต์แรงดันไฟ230โวลต์กระแสไฟ 2.3 แอมป์นะครับก็สามารถนอนแคมปิ้งแบบอุ่นๆได้แล้วนะครับนี่นะครับคือเราอาจจะหาพวกปลั๊กพ่วงที่สายมันเล็กกว่านี้มาก็ได้นะเราก็เอาลอดเข้ามาบริเวณนี้มันจะผ่านขอบยางตรงนี้เราก็สามารถปิดประตูไว้ได้นะครับเนี่ยพอดีเลยนะครับให้มันปิดไว้แบบนี้มาดูตรงนี้ครับได้ฮีเตอร์ในรถมาแล้วอาจจะหาตำแหน่งเหมาะๆนะครับเอาไปวางไว้บริเวณตรงกลางด้านหน้าก็ได้ให้มันเป่าเป็นลมอุ่นๆมานะครับเพราะว่าลมที่ออกมาจากตรงนี้เนี่ยมันร้อนใช้ได้เลยนะครับถ้าเอามาวางไว้ใกล้ๆเวลาที่เรานอนเนี่ยอาจจะกลิ้งมาโดนก็ได้หรือใครมีวิธี DIY ก็อาจจะลองคิดกันดูนะครับว่าจะเอาฮีตเตอร์ตัวนี้เนี่ยไปไว้บริเวณไหนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราได้ฮีตเตอร์มาในรถคันนี้แล้วนะครับดูผ่านกล้องจับความร้อนนะครับจะเห็นว่าไอร้อนเนี่ยออกมาจากฮีตเตอร์อุณหภูมิอยู่
50 ถึง 168 องศาเลยนะครับบริเวณตะแกรงเนี่ยที่มันโดนความร้อนผมเลยบอกว่าเราต้องหาตำแหน่งดีๆนะวางไว้ต้องระวังนะครับมันร้อนมากเลยถ้าจะเอาเครื่องนี้มาใช้จริงๆแต่ใน Shopee เนี่ยก็เห็นมีหลายรุ่นนะครับอย่างน้อยเนี่ยคันนี้สามารถจ่ายไฟ220โวลต์ออกมาได้เราอาจจะเลือกเป็นรุ่นอื่นก็ได้คือมีความร้อนอยู่ภายในรถแบบอุ่นๆเนี่ยก็โอเคนะเมื่อตอน2อาทิตย์ก่อนที่ผมมานอนในรถเหมือนกันน่ะถ้าไม่เปิดฮีเตอร์นี่หนาวเลยนะครับบริเวณกระจกข้างรถของเราเนี่ยพออุณหภูมิภายนอกต่ำๆเนี่ยมันจะแผ่ความเย็นเข้ามานะครับผ้าห่มยังเกือบจะเอาไม่อยู่เลยนะครับอันนี้แนะนำวิธีเพิ่มฮีเตอร์เข้าไปในรถในการนอนแคมปิ้งนะครับตอนนี้ก็เกือบ2 ทุ่มแล้วนะครับกินข้าวที่สโมสรอ่างขางแล้วก็วันนี้เดี๋ยวพาขับลงอ่างขางช่วงกลางคืนกับ Geely EX2 คันนี้นะครับก็น่าจะกลับไปถึงที่ตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยน่าจะสัก5 ทุ่มเที่ยงคืนนะครับแต่ขับกลับช่วงกลางคืนเนี่ยข้อดีคือรถจะน้อยหน่อยนะอาจจะทำความเร็วได้มากขึ้นอีกนิดนึงนะครับเส้นทางมันเป็นเส้นทางโค้งนะก็ขับเร็วมากไม่ได้นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยถ้ารถน้อยนะครับมันก็จะไม่ค่อยมีพวกรถบรรทุกนะครับถ้าเจอรถบรรทุกขับช้าๆเนี่ยจะต้องใช้ความเร็วประมาณ40-50ไปแบบยาวๆจนกว่าจะแซงได้นะครับขับกลับมาถึงจุดชมวิวม่อนสนแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 41% ก่อนขับมาจากที่สถานีเกษตรเนี่ยแบตเตอรี่เหลืออยู่ประมาณ 46-47% นะครับวันนี้คนยังมาแคมปิ้งกันเยอะอยู่เลยนะแล้วก็จากจุดนี้เดี๋ยวผมแวะวัดอุณหภูมิจานเบรกก่อนนะครับแล้วเราจะขับลงโดยการใช้รีเจนดูว่าขับลงไประยะทางยาวๆเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกจะเพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าไหร่นะครับอุณหภูมิจานเบรกหน้าสูงสุดไม่เกิน30องศานะครับแล้วก็อุณหภูมิจานเบรกหลังสูงสุดก็ไม่เกิน30องศาเหมือนกันนะครับแล้วเดี๋ยวลองขับลงทางชันแบบยาวๆไปจนถึงไร่ส้มชมัยพรนะครับแล้วเรามาวัดอุณหภูมิจานเบรกดูกันอีกครั้งหนึ่งรอบนี้เราขับลงแบบใช้รีเจนล้วนๆนะครับไม่ใช้ระบบ Hill Descent Control ตั้งการกู้คืนพลังงานไว้แบบสูงแล้วก็โหมดการขับขี่นะครับอยู่ที่โหมดนุ่มสบายเดี๋ยวตรงจุดนี้นะครับจะทดสอบการรีเจนที่ความเร็วต่ำดูนะครับให้ความเร็วต่ำกว่า20กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ลองเหยียบเบรกค่ารีเจนประมาณ-4-5 กิโลวัตต์นะครับลองหยุดก่อนนะแล้วก็ออกตัวใหม่นะครับความเร็วต่ำกว่า20ลองเหยียบเบรกก็ยังรีเจนได้นะครับแต่มันจะเป็นการรีเจนแบบเบาๆนะครับถ้าช่วงความเร็วต่ำกว่า20กิโลเมตรต่อชั่วโมงลงมาเนี่ยใช้งานทั้งระบบรีเจนแล้วก็ระบบเบรกนะครับคือรีเจนอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถทำให้รถหยุดนิ่งได้ก็จะต้องใช้เบรกด้วยนะครับจากจุดนี้ไปนะครับจะเริ่มลงทางชันแบบยาวๆแล้วนะครับถ้าเป็นการขับลงทางชันเนี่ยอย่างน้อยนะครับให้ความเร็วมากกว่า20กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปและเราก็สังเกตที่ค่าการรีเจนนะครับถ้าตัวเลขยังติดลบอยู่สำหรับคันนี้นะครับก็แสดงว่าระบบการรีเจนเนี่ยยังทำงานปกติคือถ้าอนาคตมีสถานีชาร์จบนดอยต่างๆนะครับอย่าชาร์จให้แบตเตอรี่มันใกล้กับ 100% ถ้าแบตเตอรี่ 100% เนี่ยหลายคันไม่สามารถรีเจนได้นะครับเขาก็จะไปใช้งานเบรกแทนคันนี้ก็เหมือนกันนะก็คือถ้าแบตเต็ม100เลยเนี่ยก็เกือบจะไม่รีเจนนะครับแต่ 99% ก็เริ่มรีเจนนิดนึงทีนี้พอเราขับลงไปเรื่อยๆนะครับแบตมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วเมื่อกี้ผมก็ลืมบอกไปนะครับแบตเรามีอยู่ 41% นะครับขับลงมาแล้วนิดนึงเดี๋ยวดูว่าขับลงไปถึงด้านล่างเนี่ยได้แบตเพิ่มมาอีกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้ลงทางชันนะครับความเร็วประมาณ20กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง30นะครับค่าการรีเจนอยู่ประมาณ-14 กิโลวัตต์นะครับบางคันก็อาจจะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็เปอร์เซ็นต์ติดลบนะครับตอนนี้ผมเปิดไฟสูงขึ้นมานะเพราะว่าขับพวกทางชันกลางคืนแบบนี้นะครับไฟหน้าเรามันก็ทิ่มลงก็ต้องเปิดไฟสูงช่วยแล้วเนี่ยผมมองด้านข้างไม่เห็นนะครับเลยกินเลนมานิดหน่อยมองขึ้นไปข้างบนก็เห็นไฟบริเวณร้านค้าจุดชมวิวม่อนสนเลยตอนนี้ผมเปิดกระจกด้านข้างไว้ด้วยนะครับก็คือจะให้อุณหภูมิภายในรถกับนอกรถเนี่ยมันเท่ากันกระจกหน้าจะได้ไม่เป็นฝ้านะครับ
คือถ้ามันเป็นฝ้าอยู่ที่ด้านนอกเนี่ยไม่สามารถใช้ที่ปัดน้ำฝนได้นะครับเพราะว่ากระจกเนี่ยยังเปื้อนอยู่ถ้าเราปัดกระจกไปมันก็จะเลอะกว่าเดิมอีกบริเวณนี้ลงเนินชันยาวๆนะครับผมปล่อยให้ความเร็วเพิ่มขึ้นมาเป็น 40-50 แล้วก็เหยียบเบรกลงไปนะครับรีเจนประมาณ-20 กิโลวัตต์นะทำไมค่าการรีเจนมันสูงสุดแค่-19 กิโลวัตต์แปลกใจช่วงขับทางตรงนะครับสามารถเหยียบให้รีเจนหนักสุดได้ยันประมาณ-70 กิโลวัตต์เลยนะครับนี่ก็ตั้งรีเจนไว้สูงสุดนะลองเป็นแบบกลางดูนะครับค่าการรีเจนจะต่างกันไหมตรงนี้มันเป็นทางราบนะครับมีอะไรเซตผิดปกติหรือเปล่าก็ไม่มีนะรีเจนสูงไหมลองรีเจนสูงอีกทีนะครับคือเมื่อกี้เนี่ยเหยียบเบรกหนักๆลองเร่งความเร็วตรงนี้ดูนะแล้วผมเหยียบเบรกรีเจนมันสุดประมาณ-21 กิโลวัตต์นะครับอันนี้แปลกใจไม่แน่ใจว่าทำไมตอนขับลงตอนนี้เนี่ยค่ารีเจนสูงสุดแค่ประมาณ-21 กิโลวัตต์นะครับไม่ถึง-31นะแต่ตอนที่ขับมากรุงเทพมาเชียงใหม่เมื่อวานนะครับผมลองขับเร็วๆนะแล้วก็ลองเหยียบเบรกแบบแรงๆนะครับมันก็ขึ้นไปแบบ-60 -70 กิโลวัตต์นะครับถ้ามันอยู่ประมาณ-21เนี่ยผมว่าอุณหภูมิจานเบรกก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาระดับหนึ่งเลยต้องพยายามไม่เหยียบค้างเยอะนะครับปล่อยให้เขารีเจนของเขาเองมันก็จะอยู่ประมาณ-19 กิโลวัตต์ในช่วงนี้-21 กิโลวัตต์นะครับคือตัวเลขยังไม่เกินไปกว่า-21 กิโลวัตต์นะครับแบตเตอรี่เราก็เหลือแค่ประมาณ40 กว่า%นะทำไมรีเจนมันเหมือนติดลิมิตอยู่นะครับเกี่ยวกับอุณหภูมิมันเย็นไปหรือเปล่าก็ไม่น่านะเราก็มาดูแบตเตอรี่นะครับเราได้เพิ่มมาละ 2% อย่างน้อยก็มีการรีเจนอยู่นะครับเนี่ยค่ารีเจนจะอยู่ประมาณ 19-20 กิโลวัตต์ลองเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับมีรถขึ้นมาพอดีเมื่อกี้ผมนึกว่าผมเปิดไฟสูงอยู่เลยจะกดปิดโอเคตรงจุดนี้นะครับยกเท้าจากคันเร่งตัวเลขการรีเจนจะวิ่งขึ้นมา22 กิโลวัตต์ละ23 24โอเคเพิ่มขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะบริเวณนี้นี่คือตรงทางชันตัว S หรือเปล่าเนี่ยจำไม่ได้นะครับมันมืดมากเลยน่าจะใช่นะจุดนี้ที่ความเร็วต่ำกว่า30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะมีเสียงจำลองเครื่องยนต์นะครับให้คนภายนอกเนี่ยได้ยินเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนโหมดการขับขี่หน่อยเอาเป็นแบบประหยัดดูนะมันจะรีเจนได้มากกว่าเดิมหรือเปล่าอันนี้สงสัยนะครับทำไมเหยียบเบรกแล้วมันไม่เกินกว่า-30 กิโลวัตต์ลองบริเวณจุดนี้นะครับตอนนี้อยู่-20กดเบรกเนี่ยค้างอยู่-21นะครับแล้วก็โหมดสปอร์ตดูสิก็เท่ากันอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเพราะอะไรเบรกแบบนุ่มนวลเกี่ยวไหมก็ไม่เกี่ยวนะครับแปลกดีไม่งั้นลงไปถึงข้างล่างเนี่ยช่วงที่ขับทางราบแล้วนะครับค่อยลองดูอีกครั้งหนึ่งหรือต้องขับความเร็วสูงเท่านั้นถึงจะรีเจนหนักถ้ารีเจนอยู่ประมาณนี้ผมว่าอุณหภูมิจานเบรกก็น่าจะขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับแต่คงไม่ร้อนระดับ180 องศาเหมือนตอนแรกนะครับตรงนี้ก็ใกล้จะถึงบริเวณโค้งหักศอกแล้วนะไฟสูงเนี่ยสว่างดีเลยนะครับอันนี้ไฟต่ำก็ไฟสูงระวังหลุมตรงนี้หลุมนะครับขับผ่านถนนบริเวณตรงนี้เนี่ยนุ่มนวลดีนะครับเนิ
นินชันหนักๆตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงจุดนี้ลองเร่งความเร็วแล้วก็เหยียบเบรกลบ20หลังจากโค้งนี้ไปนะครับมันจะเป็นทางตรงแบบนิดนึงที่พอจะทำความเร็วได้เนี่ยเดี๋ยวลองดูนะครับค่ากลางรีเจนจะเป็นยังไงบ้างความเร็ว60พอความเร็วสูงนะครับเมื่อกี้ขึ้นไปถึงประมาณลบ28กิโลวัตต์น่าจะเซตไว้ให้มันสัมพันธ์กับความเร็วด้วยหรือเปล่าเนี่ยความเร็วประมาณ70นะครับแล้วก็เหยียบเบรกลบ38กิโลวัตต์แรงขึ้นมากว่าเดิมหน่อยนะครับเมื่อวานนี้มันขึ้นไปลบ60-70ความเร็วอันนั้นระดับ120นะครับอาจจะมีส่วนนะแล้วแต่การเซตมาของแต่ละยี่ห้อนะครับบางยี่ห้อเนี่ยเราขับลงทางชันแค่เหยียบเบรกลงไปลึกๆเนี่ยค่าการรีเจนมันก็แรงขึ้นได้ละแต่อันนี้เมื่อกี้ที่เราใช้ความเร็วอยู่ไม่เกิน50กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยค่าการรีเจนสูงสุดมันไม่เกิน30กิโลวัตต์นะครับลองดูตรงจุดนี้ครั้งหนึ่งนะครับความเร็วเพิ่มขึ้นมาเป็น85แล้วก็ยกเท้าแล้วก็เหยียบเบรกเพิ่มอันเนี้ยลบ40กิโลวัตต์ต้องมีความเร็วมาด้วยนะครับถึงจะรีเจนได้แบบแรงๆนะครับอาจจะมีเสียงลมดังเข้ามาหน่อยนะครับใกล้จะถึงไร่ส้มชมัยพรแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าวันนี้เขาจะยังเปิดไฟไว้หรือเปล่าบริเวณนี้นี่มืดเลยนะถ้าไม่มีไฟรถเรานะครับมีไฟอยู่นะเดี๋ยวแวะเข้าไปวัดอุณหภูมิจานเบรกนะครับอาจจะมี100องศาได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะมาดูที่อุณหภูมิจานเบรกนะครับจานเบรกหน้าเนี่ยอุณหภูมิอยู่เกือบ180องศานะครับก็คือช่วงที่เราขับลงเนี่ยสังเกตว่าค่าการรีเจนไม่เกิน20กว่ากิโลวัตต์เขาเลยใช้เบรกมาช่วยนะครับถ้าสามารถรีเจนได้หนักๆเนี่ยเบรกมันจะไม่ทำงานเยอะแต่ถ้าเทียบกับตอนที่ขับลงด้วย Hill Descent Control ระยะทางสั้นๆอันนั้น180กว่าแล้วก็กลิ่นเบรกออกมาเลยนะครับอันนี้เนี่ยลงมายังไม่ได้กลิ่นเบรกนะทั้งที่อุณหภูมิใกล้เคียงกันแต่ยังไม่ร้อนเท่านั้นนะอันนั้น180กว่าแล้วนะครับส่วนด้านหลังอุณหภูมิสูงสุดก็ประมาณเท่าไหร่148นะครับประมาณ148องศาด้านหลังเนี่ยเขามีมอเตอร์รีเจนอยู่ด้วยก็เลยอุณหภูมิต่ำกว่านะครับด้านหน้าเนี่ยไม่มีมอเตอร์รีเจนนะครับใช้เบรกล้วนๆอุณหภูมิจานเบรกหลังก็จะต่ำกว่าแต่ตอนที่ลงด้วย Hill Descent Control ใช้เบรกล้วนๆทั้งหน้าและหลังนะครับอุณหภูมิจานเบรกสูงกว่าได้เห็นอุณหภูมิจานเบรกแล้วนะครับคันนี้เนี่ยถ้าความเร็วไม่ได้สูงมากเขาจะใช้การรีเจนเนี่ยมาช่วยได้น้อยกว่านะครับถ้าช่วงลงเขาเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เบรกให้ดีๆนะครับคือไม่กดเบรกมากกดเป็นระยะนะครับเมื่อกี้เนี่ยที่ลงมาคือผมเข้าใจว่าพอใช้รีเจนในหลายๆรุ่นนะครับถ้าเราเหยียบเบรกเนี่ยมันเป็นการเรียกใช้รีเจนให้หนักขึ้นเพื่อหน่วงความเร็วให้ช้าลงแต่ว่าคันนี้เนี่ยถ้าความเร็วยังต่ำอยู่ด้วยค่าการรีเจนมันก็จะต่ำไปตามนะครับเขาก็ใช้เบรกมาช่วยผมทดสอบเบรกหลายๆครั้งเนี่ยเลยทำให้อุณหภูมิจานเบรกสูงขึ้นมาด้วยนะครับคือถ้าพอเรารู้การทำงานของคันนี้แล้วหากไปขับลงเขานะครับเราก็คอยกดเบรกเป็นบางช่วงนะอุณหภูมิจานเบรกจะได้ไม่ร้อนมากนะครับแต่ถ้าเทียบกันกับที่ผมบอกไปนะคราวแรกลงด้วย Hill Descent อันนั้นคือเบรกจับตลอดทางเลยนะครับตั้งแต่ขับลงมันก็เลยอุณหภูมิร้อนมากทั้งที่ระยะน่าจะไม่เกิน2กิโลเมตรนะครับในรอบแรก 2-3 กิโลเมตรเต็มที่
นี่ลงมายาวๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูตรงจุดนี้นะเมื่อกี้เราวัดอุณหภูมิจันเบรกหน้าประมาณเกือบ180องศานะครับเดี๋ยวลงไปจนถึงห้วยแม่งอนคราวนี้ลองวัดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับมันจะมีช่วงเนินสุดท้ายที่เราทดสอบหยุดออกตัวตอนแรกนะครับรอบนี้ก็จะกดเบรกเฉพาะจุดที่ต้องชะลอความเร็วแล้วก่อนหน้านี้คือเพื่อทดสอบดูค่าการรีเจนนะครับแปลกใจว่าทำไมมันไม่รีเจนหนักก็เลยยิ่งทำความเร่งแล้วก็เบรกแรงๆยิ่งทำความเร่งแล้วก็เบรกแรงๆ ใช่ ก็เลย ก็ เป็น เลย สาเหตุว่าทำไม ใช้เบรกเยอะด้วยนะครับเบรกถึงได้อุณหภูมิสูงอากาศตอนนี้ก็ค่อนข้างหนาวเลยนะคะแต่เนื่องจากรถเนี่ยไม่ได้โชว์อุณหภูมิทั้งภายนอกแล้วก็ภายในรถเนี่ยไม่มีบอกเลยนะเราก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิที่เท่าไหร่ใช่ครับอย่างน้อยในรถปรับอุณหภูมิแอร์ไม่ได้แต่บอกอุณหภูมิภายนอกก็ยังดีอันนี้คือไม่มีบริเวณที่แสดงบอกอุณหภูมิภายนอกเลยนะครับถ้าจุดแบบนี้เนี่ยผมปล่อยให้รถเขาทำการรีเจนนะครับมันก็จะอยู่ประมาณ-21 กิโลวัตต์แต่ถ้าผมลองเลี้ยงความเร็วดีๆเนี่ยกดเบรกแค่บางช่วงดูนะครับแล้วก็ให้เป็นการรีเจนดูนะอย่างนี้เดี๋ยวดูนะว่าอุณหภูมิตอนลงไปถึงข้างล่างสุดจะเป็นเท่าไหร่นะครับใช้ให้ถูกจังหวะคือเขารีเจนช่วยหน่วงความเร็วแหละแต่พอความเร็วไม่สูงก็รีเจนได้ไม่หนักพอนะครับตรงจุดอย่างเงี้ยก็กดเป็นบางช่วงนะครับตรงนี้นี่เห็นวิวของเมืองด้วยเลยนะคะเห็นไฟข้างล่างระยิบระยับเลยคือความเร็วที่รู้สึกปลอดภัยนะครับก็คือไม่เกินสักประมาณ50กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้เนี่ยผมก็เบรกปล่อยนะครับความรู้สึกช่วงที่การรีเจนทำงานและหน่วงความเร็วมันจะแตกต่างกับตอนที่เราเปิด Hill Descent Control นะครับอันนั้นรู้สึกได้เลยว่าภาพเบรกจับกับจานเบรกแต่นี้มันจะเป็นแบบความรู้สึกหน่วงๆนะครับถ้าแบบนี้เนี่ยก็ค่อยๆปล่อยไหลลงไปคือมันน่าจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือพอความเร็วเราต่ำอยู่แล้วพอค่าการรีเจนขึ้นไปสุดที่ประมาณ-21 -22 กิโลวัตต์หลังจากนั้นเนี่ยถ้าผมเหยียบเบรกอันนั้นคือการใช้เบรกช่วยนะครับเพราะว่าค่ารีเจนมันสุดแล้วโดยปกติถ้ารีเจนทำงานต่อตัวเลขการรีเจนมันจะติดลบเพิ่มนะครับถ้าเป็นคันที่เขาสามารถรีเจนได้แบบว่าไม่สัมพันธ์กับความเร็วถึงแม้จะความเร็วต่ำแต่ถ้าเหยียบเบรกลงไปหนักๆเขาก็ไปสั่งให้มอเตอร์เนี่ยมันหน่วงแบบหนักขึ้นนะครับรีเจนหนักขึ้นตรงนี้ลงทางชันยาวๆแล้วลบประมาณ20กิโลวัตต์แต่ความเร็วสูงเกินผมก็แตะเบรกเป็นระยะนะครับก็เหมือนกับเวลาที่ขับรถน้ำมันนะอันนั้นจะมี Engine Brake ช่วยนะครับแต่อันนี้เรามี Regen ช่วยอยู่นิดนึงให้ความเร็วไม่เกิน50กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับลงด้วยความเร็วประมาณ40กว่ารีเจนมันจะไม่เกิน-21 กิโลวัตต์ผมก็แต่เบรกปล่อยเป็นระยะนะครับคราวนี้ถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับลองสังเกตดูนะครับใครที่เอามาลงดอยเนี่ยถ้าเป็นช่วงเทศกาลนั่นแปลว่าเวลามีรถอยู่ด้านหน้ามันจะทำความเร็วได้ไม่สูงถ้าเห็นค่าการรีเจนต่ำๆก็อาจจะระวังจุดนี้ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าจานเบรกเราอาจจะอุณหภูมิสูงได้นะแล้วก็ตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยววัดอุณหภูมิจานเบรกดูสักหน่อยว่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับตรงห้วยแม่งอนแล้วก็มาดูที่แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาแค่ 5% เองนะครับเพราะว่าเขารีเจนน้อยมันจริงๆมันควรจะได้สักแบบ 6-7% ขึ้นไปนะครับสำหรับแบตไซส์เล็กขนาดนี้ผมตอนแรกนึกว่าจะได้สัก10ด้วยซ้ำไปแต่ว่ารีเจนต่ำนะครับมาดูที่อุณหภูมิจานเบรกหน้านะครับ
ตอนนี้สูงสุดอยู่ที่126องศาคือเราขับมาเนี่ยมันก็มีการระบายความร้อนไปด้วยแล้วก็ใช้การเบรกได้แบบถูกวิธีแล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยพยายามกดเบรกซึ่งยังไม่เข้าใจการทำงานจานเบรกหลังนะครับก็สูงสุดแค่100องศาแล้วนะครับก็อย่างที่บอกไปนะด้านหลังเนี่ยมันจะไม่ร้อนเท่าด้านหน้านะครับเพราะว่าด้านหน้าเขาไม่มีมอเตอร์ต้องใช้ระบบเบรกอย่างเดียวด้านหลังเนี่ยทั้งมอเตอร์หน่วงความเร็วแล้วก็ใช้เบรกช่วยนะครับคราวนี้ก็ได้เห็นอุณหภูมิจานเบรกเทียบกันแล้วนะครับอันนี้เนี่ยพอเรารู้แล้วว่าการทำงานเป็นแบบไหนก็ใช้เบรกได้อย่างถูกต้องนะครับในช่วงแรกที่ขับลงจากจุดชมวิวม่อนสนมาตอนนั้นเนี่ยก็พยายามเหยียบเบรกให้ค่าการรีเจนมันสูงขึ้นแต่มันไม่สูงขึ้นตามก็จะเป็นแบบที่ผมบอกนะครับคือพอความเร็วต่ำหลังจากที่ตัวเลขติดลบ21กิโลวัตต์เนี่ยแล้วเรายังเหยียบเบรกลงไปอีกพอการรีเจนมันไม่หนักขึ้นจะเป็นการใช้เบรกนะครับสิ่งที่ต้องระวังก็คือถ้าขับลงดอยยาวๆช่วงเทศกาลนะใช้ความเร็วแบบ20กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วตัวเลขการรีเจนเนี่ยอยู่ต่ำกว่าลบ10กิโลวัตต์มันจะใกล้เคียงกับตอนแรกที่เราลงด้วย Hill Descent Control นะครับตอนนั้นอยู่แค่ประมาณลบ2ลบ3กิโลวัตต์เลยทีเดียวเนี่ยแต่พอขับบริเวณทางราบแบบนี้นะครับปล่อยไหลไปเนี่ยยกเท้าจากคันเร่งนะครับก็รีเจนประมาณลบ18ลบ19กิโลวัตต์ได้นะเร่งความเร็วขึ้นมานะครับ50-60กิโลเมตรต่อชั่วโมงแค่ยกเท้านะครับไม่เหยียบเบรกเนี่ยลบ26กิโลวัตต์แรงกว่าตอนที่ขับลงทางชันอีกนะลบ30ด้วยนะครับก็บางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกันแบบนี้นะครับแล้วก็อีกคันนึงเลยเนี่ยขับลงดอยอ่างขางแล้วก็จานเบรกร้อนก็คือ J-Coup 5 EV นะครับอันนั้นก็จะเบรกร้อนเหมือนกันแต่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยอันนั้น4ล้อนี้อุณหภูมิเบรกใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่อันนี้เนี่ยอุณหภูมิจานเบรกหลังจะเย็นกว่าข้างหน้าหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าใช้ระบบรีเจนช่วยแล้วผมว่าถึงแม้อุณหภูมิจานเบรกคันนี้จะร้อนเนี่ยแต่การรีเจนยังใช้มากกว่า J-Coup 5 นะครับความเร็ว70กว่านะครับยกเท้าจากคันเร่งรีเจนลบ30กิโลวัตต์เหยียบเบรกเพิ่มก็ขึ้นไปประมาณ40กิโลวัตต์นะครับขับกลับออกมาถึงเซเว่นแล้วนะครับจุดที่เราแวะก่อนที่จะขับขึ้นดอยอ่างขางแบตเตอรี่เหลืออยู่ 46% นะครับตอนที่ขับมาถึงเซเว่นแบตมี 77% ซึ่งถ้าลองหักลบกันดูแล้วนะครับก็ใช้ไปทั้งหมด 31% นะครับในการขับจากเซเว่นขึ้นอ่างขางแล้วก็ไปบริเวณสถานีเกษตรหลวงอ่างขางนะครับมีทดสอบ V2L ไปด้วยแล้วก็ขับลงกลับมาที่จุดนี้นะครับจากจุดนี้เนี่ยถ้าแบตเตอรี่เหลืออยู่ 46% แล้วเราขับกลับด้วยความเร็วสูงนะครับแบตเตอรี่มันจะไม่พอนะที่กลับไปถึงตัวเมืองเชียงใหม่เพราะว่าที่เราลองบวกลบกันดูนะครับตอนขับมามันใช้แบตสักประมาณ 49-50% นะครับแต่ขากลับเนี่ยมันจะประหยัดไฟกว่าที่ขับมาทีนี้พอเป็นกลางคืนเนี่ยรถโล่งแล้วนะครับก็คงใช้ความเร็วสูงขึ้นหน่อยก็อาจจะแวะชาร์จบริเวณเชียงดาวอีกสักครั้งนะครับก่อนที่จะขับกลับไปไม่งั้นก็ต้องไปชาร์จแถวๆพวกแม่โจ้นะครับซึ่งมันอาจจะต้องไปลุ้นอีกทีก็คือถ้าแวะจิ้มที่เชียงดาวสักแป๊บหนึ่งก็อาจจะดีนะบริเวณจุดนี้นะครับเป็นทางโล่งๆพอดีผมใช้ความเร็วประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ยกเท้าจากคันเร่งมันจะรีเจนประมาณลบ30กิโลวัตต์ก็เหมือนกับที่ทดสอบไปเมื่อวานนะครับทีนี้ลองความเร็ว100เหมือนเดิมแล้วก็เหยียบเบรกลงไปด้วยนะครับรีเจนลบ62กิโลวัตต์คือมันจะต้องมีความเร็วสูงด้วยนะครับถึงจะรีเจนได้หนักๆตอนนี้3 ทุ่มแล้วนะครับขับเส้นทางอ่างขางฝางเชียงดาวเนี่ยถ้าเป็นกลางคืนรถบรรทุกจะน้อยนะครับแล้วก็เป็นเส้นทางโค้งแบบนี้คันนี้เนี่ยก็เข้าโค้งได้ดีนะครับได้ขับแบบรถโล่งๆแบบนี้เนี่ยเข้าโค้งสนุกเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นช่วงกลางคืนก็ต้องคอยระวังสักหน่อยอันนี้มีไฟสูงที่สว่างดีเนี่ยก็โอเคนะครับนี่
ขับเข้าโค้งได้ดีเลยนะคือเส้นทางนี้เนี่ยเป็นเส้นทางที่ขับสนุกนะครับถ้ารถข้างหน้าน้อยๆนะมีรถมานะครับเป็นอีกหนึ่งคันที่ผมชอบนะครับในการขับเส้นทางอ่างขางคันที่ชอบสุดเนี่ยเป็น IM6 นะครับตัว Performance ขับเข้าโค้งสนุกดีมากเลยสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรถเล็กสุดเลยนะที่เข้าโค้งได้ดีในเส้นทางนี้นะครับแต่ผมก็ไม่ได้เอามาในหลายๆรุ่นนะครับแต่ด้วยราคาแล้วเนี่ยราคานี้เข้าโค้งเส้นนี้เนี่ยทำได้ดีเลยนะครับทุกคันเนี่ยที่ขับเส้นทางนี้บรรทุกน้ำหนักมาเหมือนกันนะครับขับมาถึงที่เชียงดาวแล้วนะครับแล้วก็ PEA เนี่ยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 24% ซึ่งตอนที่เราขับมาจากที่โรงแรมมาถึงที่ PA เนี่ยก็ใช้แบตไปประมาณ 24-25% นะครับเดี๋ยวแวะไปชาร์จแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยจุดกลับรถอยู่ใกล้ๆเลยนะครับอย่างน้อยเนี่ยชาร์จขึ้นไปสัก 35% นะครับเผื่อไว้หน่อยกลับไปถึงโรงแรมแบตเหลือสักประมาณ 10% อย่างนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นการชาร์จแบบเหมาจ่ายนะครับก็เลยจะขับไปถึงโรงแรมให้แบตเหลือน้อยๆหน่อยจะได้คุ้มค่าเหมาจ่ายนะครับสำหรับเส้นทางนี้เนี่ยต้องบอกว่าสถานีชาร์จยังน้อยหน่อยนะครับแล้วรถที่เป็นระยะวิ่งสั้นๆเนี่ยก็เลยต้องชาร์จทั้งขาไปแล้วก็ขากลับนะครับยิ่งถ้าไปนอนแคมป์เนี่ยก็ใช้แบตมากกว่านี้หรือว่าขับไปจุดอื่นๆด้วยนะครับเช่นขับไปไล่ชาไปจุดเที่ยวอื่นๆในดอยอ่างขางเนี่ยก็จะต้องกลับมาชาร์จที่จุดนี้แน่นอนเพราะมันจะขับไปได้ไม่ถึงที่ตัวเมืองนะครับถ้าอีกหน่อยเนี่ยมีจุดชาร์จอยู่แถวๆชัยปราการนะครับหรือก่อนทางขึ้นแบบดอยอ่างขางเนี่ยตรงนั้นมันจะเหมาะกว่าเพราะว่าถ้าเป็นแบบสเปคคันนี้นะครับ395กิโลเมตร NEDC ขับไปถึงเหลือแบตสัก 50% แล้วค่อยชาร์จแถวๆนั้นน่ะแล้วขับขึ้นมันจะไม่ต้องแบบแวะชาร์จแบบวันนี้นะครับที่เราต้องชาร์จเผื่อไว้ก่อนได้มา 25% ขับกลับมาต้องมาชาร์จเพิ่มอีกสัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์หรือ 20% เนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับที่ผมบอกเลยถ้าเราขับไปรวดเดียวไปถึงแถวๆทางขึ้นแล้วก็ชาร์จแถวๆนั้นได้แบตเพิ่มมาสัก 50% เนี่ยมันก็จะพอสำหรับขับกลับที่เชียงใหม่นะครับชาร์จไปทั้งหมด6นาทีนะครับได้แบตเตอรี่เพิ่มมา 12% รับได้เต็ม50กิโลวัตต์ตั้งแต่แบตเตอรี่24จน 36% เลยนะครับอันนี้นี่ก็น่าจะพอที่ขับกลับไปถึงที่โรงแรมแล้วนะครับแล้วก็พอเราขับออกมาจาก PEA เนี่ยไม่แน่ใจนะว่าตรงแยกนี้เขาให้กลับรถหรือเปล่านะครับดูตรงจุดนี้นะมีเครื่องหมายห้ามกลับรถนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยตรงไปก่อนนะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยมันจะมีปั๊ม PT อยู่ตรงนั้นนะครับเราก็กลับรถบริเวณนั้นแทนพอมาตรงนี้เนี่ยตรงนี้มันก็กลับรถไม่ได้นะครับคือผมยังไม่เคยขับวนกลับบริเวณนี้เลยนะก็เลยมานิดนึงนะครับขับเข้าปั๊มแล้วก็กลับออกมาเรียบร้อยนะครับคราวนี้ก็ขับยาวถึงที่โรงแรมได้แล้วนะแบตเตอรี่ 35% ช่วงที่ขับเข้าโค้งจากชัยปราการมาถึงเชียงดาวนะครับคือเรียกว่าเข้าโค้งสนุกดีเลยนะผมว่ามันมีความคล้ายกับ MG4 อยู่นะครับช่วงล่างด้านหลังมันติลิงก์เหมือนกันแล้วก็ขับเคลื่อนล้อหลังเหมือนกันนะครับคันนี้เนี่ยมันจะมีความนุ่มมากกว่าในตัว MG4 เนี่ยมันจะเฟิร์มกว่านี้นะครับข
คันนี้มันจะมีความนุ่มอยู่ถ้าเจอถนนที่เป็นคลื่นๆก็อาจจะมีแบบว่าเด้งๆนิดนึงตามคลื่นนะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะนะแต่ช่วงเข้าโค้งเนี่ยฟีลลิ่งความรู้สึกใกล้กันเลยนะครับคล้ายๆ MG4 เลยนะคือเวลาเข้าโค้งแล้วช่วงล่างด้านหลังเนี่ยมันรับไปตามโค้งได้ดีนะครับช่วงขากลับนะครับโค้งบริเวณนี้เนี่ยคันที่ผมขับและชอบในเรื่องเข้าโค้งเนี่ยคือ IM6 นะครับแล้วคันนี้เนี่ยมันขับเข้าโค้งช่วงนี้แล้วยังให้ความมั่นใจดีอยู่นะนี่แบบเป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่ชอบในการขับเส้นทางไปกลับอ่างขางนะนี่ครับขับความเร็วนี้แล้วก็เข้าโค้งช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นทั้งขึ้นแล้วก็ลงเนินนะครับแล้วก็เป็นโค้งแบบนี้ตอนนี้ขับกลับมาถึงแถวแม่โจ้นะครับแล้วก็ปั๊มบางจากข้างหน้าเนี่ยจะมีจุดชาร์จของ Spark EV แบตเตอรี่เหลืออยู่ 13% นะครับตอนที่เราแวะชาร์จที่ PEA เชียงดาวอ่ะเราชาร์จเพิ่มขึ้นมา 12% ถ้าไม่แวะชาร์จที่นั่นเลยเนี่ยมาถึงนี่จะเหลือ 1% ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับเพราะว่าพอแบตมีเยอะขึ้นผมก็ขับใช้ความเร็วสูงแต่ถ้าเราไม่ได้แวะชาร์จแบตแล้วคันนี้เป็น LFP ด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าช่วงแบตแบบต่ำๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะก็คงต้องขับแบบช้าๆค่อยๆนะครับเราแวะชาร์จแค่6นาทีขับกลับแบบเต็มที่มาเลยนะครับใช้ความเร็ว120มาเลยนะตรงนี้เดี๋ยวเรียวเข้าไปให้ดูนะครับเป็น Spark EV 180 กิโลวัตต์นะครับที่จุดนี้ตรงนี้นะครับด้านซ้ายมือเผื่อว่าใครขับกลับจากอ่างขางเนี่ยแบตอาจจะไม่พอที่ขับเข้าไปในเมืองแต่มาถึงจุดนี้ก็แวะชาร์จที่นี่ก่อนได้นะครับแล้วก็ถัดจากจุดนี้นะครับขับไปอีกประมาณ 1-2 กิโลเมตรที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะมี EV Station ที่อยู่ในปตท.นะครับคือถ้าแบตเหลือพอที่จะขับเข้ามาถึงสักแม่โจ้หรือว่าแม่ริมเนี่ยก็จะเริ่มมีสถานีชาร์จแล้วนะครับกลับมาถึงที่โรงแรมแล้วนะครับแบตเตอรี่เนี่ยเหลืออยู่ 9% ใช้ไปทั้งหมด 27% นะครับถ้าไม่แวะชาร์จเนี่ยกลับมาไม่ถึงแต่ส่วนหนึ่งก็คือพอชาร์จแล้วแบตมันเหลือเยอะความเร็วที่ใช้เนี่ยผมก็ขับมา120เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับพอขับช่วงกลางคืนเนี่ยรถมันจะโล่งกว่ากลางวันนะครับก็เลยใช้ความเร็วสูงถ้าเป็นช่วงกลางวันเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ความเร็วสูงได้ขนาดนี้นะครับจุดชาร์จยังว่างอยู่นะเดี๋ยวผมจอดชาร์จนะครับเนี่ยมาถึงแบตเหลือน้อยๆนะครับเมื่อคืนมาถึงแบตเหลือ 7% วันนี้เหลือ 9% ใช้เวลาชาร์จประมาณ6ชั่วโมงนะครับไม่ถึง6ชั่วโมงแหละประมาณเกือบ6ชั่วโมงนะครับแบตเต็ม 100% แบตเตอรี่เหลืออยู่ 9% นะครับแล้วก็ระยะทางที่เราขับไปทั้งหมดวันนี้ 343.1 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานรวมอยู่ที่ 14 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับขับไปกลับวันนี้เนี่ยใช้เวลาชาร์จรวมไปประมาณ 25-26 นาทีนะครับขาไปเนี่ยแวะชาร์จไป 19 นาทีแล้วก็ขากลับอีก 6 นาที ก่อนจะเข้าไปชาร์จเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูไฟรอบคันนะครับตอนนี้กดเปิดไฟฉุกเฉินไว้ให้เห็นตำแหน่งของไฟเลี้ยวนะครับอยู่บริเวณกระจกด้านข้างแล้วก็ไฟเลี้ยวของคันนี้เนี่ยข้างหน้าเขาจะอยู่บริเวณตำแหน่งตรงนั้นนะครับถ้าไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวหรือไฟฉุกเฉินเนี่ยตรงนี้จะไม่ติดเลยส่วน daytime running light เนี่ยจะอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้ก็ดูสวยดีนะครับรวมถึงตัวเลนไฟตรงนี้เนี่ยที่ถ่ายให้ดูเมื่อวานช่วงที่ขับมานะครับไฟก็ถือว่าสว่างอยู่ในระดับมาตรฐานนะครับไม่ได้ถึงกับเข้มมากแต่ตัวที่จะสว่างมากหน่อยเนี่ยก็จะเป็นไฟสูงนะครับเดี๋ยวลองกดเปิดไฟสูงบริเวณแถวนี้ให้ดูเนี่ยก็จะเป็นไฟสูงเดี๋ยวดูบริเวณโคมนะครับตอนที่กดเปิดไฟสูงเนี่ยมันก็จะอยู่ในโคมด้านในนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเดินดูทางฝั่งนี้หน่อยบริเวณนี้นะครับก็คือเหมือนกันแหละแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่ด้านหลังนะครับดูที่ด้านท้ายไฟเบรกไฟตัดหมอกหลังนะครับเนี่ยด้านท้ายเนี่ยไฟเลี้ยวจะอยู่บริเวณตำแหน่งตรงนี้นะครับ
แล้วก็ด้านใต้จะเป็นไฟตัดหมอกตอนนี้ผมหมุนเปิดไฟตัดหมอกไว้นะครับคราวนี้เดี๋ยวลองเหยียบเบรกดูนะครับเวลาที่เบรกเนี่ยก็จะมีไฟบริเวณตรงนี้ติดเพิ่มขึ้นมานะครับที่ตำแหน่งตรงนี้เนี่ยเวลาที่เหยียบเบรกจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เวลาใส่เกียร์ถอยคันนี้เนี่ยไฟถอยอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับบริเวณทางด้านซ้ายแล้วก็ขวาบางคันเนี่ยไฟถอยเขาเอาไปไว้ตำแหน่งด้านล่างแล้วก็เป็นอันเล็กๆนะครับอาจจะแบ่งครึ่งกันกับไฟตัดหมอกแต่คันนี้เนี่ยไฟถอยชัดเจนเลยนะครับอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในนิดนึงนะครับบริเวณด้านท้ายถ้ามองจากกระจกมองหลังมาเนี่ยเวลาเหยียบเบรกจะเห็นตรงนี้นิดนึงนะครับที่มันสะท้อนขึ้นมากับกระจกนะครับตัวไฟเบรกดวงที่3ตรงนี้ตอนนี้ใส่เกียร์ถอยอยู่นะครับเลยมีเสียงร้องแล้วเดี๋ยวเราใส่เกียร์ P ก่อนเสียงจะได้เงียบไปนะครับมาดูแสงสว่างภายในห้องโดยสารคันนี้พอภายในเป็นสีขาวสว่างแบบนี้เนี่ยแล้วก็พอเปิดไฟเนี่ยสว่างทั่วทั้งห้องโดยสารเลยนะครับอันนี้ก็จะมีไฟบริเวณตรงกลางห้องโดยสารมีเฉพาะในรุ่น Max นะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดในรุ่น Pro เนี่ยจะไม่มีไฟด้านหลังอันนี้ต้องดูอีกทีนะว่าผมจำผิดหรือเปล่าแล้วก็บริเวณประตูด้านหลังนะครับตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่ามันมี Ambient Light เหมือนกับด้านหน้าปรากฏว่ามันไม่มีนะหรือว่ากดปิดไว้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่หาเมนูเราไม่มีนะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นแค่รูปเฉยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูบริเวณด้านท้ายนะครับเดี๋ยวลองเปิดท้ายให้ดูอันนี้ก็เป็นไฟตัวส่งป้ายทะเบียนเนี่ยเป็นไฟสีขาวนะครับส่วนบริเวณที่เก็บของด้านหลังเนี่ยไม่มีไฟส่องนะด้านในนี้เนี่ยไม่มีไฟนะครับคราวนี้เดี๋ยวมาดูที่ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะมี Ambient Light บริเวณนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือตรงนี้นี่เองมันจะมีไฟส่องที่เก็บของตรงนี้นะผมจะถ่ายให้ดูคือไม่มีไฟส่องเท้านะครับแต่ว่าจะมีไฟส่องบริเวณที่เก็บของนี่นะครับมีอยู่1ดวงตรงนี้อันนี้ก็เป็นแสงสว่างภายในห้องโดยสารคร่าวๆนะครับเนี่ยตอนกลางคืนเปิดไฟคือสว่างดีมากเลยนะครับพอด้านในห้องโดยสารเนี่ยเป็นโทนสีขาวแบบนี้ตอนนี้เสียบชาร์จแล้วนะครับจากแบตเตอรี่ 9% เนี่ยชาร์จจนเต็ม100ใช้เวลาทั้งหมด5ชั่วโมง34นาทีนะครับถือว่าชาร์จไวมากนะเพราะว่าแบตเตอรี่เขาไซส์เล็กนะครับและกำลังไฟที่เข้าเนี่ย 6.8 กิโลวัตต์นะครับวันนี้ขับกลับกรุงเทพนะครับเดี๋ยวให้เชงลองขับจากเชียงใหม่ไปถึงลำปางผ่านเส้นทางดอยขุนตาลนะครับดูว่าขับแล้วเป็นยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวก่อนออกเดินทางนะครับผมพามาฟังเสียงด้านหน้ารถตอนนี้ก็คือเปิดแอร์ไว้แรงอยู่นะครับแต่ว่าด้านหน้านี้แทบจะไม่ได้ยินเสียงคอมแอร์เลยนะแล้วก็เดี๋ยวมาดูที่ด้านหลังนะครับพอร์ตชาร์จอยู่ทางด้านซ้ายของรถจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งที่ผมจะให้ดูก็คือตำแหน่งสำหรับปลดล็อกหัวชาร์จนะครับมันจะเป็นสลิงมันก็จะต้องอยู่ใกล้กับบริเวณพอร์ตชาร์จสำหรับคันนี้ก็จะอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้ฝาตัวนี้เนี่ยมันจะปิดอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปตรงนี้อันนี้ผมถอดออกมาให้ดูก่อนแล้วก็ตอนถอดเนี่ยต้องใช้ไขควงงัดที่มุมด้านล่างนะครับมองเข้ามาที่บริเวณทางนี้นะครับแล้วก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือมันจะมีห่วงตัวนี้ที่เป็นสลิงนะครับเอาไว้ดึงเพื่อปลดล็อกหัวชาร์จหากว่าเรากดปลดล็อกรถแล้วกดหยุดชาร์จแล้วมันยังไม่สามารถถอดหัวชาร์จออกมาได้เนี่ยให้มาดึงที่สลิงตัวนี้นะครับแล้วก็ก่อนที่จะดึงหัวชาร์จออกหัวชาร์จ DC มันจะเป็นอันใหญ่ๆบางทีมันขยับออกมาอยู่มันจะรั้งกับตัวที่ล็อกไว้ให้เราดันเข้าไปก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ตัวสลักเนี่ยมันรั้งอยู่กับหัวชาร์จแล้วก็ค่อยดึงสลิงด้านในเพื่อทำการปลดล็อกนะครับเดี๋ยวเช้านี้เชงมาลองขับบ้างนะคะตอนนี้เนี่ยก็ปรับที่นั่งเนี่ยให้อยู่ในตำแหน่งที่พอดีแล้วเวลาเราปรับที่นั่งค่ะเราก็จะเริ่มจากการปรับตำแหน่งเข้าออกของที่นั่งก่อนนะคะซึ่งตำแหน่งที่พอดีเนี่ยตามหลักของ Safety Driving ก็คือเวลาที่เราเหยียบเบรกจนสุดแล้วเนี่ยเข่าเราเนี่ยจะต้องยังงออยู่ได้นะคะหลังจากนั้นก็ปรับในส่วนของเบาะเอนอื่นๆแล้วก็เรื่องของพวงมาลัยเนี่ยสามารถที่จะปรับขึ้นลงได้แต่ปรับเข้าออกไม่ได้นะขึ้นลงได้เนี่ยก็ทำให้สบายขึ้นนะไม่ต้องยกไหล่แบบ
ขึ้นสูงเวลาที่ขับแต่ว่าพอปรับเข้าออกไม่ได้นี่ก็เสียดายนิดนึงเพราะว่าพอเป็นคนตัวเล็กเนี่ยปกติเนี่ยเชงจะปรับพวงมาลัยให้เข้าไปอีกนะคะเพื่อให้ระยะระหว่างตัวเรากับแอร์แบ็กเนี่ยมีมากกว่านี้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจากตำแหน่งที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะเห็นว่าบริเวณข้อศอกเนี่ยก็จะไม่ได้ติดกับตัวปีกของตัวเบาะแล้วนะคะก็สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้อิสระในการควบคุมพวงมาลัยแล้วก็ตำแหน่งของกระจกมองข้างกระจกมองหลังเนี่ยสามารถปรับอยู่ในองศาที่พอดีได้ค่ะการปรับเบาะขึ้นสูงเนี่ยตอนนี้ปรับเบาะสูงสุดแล้วนะคะทัศนวิสัยรอบคันเนี่ยก็จะพอเห็นตัวขอบรถอยู่นะคะตรงบริเวณตรงกลางแล้วก็ตรงซ้ายขวาเนี่ยยังเห็นอยู่นิดนึงก่อนที่เชงจะขับออกไปนะครับผมจะให้ดูที่จุดนี้อีกทีหนึ่งนะบริเวณช่องเก็บของนะครับรถคันนี้เป็นรถที่คันเล็กก็จริงนะแต่ช่องเก็บของเยอะมากเลยนะครับดูตรงช่องนี้นะมันเหมือนว่าจะไม่ใหญ่นะครับแต่มันเข้าไปลึกถึงด้านในเนี่ยเอื้อมมือเข้าไปไกลตรงนี้เลยนะครับแล้วก็บริเวณนี้เนี่ยมีบุผ้ามาด้วยนะครับเผื่อว่าวางของไว้เนี่ยหรือว่าเวลาสั่นเนี่ยมันก็จะไม่มีเสียงดังความสูงนี่ก็ประมาณ10 กว่าเซนได้เลยนะครับแต่มันถือว่าค่อนข้างลึกนะบางคันเนี่ยมีช่องเก็บของก็จริงแต่ว่าไม่ลึกขนาดนี้นะครับขนาดช่องเก็บของนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบก็คือบริเวณด้านข้างประตูตรงนี้เนี่ยเขาดีไซน์มาให้เราเอามือจับลงไปแล้วก็สามารถดึงประตูปิดเข้ามาได้แล้วก็อีกประโยชน์หนึ่งนะครับเอามือถือวางไว้แบบนี้ได้เลยนะครับก็สะดวกดีทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะครับโอเคงั้นเราออกเดินทางกันเลยค่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเกียร์นะคะเป็นเกียร์ดีพอถอยเท้าออกจากเบรกเนี่ยรถก็เคลื่อนที่เลยนะคะยังไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยอันนี้คือไม่ได้เปิดระบบออโต้โฮไว้ด้วยนะครับเมื่อเข้าเกียร์ดีเนี่ยรถก็จะเคลื่อนที่ไปด้านหน้าเลยตอนนี้ขับอยู่บนถนนคอนกรีตนะครับเดี๋ยวผมจะวัดความดังเสียงภายในห้องโดยสารให้ดูว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยความดังอยู่ที่เท่าไหร่นะครับบนถนนคอนกรีตเนี่ยเสียงจะดังมากกว่าถนนลาดยางนะครับตัวเลขเสียงเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ60ต้นๆถึง60กลางๆนะครับถ้าค่าความดังเสียงภายในห้องโดยสารใกล้เคียงกับ60เดซิเบลหรือต่ำกว่าเนี่ยอันนั้นคือเสียงภายในห้องโดยสารเงียบดีนะครับแต่คันนี้เนี่ยอยู่ประมาณ60ต้นๆถึงกลางๆก็ถือว่าเสียงภายในห้องโดยสารเนี่ยก็จะดังเข้ามาหน่อยนะครับจากพื้นเนี่ยก็เข้ามาเยอะเหมือนกันแล้วก็สำหรับด้านข้างคันนี้ไม่ได้เป็นกระจก2ชั้นนะครับถ้ามีมอเตอร์ไซค์ที่เสียงดังๆหน่อยก็จะมีเสียงเข้ามาแล้วก็ถ้าเป็นความเร็วสูงขึ้นไปนะครับก็จะได้ยินเสียงลมพัดผ่านด้านข้างนะครับเมื่อกี้จะเห็นไฟที่เป็นสีส้มติดขึ้นมาบริเวณกระจกมองข้างนะครับอันนี้เป็นสัญญาณไฟเตือน blind spot นะครับเขาให้มาค่อนข้างใหญ่เลยนะมองได้สะดวกดีแล้วก็นอกจากบนกระจกเนี่ยที่ผมได้ถ่ายให้ดูตอนที่ขับมานะครับก็จะแสดงอยู่บนหน้าจอคนขับด้วยนะจะอยู่มุมด้านท้ายของรถนะครับเป็นสีเหลืองๆเหมือนกันเลยตอนนี้ก็อยู่ตรงช่วงทางหลวงดอยขุนตาลนะคะช่วงแรกที่ขึ้นเขามาเนี่ยเราลองเป็น driving mode โหมด comfort นะนุ่มสบายเวลาขึ้นเนี่ยก็จะต้องเหยียบคันเร่งเนี่ยลึกเข้าไปหน่อยนะคะก็จะค่อยๆทำความเร็วขึ้นมาแต่พอเปลี่ยนมันเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยก็เหยียบปุ๊บก็ไปเลยเหมือนกันนะคะก็ถือว่าพละกำลังเนี่ยมาเต็มมากยิ่งขึ้นช่วงลงเขาแบบนี้เนี่ยตอนนี้เราใช้เป็น driving mode นุ่มสบายที่สำคัญคือ regen mode เนี่ยตอนลงเขาเนี่ยก็จะปรับเป็นแบบสูงนะคะอันนี้รถก็จะช่วยชะลอเองด้วยแล้วก็ได้แบตเตอรี่กลับมาด้วยนะคะการเข้าโค้งเนี่ยถือว่าค่อนข้างมั่นใจเลยแต่ว่าเสียดายนะพวงมาลัยคันนี้เนี่ยน้ำหนักค่อนข้างเบาแล้วก็ไม่มีให้เลือกน้ำหนักพวงมาลัยด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาเข้าโค้งเนี่ยบางโค้งมันจะต้องมีการเกรงมือนิดนึงนะเพื่อควบคุมรถเพราะพวงมาลัยเขาค่อนข้างเบาอันนี้ก็เป็นจุดที่เสียดายนิดนึงนะคะแล้วก็ในส่วนของพื้นถนนที่ถ้าขรุขระเนี่ยมันจะเจอว่ามีอาการนุ่มแล้วก็เด้งนิดๆนะบริเวณที่มันเป็นถนนเป็นคลื่นนะครับเพราะว่าช่วงล่างเขามาแบบออกแนวนุ่มนวลหน่อยมันจะมีระยะยุบที่ลึกนะครับพอเจอถนนที่เป็นคลื่นมันก็จะมีการเด้งนิดนึงใช่ก็มีฟีลนุ่มเด้งอยู่นะคะในกรณีที่ถนนเนี่ยรอยต่อแล้วก็มีความขรุขระ
และสำหรับระบบช่วยเตือนต่างๆนะครับคันนี้เขาจะมีระบบเตือนเมื่อเราเข้าไปใกล้คันด้านหน้ามันจะร้องตึ้งตึ้งตึ้งคือก่อนหน้านี้ที่ผมขับมาเนี่ยเซตไว้ที่ระดับกลางนะครับระดับความไวในการเตือนการชนด้านหน้าคือเราทิ้งระยะห่างไว้จากคันหน้าสักประมาณ1คันรถนะครับมันก็จะเตือนแล้วเราว่าเกิน1คันรถแล้วแต่ความเร็วด้วยปกติแล้วเรา2คนจะไม่ได้เป็นคนขับรถจี้ในระยะที่เราเว้นไว้เนี่ยพอสมควรเนี่ยมันก็ร้องเตือนแล้วตึ้งตึ้งใช่ครับก็เลยมาลองเซตเป็นแบบช้าถ้าช้าเนี่ยโอเคละคือบางจังหวะมันจะต้องไปใกล้กันแต่มันก็ไม่ได้ใกล้ขนาดว่าจี้จนติดกับคันด้านหลังนะครับแต่ระบบเขาก็เตือนขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยครับผมก็อาจจะต้องเซตไว้ที่ระดับช้านะครับถึงจะไม่ได้ไม่เตือนกันบ่อยเพราะบางทีเนี่ยความเร็วของเราเนี่ยก็ไม่ได้สูงนะคะและระยะห่างจากคันหน้าเนี่ยก็ยังไกลพอสมควรมันก็ลองแล้วถ้าเราเซตไว้เป็นระดับกลางนะขับทางไกลแบบนี้นะคะเราก็จะชอบเปิดให้อากาศภายนอกเข้ามาเพื่อให้ลดภาวะความง่วงเหงาหาวนอนนะคะเมื่อกี้ถนนมีหลุมแต่ตอนนี้จะต้องปิดแล้วนะจ๊ะเพราะว่าควันขโมงชงเฉงมากกลิ่นเข้ามาเต็มต้องรีบแซงไปเพราะว่ารถบรรทุกเขาเร่งขึ้นเนินอยู่นะครับคันนี้ไม่มีกรองอากาศด้านนอกนะครับเพราะฉะนั้นกลิ่นแล้วก็ฝุ่นเนี่ยอาจจะเข้ามาได้ถ้าขับในช่วงที่มีฝุ่นเยอะๆแต่ว่าฟิลเตอร์ภายในห้องโดยสารเนี่ยเขากรอง PM 2.5 นะครับก็เราก็เลือกให้เป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถไว้ก็จะช่วยกรอง PM 2.5 ตอนนี้มาถึงที่ห้างฉัตรลำปางแล้วนะครับเดี๋ยวจะสลับให้เชงไปนั่งด้านหลังบ้างคันนี้นี่เสียงไฟเลี้ยวเนี่ยเขาดังดีเลยนะคะอ้าวปั๊มปตท.ที่นี่มี EV Station แล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยยังไม่มีนะ EV Station เขาก็เริ่มติดตั้งครอบคลุมหลายๆปั๊มแล้วนะครับบางที่ก็เป็น EV Hub ขึ้นมาเนี่ยผ่านไปแค่ปี2ปีเนี่ยสถานีชาร์จเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะครับยิ่งเส้นทางเหนือเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะขับกรุงเทพเชียงใหม่ถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลเนี่ยสถานีชาร์จเยอะมากเลยนะครับเชงมาลองนั่งด้านหลังกันบ้างนะคะเดี๋ยวลองนั่งยาวๆสักอย่างน้อยชั่วโมง2ชั่วโมงนะทั้งนั่งทั้งนอนเลยคันนี้เนี่ยเบาะที่ให้มาเนี่ยก็อยู่ในระดับเอนที่กำลังสบายนะคะไม่สามารถปรับระดับความเอียงของเบาะได้แต่ว่าตอนนี้ที่นั่งอยู่เนี่ยเพิ่งมานั่งก็รู้สึกว่ากำลังดีนะคะแล้วก็ตัวเบาะมันก็ค่อนข้างรับกับหลังดีความลึกของตัวเบาะเนี่ยสำหรับคนตัวเล็กแบบเชงเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะคะจะเห็นว่าเท้าเนี่ยสามารถที่จะวางไว้บนพื้นรถได้ราบเรียบได้นะคะไม่ได้มีอาการที่ต้องเขย่งเท้าแบบส้นเท้าเนี่ยแตะไม่ถึงพื้นนะเพราะถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเวลานั่งทางไกลมันจะเริ่มปวดเข่าแล้วก็ดีไซน์ของคันนี้นะคะเขาออกแบบมาให้ด้านใต้ของเบาะเนี่ยเก็บของได้เพิ่มด้วยอย่างตอนนี้เนี่ยเขาก็ยัดถุงปูนเข้าไปข้างในด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเดินทางกันมาเต็มคันรถเนี่ยเรื่องของที่เก็บสัมภาระต่างๆเนี่ยมีให้เยอะเลยนะคะทั้งที่เก็บของด้านหลังที่เก็บของด้านหน้านะคะตรงกระโปรงรถหน้าแล้วก็ด้านใต้ตรงนี้ได้อีกนะคะและเฮดรูมนะก็เหลือเยอะพอสมควรเลยนะเนี่ยประมาณเนี่ยคืบกว่าๆเลยนะคะจากศีรษะของเชงขึ้นไปตัวที่รองศีรษะหรือ headrest เนี่ยจะเป็นแบบฟิกซ์นะคะก็คือติดมากับตัวเบาะเลยนะไม่สามารถปรับได้แต่ตอนนี้ที่ลองนั่งดูเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ได้ดันศีรษะจนเกินไปนะคะมาดูที่ประตูด้านข้างกันบ้างนะคะที่เก็บของด้านข้างเนี่ยก็ใหญ่พอสมควรเลยนะจะเห็นว่าใส่แก้วน้ำแล้วก็ใส่ขวดน้ำเนี่ยก็ยังเหลือที่อยู่อีกนิดหน่อยนะคะใส่ประมาณนี้กำลังโอเคพอดีแล้วก็ตรงนี้นะคะตำแหน่งของลำโพงแล้วก็ตรงที่วางมือเนี่ยเขาทำช่องเป็นร่องไว้นะคะก็สามารถที่จะเอามือถือไปวางแบบนี้ก็ได้ออกแบบมาดีเลยด้านหน้านะคะที่บริเวณด้านหลังของเบาะผู้โดยสารด้านหน้าและเบาะคนขับเนี่ยเขาก็ทำเป็นช่องสำหรับใส่เอกสารมาให้ด้วยนะคะตอนนี้ก็ใส่ของจุกจิกเล็กๆน้อยๆลงไปอยู่นะคะแล้วก็ตำแหน่งของแอร์เนี่ยสำหรับห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยจะมีอยู่ตรงกลางนะคะที่เดียวซึ่งตรงนี้ก็คือสามารถปรับอิสระแยกซ้ายขวาได้ด้วยนะเฮ้ยอันนี้ก็ถือว่าใส่ใจอยู่นะนั่งกันมาเต็มคันซ้ายขวาบางคนชอบแอร์โดนตัวบางคนไม่ชอบกดแยกกันได้แต่ว่าเวลาที่จะก้มเงยเนี่ยมันจะ
ไปด้วยกันนะคะจะเห็นว่ามันไม่ได้ทำแยกกันมาเพราะฉะนั้นก็คือปรับแอร์ซ้ายขวาแยกกันได้แต่ว่าก้มเงยเนี่ยจะไปด้วยกันและด้านใต้ตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่องชาร์จซึ่งให้ USB-A มาช่องเดียวนะอันนี้แอบเสียดายนิดนึงจริงๆถ้าให้มา2ช่องเนี่ยจะฟินมากเลยแล้วก็ข้างใต้ตัวหลังใต้จากช่อง USB-A ลงไปเนี่ยก็จะมีช่องเก็บของอีกนิดหน่อยให้ด้วยมานั่งด้านหลังเนี่ยรู้สึกว่าเย็นกว่าด้านหน้าเลยนะเพราะว่าคันนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มแล้วพอเป็นคนขับเนี่ยตำแหน่งของตัวเราเนี่ยมันจะอยู่ใกล้กับบริเวณด้านหน้ารถตัวกระจกรถนะไอร้อนมันเลยเข้ามาเต็มๆพอมานั่งด้านหลังเนี่ยหลังคาเขาเป็นหลังคาทึบนะคะไอร้อนที่ลงมาเนี่ยน้อยกว่าหลังคาที่เป็นกระจกแน่นอนตอนนี้ก็รู้สึกว่าเย็นสบายขึ้นขับจากเชียงใหม่มาถึงจุดนี้เนี่ยแบตเตอรี่เหลืออยู่ 69% นะครับกับระยะทาง87กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่13กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับอันนี้ก็คือมีขับขึ้นเขาขึ้นดอยขุนตาลมาด้วยระยะที่ควรจะแวะชาร์จสำหรับคันนี้มันก็จะอยู่สักประมาณ200-250 กิโลเมตรนะครับขึ้นอยู่กับความเร็วที่เราใช้ถ้าไม่ได้ขับเร็วมากเนี่ยก็น่าจะไปชาร์จที่ตากได้นะเดี๋ยวดูอีกทีนะครับสำหรับเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ยสถานีชาร์จค่อนข้างเยอะอยู่แล้วก็รถคันนี้เนี่ยกำลังไฟสูงสุดเขาอยู่แค่ประมาณ70กิโลวัตต์เพราะฉะนั้นขอแค่เป็นตู้200แอมป์120กิโลวัตต์เนี่ยถ้าหัวชาร์จโล่งๆเราแวะไปชาร์จก็ใช้เวลาไม่ได้นานมากนะครับขนาดว่าเมื่อวานเราขับไปอ่างค้างเนี่ยชาร์จกับตู้50กิโลวัตต์ก็ยังใช้เวลาชาร์จไม่นานเลยนะครับขับมาถึงปั๊มบางจากที่เถินแบตเตอรี่เหลืออยู่ 30% นะครับวันนี้เนี่ยจากเชียงใหม่ขับมาถึงเถินเนี่ยใช้ความเร็วต่ำกว่าวันก่อนที่เราขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่นะครับแล้วก็ลองคำนวณดูแล้วถ้าขับอยู่ประมาณ110-120เนี่ยหากขับไปถึงที่ตากมันแทบจะพอดีเลยนะครับแบตอาจจะไปถึงแล้วเหลือแบบต่ำกว่า 5% ด้วยซ้ำก็คือเราแวะชาร์จที่เถินนี้ก่อนนะครับจากจุดนี้เนี่ยไปถึงตากมันประมาณ88กิโลเมตรนะแบตเหลือ 30% ถ้าใช้ความเร็ว110-120เนี่ยแบตเตอรี่ 1% มันขับได้ประมาณ 2.5-2.6 กิโลเมตรนะครับซึ่งมันก็ลุ้นเกินไปนะเหลือ 30% นี้ก็ควรแวะชาร์จแล้วนะครับ20-30% นะถ้าตู้ชาร์จว่างเราก็แวะชาร์จก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวลองชาร์จจาก 30-80% ว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับชาร์จมา3นาทีนะครับจากแบตเตอรี่30ขึ้นมา 39% แล้วก็วันนี้กำลังไฟขึ้นมาถึง 72.5 กิโลวัตต์เลยนะครับกระแสไฟขึ้นมาที่ 176.6 แอมป์อันนี้สูงสุดตั้งแต่ผมทดสอบชาร์จคันนี้มาเลยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะขึ้นไปสูงสุดประมาณ 71.9 กิโลวัตต์นะตัวเลขนี้คือเป็นตัวเลขสูงสุดที่ผมเห็นณตอนนี้นะครับแล้วก็ในท้ายของคลิปวิดีโอเนี่ยมันก็จะมีชาร์จเคอร์ฟที่ผมไปทดสอบชาร์จอันนั้นจะเห็นตัวเลขสูงสุดอยู่ประมาณ 71.9 กิโลวัตต์นะครับนี่เราชาร์จอยู่กลางอุณหภูมิประมาณ 30-32 องศาด้วยนะรับกำลังไฟได้70กิโลวัตต์ตั้งแต่เริ่มชาร์จจาก 30% มาถึง 42% นี้เลยนะครับขึ้นมาเป็น 72.6 กิโลวัตต์นะครับแรงขึ้นมาอีกนิดนึงพอดีว่าแรงดันเพิ่มนะครับพอแบตเตอรี่เนี่ยเยอะขึ้นแรงดันมันจะเพิ่มโอเคประมาณ 44% นะครับก็ดรอปลงเหลือ 66.6 กิโลวัตต์อันนี้น่าจะเป็นปกติของชาร์จเคอร์ฟแล้วนะครับคราวก่อนเนี่ยมันจะดรอปลงเหลือสักประมาณ 65.8 นี่ก็อยู่ 66.6 ก็ใกล้เคียงกันละแต่ถือว่าชาร์จได้เร็วนะครับกับแบตเตอรี่ไซส์นี้5นาทีเนี่ยได้แบตเพิ่มมาแล้ว 15% ชาร์จมา10นาทีแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมา 27% นะครับกำลังไฟตอนนี้อยู่ที่ 51.9 กิโลวัตต์แล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูที่รอบตัวรถอีกทีหนึ่งคือผมชอบรถที่พอร์ตชาร์จอยู่ทางด้านหลังนะครับเวลาชาร์จถอยเข้าแล้วก็เวลาเราใส่เกียร์ R เนี่ยกล้องรอบคันมันก็จะเปิดมันก็สะดวกเวลาถอยเข้าจอดนะครับหรือว่าถอยเข้าชาร์จแบบนี้คือถ้าพอร์ตชาร์จอยู่ด้านหน้าเนี่ยเวลาเราจะขับเข้าเราจะต้องกดเพื่อให้กล้องรอบคันหรือกล้องหน้าเปิดเพื่อที่จะได้ดูเวลาเราขับเข้าช่องจอดให้มันเข้าได้ตรงกลางนะครับแบบนี้เนี่ยมันก็สะดวกดีส่วนใหญ่รถขนาดไซส์เล็กๆแบบนี้เนี่ยพอร์ตชาร์จจะอยู่ด้านหน้านะครับอย่างเช่นเนต้าก็อยู่ด้านหน้า
Ion UT ก็อยู่ด้านหน้านะครับหรือว่า Dolphin เนี่ยพอร์ตชาร์จก็อยู่ด้านหน้าอันนี้มอเตอร์เขาอยู่ด้านหลังด้วยพอร์ตชาร์จก็อยู่ด้านหลังด้วยระหว่างที่ชาร์จอยู่นะครับผมพามาฟังเสียงของคอมแอร์ทางด้านหน้าถือว่าเสียงไม่ดังเลยนะครับปกติแล้วถ้าเราชาร์จมานานๆแบบนี้เนี่ยอุณหภูมิแบตเตอรี่มันจะเริ่มสูงตัวคอมแอร์จะต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อไประบายความร้อนให้แก่แบตเตอรี่และตอนนี้เนี่ยในรถก็เปิดแอร์อยู่ด้วยนะครับถือว่าเสียงคอมแอร์ของคันนี้เนี่ยไม่ได้ดังเลยนะครับคราวนี้กลับมาดูที่หน้าตู้ชาร์จนะแบตเตอรี่เพิ่มเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ละ 64% แล้วนะครับใช้เวลาชาร์จไปแค่14นาทีอีกแค่ 16% นะครับก็จะถึง 80% ละชาร์จมา21นาทีนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 77% และบนหน้าจอเนี่ยบอกว่าจะใช้เวลาอีกประมาณ19นาทีในการชาร์จเต็ม 100% นะครับคือผมชอบคันนี้ตรงที่ว่าช่วงจากแบตเตอรี่ประมาณ 80-100% เนี่ยมันใช้เวลาไม่ถึง20นาทีก็ถือว่าไม่นานเลยแต่เดี๋ยวเราชาร์จพอแค่ 80% นะครับใช้เวลาชาร์จไป22นาทีครึ่งนะครับจากแบตเตอรี่ 30-80% ก็เร็วกว่าที่เคลมนะครับชาร์จไป22นาทีนะครับได้แบตเตอรี่เพิ่มมา 50% สำหรับแบตเตอรี่ 50% ที่ได้เพิ่มมาเนี่ยถ้าเรายังขับเส้นทางแบบนี้นะที่มีขึ้นลงเขาแล้วใช้ความเร็วประมาณ 110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย 1% มันจะวิ่งได้ประมาณ 2.6 กิโลเมตรแล้วก็ 50% เนี่ยก็จะขับต่อได้อีกประมาณ 130 กิโลเมตรนะครับมาถึงที่ปั๊มปตท.ตากไม้งามแล้วนะครับขับมาถึงจุดนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 48% นะครับใช้ไปแล้ว 32% ถ้าไม่แวะชาร์จที่เถินเนี่ยขับมาไม่ถึงที่ตากนะครับแล้วก็ที่ปั๊มนี้เองเนี่ยก็มี EV Station 180 กิโลวัตต์ตอนนี้ก็ว่างอยู่ด้วยนะแต่ว่าแบตเราก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับจุดนี้แวะเข้าห้องน้ำสักหน่อยแล้วก็ค่อยขับไปต่อนะครับสำหรับกล้องนะครับเราสามารถกดปิดพวกเสียงเตือนได้ด้วยนะเวลาขับในเมืองนะครับแล้วก็ลองกดตรงนี้ดูเป็นแบบรอบคันนะครับกดเลือกมุมมองได้จากด้านข้างแล้วก็กดตรงนี้อีกทีนะครับดูล้อคู่หน้าคู่หลังนะครับดูกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนั่งที่เบาะแถวหลังนะคะจากลำปางมาที่ตากใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยทั้งนั่งทั้งนอนเลยตอนแรกนั่งอยู่ที่เบาะทางซ้ายนะคะทีนี้พอเริ่มเคลิ้มหลับไปเนี่ยรู้สึกว่าตัว headrest มันแอบดันศีรษะนิดนึงแล้วก็ส่วนตัวเป็นคนคออ่อนพับง่ายด้วยเวลาหลับก็เลยไม่ค่อยสบายนะเลยย้ายมานั่งตรงกลางแทนซึ่งตรงกลางเนี่ยเขาจะไม่มี headrest แต่เนื่องจากเป็นคนตัวเล็กนะก็จะเห็นว่าตัวเบาะเนี่ยมันก็ยังรับกับศีรษะได้นะคะตรงเหนือท้ายทอยขึ้นไปอีกนะตรงนี้ก็นั่งแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะโดยรวมแล้วเนี่ยก็สรีระของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะใครสนใจคันนี้แล้วก็มีคนนั่งข้างหลังเป็นประจำนะแนะนำว่าไปลองด้วยกันที่โชว์รูมนะคะจะได้ลองนั่งดูด้วยว่าเป็นยังไงนอกจากนี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยตำแหน่งของแอร์เนี่ยจะมีแค่ตรงกลางนะคะก็พอนั่งแล้วเนี่ยช่วง 2-3 ชั่วโมงเนี่ยเขาเปิดพัดลมไว้ที่เบอร์ 3ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้แรงมากแล้วก็เปิดให้แอร์เนี่ยเป่าทั้งบริเวณตัวแล้วก็บริเวณเท้าด้วยนะคะมันก็เลยทำให้ลมที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างเบาแต่ว่าที่นั่งเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าร้อนอะไรนะคะแล้วเมื่อกี้เนี่ยเราลองปรับนะคะให้แอร์เนี่ยไม่ต้องปล่อยออกมาที่บริเวณเท้าเนี่ยลมจากช่องแอร์เนี่ยก็แรงขึ้นชัดเจนนะคะดังนั้นเนี่ยด้านหลังเนี่ยคิดว่าใครที่ขี้ร้อนเนี่ยก็ใช้พัดลมเบอร์แรงกว่านี้ได้นะคะแล้วก็ใช้เป็นโหมดที่ไม่ต้องเป่าแอร์เนี่ยที่บริเวณเท้าเนี่ยก็น่าจะโอเคอยู่อย่างไรก็ตามความร้อนสะสมในห้องโดยสารตอนนี้เนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่เราไม่ได้ติดฟิล์มด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขับมาเนี่ยแดดแรงๆเนี่ยเข้ามาเต็มๆเนี่ยมันก็เลยมีเรื่องของความร้อนเข้ามาแต่ส่วนตัวก็ไม่ได้ร้อนเกินไปสำหรับช่วงล่างเนี่ยนั่งด้านหลังพร้อมกับเงื่อนไขว่าเรามีถุงปูนมาด้วยนะคะ200 กิโลกรัมเนี่ยความรู้สึกคือนั่งด้านหลังกับด้านหน้าส่วนตัวเชงรู้สึกว่าไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่มันก็มีความนุ่มหนึบของมันหรือในช่วงที่ถนนมันค่อนข้างขรุขระเนี่ยก็อาจจะเด้งเล็กน้อยแต่ไม่ได้เด้งจนทำให้รู้สึกว่าเวียนหัวหรือว่าอะไรนะคะการเข้าโค้งอะไรต่างๆเนี่ยก็โอเคไม่ได้เหวี่ยงไปมาแบบเยอะๆอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นแบบนั้นวันนี้เนี่ยมีซื้อน้ำเต้าหู้มาจากเชียงใหม่นะครับแล้วก็ใส่บริเวณช่องตรงนี้มาตอนแรกว่าจะกินตั้งแต่แถวๆลำปางแล้วก็ลืมนะครับ
ทีนี้พอหยิบขึ้นมาเนี่ยมันยังเย็นอยู่นะครับผ่านมาแล้วประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองวัดอุณหภูมิบริเวณนี้ให้ดูนะครับแต่เท่าที่เอามือลองจับดูเนี่ยมันก็เย็นแต่ไม่ได้เย็นมากนะแต่ว่าตัวน้ำเต้าหู้เนี่ยจับดูแล้วยังเย็นอยู่นะครับมาดูผ่านกล้องจับความร้อนนะครับบริเวณที่เก็บของอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ประมาณ18องศานะครับแสดงว่าเขาเอาลมแอร์เนี่ยวิ่งผ่านบริเวณรอบๆนะครับสามารถเก็บอาหารไว้ในนี้ได้เลยนะก็มีความเย็นอยู่เล็กน้อยนะครับก็ประมาณ18-20องศาเนี่ยผมถ่ายให้ดูบริเวณนี้ที่แอร์เขาวิ่งไปออกด้านหลังนะครับลมแอร์เนี่ยอยู่ประมาณ13-14องศาแล้วก็ดูอุณหภูมิบริเวณนี้นะครับเนี่ยจุดข้างนอกเนี่ยมันตั้ง24-25องศาแต่ในเนี้ยต่ำสุด18นะครับแล้วก็ผมสังเกตเห็นบริเวณนี้ที่เก็บของด้านล่างเนี่ยตรงกลางมันก็เย็นเหมือนกันนะครับแสดงว่าแอร์น่าจะวิ่งผ่านบริเวณนี้ไปด้วยอุณหภูมิตรงนี้เนี่ยมันต่ำกว่าจุดอื่นนะครับ16องศา20องศาแล้วก็ด้านใต้นะครับผมปรับให้แอร์มันเป่าลงเท้าเราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าแอร์เนี่ยจะลงมาบริเวณนั้นนะครับและที่ด้านหลังเนี่ยเขาจะไม่มีแอร์สำหรับเป่ามาบริเวณเท้าผู้โดยสารนะครับจะมีแอร์แค่ตรงกลางตรงนี้อย่างเดียวตอนนี้เนี่ยถ้าดูอุณหภูมิต่ำสุดที่ออกมาจากช่องแอร์ก็ประมาณ10องศานะครับความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถเนี่ยผมวัดตอนที่ไม่ได้บรรทุกพวกปูนเข้ามานะครับด้านหน้าเนี่ยต่ำสุดที่บริเวณตรงนี้นะครับพลาสติกชิ้นนี้14เซนติเมตรแล้วก็ใต้ท้องรถเนี่ยจากพื้นถึงบริเวณแบตเตอรี่นะครับมันจะอยู่ประมาณ17เซนติเมตรแล้วก็ด้านท้ายนะครับที่ปลายตรงนี้ประมาณ22เซนติเมตรและตอนนี้เนี่ยที่บรรทุกถุงปูนมาบริเวณตรงกลางแล้วก็มาทางด้านหลังบริเวณนี้นะครับ200กิโลกรัมเนี่ยผมลองวัดความต่างนะครับบริเวณซุ้มล้อตรงนี้ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยอยู่ที่ประมาณ69เซนติเมตรนะครับเรียกว่าใกล้เคียงกันเลยนะคันนี้เนี่ยบรรทุกหนักแล้วด้านท้ายไม่ได้ยุบลงไปเยอะเลยนะครับต่างกันแค่นิดเดียวเองแวะแป๊บเดียวผ่านไปแล้ว20นาทีนะครับคือถ้าเป็นการเดินทางปกติเนี่ยเรามาถึงจุดที่เราแวะพักตู้ชาร์จว่างเสียบชาร์จไว้ก่อนก็ได้นะ10-20นาทีเนี่ยผมว่าก็ได้แบตมาพอสมควรเลยนะครับและแบตที่เหลืออยู่ 47% เนี่ยผมว่าน่าจะพอสำหรับขับไปถึงกำแพงเพชรแล้วค่อยแวะชาร์จนะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีอาจจะเลือกปั๊มหรือว่าจุดชาร์จที่มีร้านข้าวด้วยนะครับนี่ก็5:30แล้วจะได้ชาร์จไปด้วยแล้วก็กินข้าวระหว่างชาร์จนะครับตอนนี้ขับเข้าเขตกำแพงเพชรมาแล้วนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เหลืออยู่ 30% ขับมาได้ทั้งหมด129กิโลเมตรนะครับก็ใกล้เคียงกับที่ผมบอกไว้เลยนะเราแวะชาร์จที่เถินจาก 30-80% แบต 50% เนี่ยก็จะวิ่งได้ระยะทางประมาณ130กิโลเมตรความเร็วที่ใช้จากช่วงเถินมาถึงตากคือขับ110-120นะครับแล้วก็จากตากขับจนมาเข้าเขตกำแพงเพชรตอนนี้เนี่ยใช้ความเร็วอยู่110กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบตเหลืออีก 30% เนี่ยเดี๋ยวผมลองดูนะครับว่าจะสามารถขับไปได้ถึงคลองขลุงหรือเปล่าเผื่อว่าจะไปชาร์จที่จุดนั้นแล้วก็กินข้าวไปด้วยเลยนะครับมาถึงคลองขลุงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะกลับรถไปชาร์จที่ปั๊มบางจากฝั่งตรงข้ามเพราะว่ามีร้านข้าวอยู่ใกล้ๆนะครับแล้วก็ที่จุดนี้เนี่ยมีทั้ง Spark EV แล้วก็มี PA Vota นะครับคือถ้าจะขับให้แบตเหลือน้อยแบบนี้เนี่ยอย่างน้อยจุดที่ไปควรจะมีสถานีชาร์จอยู่แบบใกล้ๆกันนะครับเผื่อว่าของที่เราจะไปชาร์จมันชาร์จไม่ได้ก็ยังสามารถไปอีกที่ได้นะครับจุดนี้เนี่ยกลับรถไปนิดเดียวนะก็จะถึงปั๊มบางจากแล้วก็พอเราชาร์จเสร็จเนี่ยออกมาจากปั๊มขับไปอีกไม่เกิน500เมตรนะครับก็จะเจอที่กลับรถสำหรับขับไปทางนครสวรรค์ได้แล้วนะครับกลับรถมาแป๊บเดียวนะก็เลี้ยวเข้าปั๊มได้แล้วนะครับมีทั้งหมด4หัวชาร์จนะครับถ้านับรวมทั้งหมดของ PEA Vota เนี่ยจะเป็น50กิโลวัตต์2ตู้2หัวชาร์จแล้วก็ของ Spark EV 180กิโลวัตต์2หัวชาร์จมี MG มาชาร์จพอดีนะครับแต่ตู้นี้มันเป็น180กิโลวัตต์หาร2คันเนี่ยก็โอเคอยู่นะ
สำหรับ Geely EX2 เนี่ยกำลังไฟไม่ถึง 90 กิโลวัตต์อยู่แล้วนะครับ ชาร์จคู่กันก็ไม่ได้เป็นปัญหา แล้วก็จุดนี้จะกินข้าวด้วยก็ปล่อยชาร์จไปก่อนเลย ราคาของ Spark EV นี่เทียบกับ PAA ค่าชาร์จต่างกัน 2 บาทเลยนะครับสำหรับค่าชาร์จของ Spark EV 7.9 บาท แต่ว่า PA เนี่ย 5.9 บาท คือถ้าอยากชาร์จประหยัดอันนั้นประหยัดกว่า 2 บาท แต่ว่าให้คิดเป็นแบบเห็นภาพรวมๆนะครับขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ใช้ไฟประมาณ100กิโลวัตต์อเวอร์หรือ100หน่วยเนี่ยถ้าเทียบกันสมมุติว่าเราชาร์จแบบแพงตลอดทางกับแบบถูก 5.9 บาทตลอดทางนะครับก็จะต่างกันอยู่2บาทคูณกันก็คือสรุปทั้งเส้นทางต่างกันอยู่200 บาทอันนี้ถ้าเป็นช่วงที่สถานีชาร์จแบบเต็มๆแล้วเรารีบหน่อยนะครับก็ยอมจ่ายแพงขึ้นอีก200 บาทประมาณนี้นะครับทีนี้คันนี้ชาร์จ DC มันสูงสุดที่70ใช่แต่ถ้า PA มันแค่50กิโลวัตต์แต่ว่าเวลาชาร์จรวมเนี่ยมันอาจจะต่างกันไม่เกิน20นาทีนะสำหรับ50กิโลวัตต์กับ70เพราะว่ามัน70ได้ถึงแค่ประมาณแบตเตอรี่ไม่เกิน 45% นะครับหลังจากนั้นก็เริ่มลงต่ำแล้วก็เหลือ50กิโลวัตต์นะครับก็คือถ้าเน้นประหยัดก็ PEA Vota เลยนะครับสำหรับการเดินทางไกลต่างจังหวัดด้วย EX2 ใช่ด้วย EX2 นะครับจากเถินขับมาถึงจุดนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 9% นะครับแล้วก็เราขับมาทั้งหมด196กิโลเมตรใช้แบตเตอรี่ไป 71% จากเถินขับมาถึงที่คลองขลุงใช้แบตเตอรี่ไป 71% นะครับตอนนี้แบตเหลือ 9% และขับได้ระยะทาง196กิโลเมตรนะครับเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 9% นะครับแล้วก็มาดูที่กำลังไฟเข้า69กิโลวัตต์ชาร์จคู่กันอยู่กับ MG นะครับเรามาดู MG4 ตอนนี้แบตเตอรี่เขามี 69% นะครับแล้วก็กำลังไฟเขาอยู่ที่65กิโลวัตต์ชาร์จคู่กันถึงแม้จะแชร์นะครับก็ไม่ได้เป็นปัญหาเลยนะเพราะว่าแต่ละคันรับไม่ได้แรงมากนะครับตอนนี้ MG ก็ไม่ได้ต้องการกำลังไฟมากกว่า90กิโลวัตต์รวมถึง Geely EX2 ก็เหมือนกันนะครับแบตเตอรี่ 12% กำลังไฟ 70.2 กิโลวัตต์แล้วก็มาดูที่ในรถนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 13% ละจาก 13 ถึง 100% เนี่ยใช้เวลา 48 นาทีซึ่งจุดก่อนหน้านี้พอชาร์จจริงเนี่ยมันใช้เวลาเร็วกว่าที่ประเมินไว้นิดนึงนะครับประมาณ 1-2 นาทีตอนนี้เสียบชาร์จไว้แล้วเดี๋ยวเดินไปกินข้าวนะครับอันนี้ชาร์จคู่กันอยู่กับ MG4 แล้วก็ตรงนี้เป็นตู้ชาร์จของ PEA Vota นะครับช่วงสักประมาณ3ปีก่อนเนี่ยขับเดินทางขึ้นเชียงใหม่เนี่ยตู้นี้ก็เป็นตู้ที่มีอยู่ในช่วงแรกๆนะครับสมัยก่อนแวะชาร์จจุดนี้แล้วก็เดินไปกินข้าวข้างๆนะครับแล้วก็ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับว่าค่าไฟถ้าเทียบกันเดินทางจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ด้วย Geely EX2 เนี่ยมันใช้ไฟประมาณ100หน่วยซึ่งเป็นปริมาณไฟที่รวมทั้งหมดแบบไปถึงเชียงใหม่แล้วก็ชาร์จกลับให้เต็มร้อยนะครับใช้100หน่วยเราเทียบระหว่างหน่วยละ 7.9 กับ 5.9 มันก็จะต่างกันอยู่200บาทแต่เดินทางจริงถ้าเราไม่ได้ชาร์จ 7.9 ตลอดทางเนี่ยมันก็ต่างกันไม่ถึง200บาทนะครับอันนี้ก็บริเวณร้านอาหารนะคือที่ร้านนี้เนี่ยอาหารอร่อยดีนะครับแต่ถ้ามากลางวันเนี่ยก็จะร้อนหน่อยนะอาหารมาแล้วนะครับเชงก็สั่งข้าวผัดผักแล้วก็อันนี้ต้มยำแล้วก็หมูทอดอาหารมาไวมากเลยนะครับวันนี้เลยตั้งใจขับมาให้ถึงที่จุดนี้ชาร์จไปด้วยกินข้าวไปด้วยไม่เสียเวลาระหว่างชาร์จนะครับตั้งใจมาฝากท้องที่ร้านครัวลูกแม่อู๊ดนะคะอย่างข้าวราดผัดผักรวมเนี่ยจริงๆปกติแล้วไม่ค่อยสั่งร้านอื่นนะรู้สึกว่าผัดผักรวมบางทีมันไม่ได้อร่อยขนาดนั้นร้านนี้ทำอร่อยแล้วก็เมนูอื่นก็อร่อยเหมือนกันเดี๋ยวดูว่าเราใช้เวลากินข้าวเสร็จเนี่ยกลับไปที่รถแบตเตอรี่จะได้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ต้มยำกุ้งนะคะวันนี้สั่งเป็นน้ำใสนะรสชาติจัดจ้านดีเลยนะคะกุ้งตัวใหญ่เลยนะครับไซส์นี้นะคะก็200บาทให้กุ้งมาเยอะพอสมควรเลยนะคะอันนี้ก็กินไปแล้วด้วยมาที่ไรไม่เคยผิดหวังนะครับร้านนี้อร่อยทุกเมนูนี่นะครับหมูทอดเมนูมันจะชื่อเบสิกกรอบนอกนุ่มในแล้วก็ข้าวเปล่าครับให้ข้าวเยอะมากเลยสำหรับผมกับเชงนี่พอสำหรับกินกัน2คนเลยนะจริงๆมีเมนูปลาให้เลือกเยอะมากค่ะปลาเนื้ออ่อนทอด
แนะนำเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มีตู้ชาร์จ Spark EV ที่เรามาชาร์จอยู่วันนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีแค่ตู้50กิโลวัตต์นะครับตอนนี้มีตู้180แล้วมาแวะชาร์จแล้วก็กินข้าวที่จุดนี้โอเคเลยนะครับแบตเตอรี่เต็ม 100% แล้วนะครับใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมด46นาทีค่าชาร์จ300 บาทพอดีเลยนะครับเมื่อกี้พอเรากินข้าวเสร็จเนี่ยเดินกลับมาแล้วก็ตอนนี้เตรียมกล้องที่จะไลฟ์นะครับหลังจากจุดนี้ไปเนี่ยสามารถไปดูไลฟ์ย้อนหลังได้นะครับเดี๋ยวเราขับจากกำแพงเพชรเนี่ยกลับแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยนะครับอาจจะไลฟ์อยู่ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับแต่ว่าจุดนี้วันนี้เรากินข้าวแล้วก็เตรียมที่จะไลฟ์ด้วยเลยใช้เวลานานหน่อยนะครับปล่อยชาร์จเต็ม 100% ไปเลยแล้วก็น่าจะไปชาร์จอีกครั้งอาจจะเป็นเกษราเบเกอรี่นะครับก่อนที่จะขับเข้ากรุงเทพดูไลฟ์ย้อนหลังได้ในช่อง CG Go เลยนะครับตอนนี้ขับมาถึงที่เกษราเบเกอรี่แล้วนะครับจุดนี้ก็เรียกว่าเกษรา EV Station เป็นกำลังไฟรวม720กิโลวัตต์12หัวชาร์จนะครับขับจากคลองขลุงมาถึงที่นี่แบตเตอรี่เหลืออยู่ 35% นะครับระยะทางที่ขับมา182กิโลเมตรใช้แบตเตอรี่ไป 65% อันนี้ใช้แบตไปน้อยกว่าที่ผมคาดด้วยนะเพราะว่าผมคำนวณอิงตามตอนที่ขับช่วงลำปางที่มันเป็นทางขึ้นลงเขานะครับนี่ใช้ความเร็วช่วงที่ขับถนนสายเอเชียเรียกว่า120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็จากจุดนี้เนี่ยขับไปถึงกรุงเทพมันก็ประมาณไม่เกิน150กิโลเมตรนะผมอาจจะชาร์จขึ้นมาสักแถวๆ 70-80% ก็ได้นะครับเดี๋ยวคำนวณดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะเอาถึง80หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราชาร์จถึง80เนี่ยก็ใช้เวลาไม่ถึง20นาทีนะครับเหมือนกับตอนที่แวะชาร์จที่เถินเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 35% นะครับสำหรับสถานีชาร์จจุดนี้เนี่ยใช้ผ่านแอป Elex by eGat นะครับระยะทางที่ขับจากจุดนี้กลับไปที่กรุงเทพก็ประมาณ140กิโลเมตรนะครับถ้าเราชาร์จขึ้นไปสัก 80% เนี่ยก็ขับสบายๆเลยนะขับกลับไปถึงกรุงเทพก็น่าจะเหลือมากกว่า 20% นะครับกำลังไฟขึ้นมา71กิโลวัตต์แล้วนะครับแล้วก็จุดก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้เห็นตัวเลขสูงขึ้นไปถึง72กิโลวัตต์เลยทีเดียวเดี๋ยวลองดูที่จุดนี้อีกครั้งนะครับว่าจะได้เห็น 72.5 กิโลวัตต์หรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวผมพาเดินดูบริเวณรอบๆนะครับตอนนี้บริเวณห้องพักคอยเนี่ยก็ทำใกล้เสร็จแล้วนะครับเหลือติดกระจกนะแล้วก็อีกหน่อยเนี่ยก็เปิด24ชั่วโมงนะครับในนี้ก็จะมีพวกตู้กดน้ำอัตโนมัติตอนนี้ใส่เฟรมอลูมิเนียมต่างๆไว้แล้วแอร์ก็ติดแล้วนะครับเหลือใส่กระจกแล้วก็พาดูบริเวณด้านในตรงนี้นะครับนี่ขนาดตอนกลางคืนนะครับคือบรรยากาศดีเลยนะครับทั้งการตกแต่งไฟแล้วก็มีเนี่ยต้นไม้อยู่ตรงกลางทางนู้นก็มีที่นั่งเล่นนะครับนั่งคอยเนี่ยมีเก้าอี้ให้นั่งรอเพียบเลยนะครับคือร้านตรงนี้เนี่ยเขาปิดตอน3 ทุ่มนะครับนี่เรามาถึง3 ทุ่ม 49แล้วก็เลยปิดหมดแล้วนะครับแต่ว่าไฟบริเวณนี้เนี่ยสว่างดีเลยนะครับช่องชาร์จก็มีถึง12ช่องชาร์จวันนี้มีรถชาร์จอยู่1 2 3 4 5คันนะครับรวมคันของเราด้วยก็ทั้งหมด5คันจุดชาร์จแบบนี้เนี่ยก็ทำให้ชาร์จได้ไวนะครับถึงแม้จะชาร์จพร้อมกันแบบทุกคันเลยเนี่ยก็รับกำลังไฟได้60กิโลวัตต์เป็นขั้นต่ำนะครับซึ่งชาร์จได้60กิโลวัตต์เนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงกับช้ามากนะยิ่งรถเล็กๆแบบนี้นะครับชาร์จ60กิโลวัตต์นี่ก็คือถือว่าแรงละตู้ที่เป็นสีแดงนะครับ4ตู้ตรงนั้นเนี่ยจะจ่ายกำลังไฟได้สูงสุดถึง480กิโลวัตต์แล้วก็ถ้าพวกนี้240กิโลวัตต์ผมลืมพามาดูนะตอนนี้แบตเตอรี่ 42% แล้วนะครับชาร์จมา2นาทีกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ 71.1 กิโลวัตต์ที่นี่เราไม่ได้เห็นตัวเลขสูงเหมือนกับที่เถินนะครับไม่แน่ใจทำไมที่นั่นชาร์จได้แรงกว่าที่อื่นชาร์จไป15นาทีนะครับได้แบตเตอรี่เพิ่มมาเป็น 70% เนี่ยก็น่าจะขับถึงกรุงเทพได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากลับไปถึงแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับชาร์จแบตจาก 35 ถึง 70% ค่าชาร์จ102 บาทนะครับจุดนี้ถ้าเป็นตู้สีเทาเนี่ยค่าชาร์จ 6.9 บาทใช้เวลาไปแค่15นาทีนะครับ
กลับมาถึงกรุงเทพแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นทางด่วนดินแดงมาแบตเตอรี่ยังเหลืออีก 17% เลยนะครับคิดว่ากลับไปถึงบ้านเนี่ยก็น่าจะเหลือประมาณ 10% ต้นๆนะเดี๋ยวพอถึงแล้วผมสรุประยะทางให้ดูอีกทีนะครับวันนี้เนี่ยเราแวะชาร์จใช้เวลารวมไปทั้งหมด1 ชั่วโมง 23 นาทีนะครับโดยประมาณจุดแรกที่ชาร์จที่เถินเนี่ย 30-80% 22 นาทีแล้วก็ที่คลองขลุงอีก 46 นาทีนะครับจุดสุดท้ายชาร์จไปทั้งหมด 15 นาทีระยะทางที่ขับมาตอนนี้ 699 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 14.4 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับวันนี้เนี่ยตั้งแต่ถนนสายเอเชียจนขับกลับมาถึงทางด่วนจุดนี้ใช้ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับยิ่งหลังจากออกจากเกษรามาเนี่ยทางโล่งๆนะครับใช้ความเร็ว 120 เป็นหลักมาเลยนะครับจากที่เกษราเนี่ยเรามีแบตเตอรี่ 70% แล้วก็ขับมาถึงจุดนี้เหลือ 17% นะครับระยะทาง 132 กิโลเมตรกลับมาถึงที่บ้านแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 14% ใช้ไปทั้งหมด 56% นะครับกับระยะทางที่วิ่งมาทั้งหมด 141 กิโลเมตรเท่ากับว่าแบตเตอรี่ 1% เนี่ยวิ่งได้ระยะทางประมาณ 2.5 กิโลเมตรนะครับความเร็วที่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงช่วงจากเกษราเบเกอรี่มาถึงที่กรุงเทพนี้นะครับดูที่ตรงนี้นะครับระยะทางรวมทั้งหมด 708.9 กิโลเมตรจากที่เชียงใหม่มาถึงที่บ้านนี้นะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 14.3 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรอันนี้ก็ใกล้เคียงกับตอนที่ขับไปเลยนะครับตอนที่ขับไปเนี่ยช่วงท้ายๆเราก็ใช้ความเร็วสูงอันนี้ก็เหมือนกันขากลับเนี่ยก็120เป็นหลักช่วงท้ายเหมือนกันเลยนะครับสำหรับอัตราสิ้นเปลืองของ Geely EX2 Max ขับใช้งานในเมืองผมขับจากสุขุมวิท 50 ไปพระราม 3 แล้วก็ไปจรัญสนิทวงศ์นะครับช่วงเวลาประมาณบ่าย 3-4 โมงก็มีรถติดบ้างนะครับระยะทางประมาณ 33 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 9.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรไฟ 1 กิโลวัตต์อเวอร์เนี่ยสามารถขับได้ระยะทาง 10.5 กิโลเมตรพอคำนวณเป็นค่าไฟชาร์จ DC หน่วยละ 7.5 บาทเท่ากับ 0.7 บาทต่อกิโลเมตรแล้วถ้าคำนวณเป็นชาร์จที่บ้านนะครับค่าไฟหน่วยละ 4 บาทก็จะเท่ากับกิโลเมตรละ38สตางค์หรือ 0.38 บาทต่อกิโลเมตรนะครับและถ้าติดมิเตอร์ TOU ชาร์จในช่วงเวลา off peak เนี่ยก็จะถูกลงไปกว่านี้อีกนะครับทดสอบไวเลสชาร์จที่ให้มาในคันนี้นะครับไวเลสชาร์จเนี่ยจ่ายไฟได้สูงสุดที่15 วัตต์สำหรับช่อง USB-C จ่ายไฟได้สูงสุด27 วัตต์และช่อง USB-A ทั้งด้านหน้าและด้านหลังจ่ายไฟได้สูงสุดที่ 7.5 วัตต์นะครับมาดูที่เมนูแอร์นะครับแอร์ของ Geely EX2 เนี่ยเขาสามารถปรับแรงลมได้ทั้งหมด8ระดับแล้วก็ความเย็นสามารถปรับได้ทั้งหมด8ระดับเหมือนกันนะครับตรงนี้เราสามารถกดเพื่อเพิ่มลดความแรงลมแอร์ได้ทีละ1หรือว่าถ้าแตะเราก็ลูดซ้ายขวาอันนี้ก็จะสามารถปรับแบบข้ามไปเลยได้นะครับมาที่0หรือว่าไปที่8รวมถึงความเย็นก็เหมือนกันนะครับตรงนี้ถ้าเราแตะลงไปเนี่ยก็ลูดปรับความเย็นได้เลยเบอร์8นี่แรงดีมากเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาวัดดูแรงลมบริเวณช่องแอร์ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเทียบกันดูนะครับเดี๋ยววัดที่ความแรงลมเบอร์4แล้วกันนะครับเป็นความแรงระดับกลางๆความแรงลมเบอร์4แล้วก็มาดูที่เครื่องวัดนะครับลมที่ออกมาจากบริเวณช่องแอร์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.6 ถึง 3.7 เมตรต่อวินาทีนะครับส่วนแรงลมบริเวณช่องแอร์ฝั่งผู้โดยสารความแรงลมประมาณ 2.6 ถึง 2.7 เมตรต่อวินาทีนะครับและที่ช่องแอร์ด้านหลังแรงลมแอร์อยู่ประมาณ 2.3 ถึง 2.4 เมตรต่อวินาทีนะครับคราวนี้ผมจะปรับให้แอร์เป่าลงไปที่บริเวณเท้าด้วยนะครับแรงลมเนี่ยก็จะลดลงเรามาดูความแรงของลมนะครับลดเหลือประมาณ 2.2 ถึง 2.4 เมตรต่อวินาทีนะครับจากตอนแรกประมาณ 3.5 ถึง 3.6 เมตรต่อวินาทีคราวนี้มาดูที่ช่องแอร์ด้านหลังนะครับหลังจากที่เราปรับให้ด้านหน้าเนี่ยเป่าแอร์ลงไปบริเวณเท้าด้วยแรงลมแอร์เนี่ยลดลงไปประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยไม่มีแอร์เป่าเท้าผู้โดยสารด้านหลังนะครับ
ถ้าจะให้แอร์ด้านหลังเย็นๆด้วยเนี่ยก็ปรับให้เป่าบริเวณตัวอย่างเดียวนะครับไม่งั้นอาจจะต้องปรับให้แอร์เนี่ยเป็นเบอร์แรงขึ้นไปกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับเป็นแอร์เบอร์แรงสุดที่เบอร์8เลยนะครับพอปรับแอร์เป็นเบอร์8แรงสุดแล้วก็ปรับให้เป่าที่ตัวและเท้าเนี่ยความแรงบริเวณช่องตรงกลางเนี่ยจะอยู่ประมาณ 3.6-3.7 เมตรต่อวินาทีก็เท่ากับตอนที่ปรับเบอร์4นะครับแต่ว่าไม่ได้เป่าลงเท้าและมาดูที่ช่องแอร์ด้านหลังนะครับตอนนี้แรงลมเพิ่มขึ้นมาเป็น 1.6 ถึง 1.7 เมตรต่อวินาทีอันนี้คือแบบเป่าให้ลงเท้าผู้โดยสารด้านหน้าด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองปรับเป็นแอร์เบอร์8แล้วก็ให้เป่าตัวอย่างเดียวอันนี้เป็นแบบแรงสุดแล้วก็ไม่ให้เป่าลงเท้านะครับดูว่าค่าแรงลมเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้ตั้งให้เป่าบริเวณตัวอย่างเดียวนะครับแอร์แบบลมแรงสุดแล้วก็ความเย็นสุดความแรงลมแอร์อยู่ประมาณ 4.8 ถึง 5 เมตรต่อวินาทีนะครับ 5.1 เลยทีเดียวและมาดูที่ช่องแอร์ด้านหลังนะครับตอนนี้ปรับเป็นเบอร์แรงสุดแล้วนะแล้วก็เป่าตัวอย่างเดียวความแรงลมแอร์เนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 3.2 เมตรต่อวินาทีเลยนะครับความแรงลมเนี่ยใกล้เคียงกับช่องตรงกลางตอนที่เปิดเบอร์4อันนี้เนี่ยแรงดีเลยนะครับสำหรับด้านหลังแล้วก็แรงลมเนี่ยเป่ามาถึงบริเวณผู้โดยสารเลยนะบริเวณตำแหน่งที่นั่งอยู่นะครับถ้าอากาศร้อนๆเนี่ยปรับเบอร์แรงสุดก็ช่วยได้เยอะนะแอร์คันนี้เย็นดีด้วยนะครับคราวนี้มาดูผ่านกล้องจับความร้อนนะครับเปิดแอร์เบอร์แรงสุดคือเบอร์8แล้วก็ตั้งอุณหภูมิให้เย็นสุดเลยนะครับอุณหภูมิแอร์ที่ออกมาจากช่องตรงกลางเนี่ยต่ำสุดอยู่ประมาณ6 องศานะครับลงไปถึง5 องศาเลยนะอันนี้น่าจะเป็นบริเวณพลาสติกที่โดนแอร์เป่าอยู่นะครับแล้วก็ดูบริเวณด้านซ้ายต่ำสุดประมาณ8 องศานะครับและมาดูที่ด้านหลังบริเวณช่องแอร์ด้านหลังต่ำสุดประมาณ9 องศานะครับจุดที่แรงที่สุดแล้วก็เย็นที่สุดเนี่ยจะเป็นช่องแอร์ตรงกลางแล้วก็ดูบริเวณเท้าผู้โดยสารด้านหน้านะครับอันนี้คือบริเวณที่แอร์เป่าลงไปอุณหภูมิอยู่ประมาณ10 กว่าองศานะครับ17 องศาแล้วก็บริเวณฝั่งคนขับก็เหมือนกันนะครับส่วนด้านหลังคันนี้ไม่มีแอร์เป่าเท้าผู้โดยสารด้านหลังนะครับแต่ว่าแอร์ตรงกลางเนี่ยถือว่าแรงแล้วก็เย็นดีอยู่นะครับถ้าเราตั้งให้เป่าเฉพาะลำตัวแต่เวลาที่เราปรับตั้งให้เป่าลงไปที่เท้าด้วยเนี่ยความแรงลมก็จะลดลงประมาณครึ่งนึงและอีกจุดนึงเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้นะครับที่ผมได้ถ่ายให้ดูช่วงที่ขับกลับจากเชียงใหม่บริเวณที่เก็บของเนี่ยในนี้เย็นดีนะครับอุณหภูมิอยู่ประมาณ17 องศาน่าจะเป็นเพราะว่าลมแอร์เนี่ยพัดผ่านมาด้านล่างด้วยนะครับเดินทางไกลเนี่ยก็สามารถเอาอาหารเนี่ยเก็บไว้ในนี้ได้นะก็เย็นดีนะครับที่เก็บของด้านล่างตรงนี้อุณหภูมิอยู่ประมาณ16 ถึง 17 องศานะครับน่าจะเป็นเพราะว่าลมแอร์ที่พัดผ่านมาด้านล่างทำให้บริเวณตรงนี้อุณหภูมิเย็นนะครับ
จากที่ได้ลองใช้งานทั้งในเมืองแล้วก็ขับทางไกลนะครับวันแรกที่รับรถมาเนี่ยขับในเมืองผมว่าคันนี้เป็นรถที่ช่วงล่างเซ็ตมานุ่มกำลังดีนะครับก็คือเหมาะกับการใช้งานในเมืองเลยแหละเพราะว่ารถเขาเนี่ยก็เป็นซิตี้คาร์นะครับและนอกจากการใช้งานในเมืองเนี่ยก็ได้พาขับทางไกลเลยนะครับจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ระยะทางเกือบ700กิโลเมตรคือได้เห็นการเดินทางไกลเนี่ยว่าคันนี้เนี่ยใช้เวลาในการชาร์จเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ช่วงล่างระหว่างที่เดินทางไกลผมว่าโดยรวมโอเคเลยนะครับตอนแรกเนี่ยผมก็ยังห่วงอยู่เหมือนกันนะระยะทางที่เขาเคลมมาแค่395กิโลเมตรแต่พอใช้งานจริงเนี่ยจุดแวะพักก็ถือว่ากำลังโอเคเลยนะครับสำหรับใครที่เดินทางไกลแล้วก็ไม่ได้ต้องการรีบทำเวลามากหรือว่าปกติแล้วเดินทางเนี่ยก็แวะอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วแวะชาร์จในแต่ละครั้งก็ประมาณ 25-30 นาทีแล้วก็ขับต่อได้อีกประมาณ 150-200 กิโลเมตรขึ้นอยู่กับความเร็วที่ใช้นะครับอันนี้เนี่ยที่เราทดสอบให้ดูก็คือบรรทุกน้ำหนักมาด้วยอีก200กิโลกรัมเหมือนการเดินทางแบบผู้โดยสารเต็มคันแล้วด้วยนะครับหากเดินทางแบบคนเดียวเนี่ยแล้วก็ขับชิลๆมันก็จะประหยัดกว่านี้อีกนะครับคันนี้เนี่ยถ้าหากขับใช้งานในเมืองนะถือว่าประหยัดดีมากเลยนะครับตัวเลขการใช้พลังงานเนี่ยมันจะอยู่แค่ประมาณ9-10 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรซึ่งถ้ามันใช้พลังงานอยู่ประมาณนั้นนะครับมันจะสามารถวิ่งได้ระยะทางเกือบ400กิโลเมตรเลยทีเดียวหรืออาจจะมากกว่าตัวเลขที่เขาเคลมว่า395กิโลเมตรอีกนะครับถ้าตัวเลขการใช้งานเนี่ยมันต่ำๆนะครับแล้วก็ที่เราได้ไปทดสอบชาร์จในแต่ละครั้งให้ดูระหว่างเดินทางเนี่ยก็จะเห็นว่าใช้เวลาชาร์จนี้ไม่นานนะครับรวมถึงช่วงชาร์จจาก 80-100% ของคันนี้เนี่ยมันถือว่าใช้เวลาน้อยดีนะครับคือปกติแล้วส่วนใหญ่รถ400โวลต์เวลาผมชาร์จ 80-100% เนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก30นาทีคันนี้เนี่ยไม่ถึง20นาทีถือว่าโอเคนะครับแต่ส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะว่าแบตเตอรี่เขาไซส์เล็กด้วยนะครับแต่โดยรวมเนี่ยผมว่าโอเคนะเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ทำมาเน้นใช้งานในเมืองแต่จะขับทางไกลก็โอเคและเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงเรื่องชาร์จ 80-100% มันใช้เวลาไม่นานแต่การชาร์จจาก 10-100% เนี่ยก็ใช้เวลารวมไม่ถึงชั่วโมงนะครับใช้เวลาชาร์จแค่47นาทีเองถ้าหากช่วงเดินทางไกลเนี่ยเรามากัน4คนถูกไหมครับขับมาได้สัก200-300 กิโลเมตรแล้วแวะกินข้าวพอดีอาจจะชาร์จจาก 10-100% ได้เต็มแล้วก็ได้นะพอชาร์จเต็มเนี่ยเราก็เดินทางต่อได้อีกประมาณ2เกือบ300กิโลเมตรเลยทีเดียวตรงจุดนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปคันนี้เนี่ยเป็นซิตี้คาร์แต่ว่าขับทางไกลเนี่ยก็โอเคเลยนะแต่ว่าอาจจะต้องแวะชาร์จบ่อยหน่อยนะครับเส้นทางที่ผมพาเดินทางดูเนี่ยมันคือกรุงเทพเชียงใหม่ซึ่งตอนนี้เนี่ยสถานีชาร์จเยอะมากแล้วนะครับเหมาะกับการแวะชาร์จในหลายๆจุดแบบไม่ยากละถ้าเป็นบางเส้นทางที่สถานีชาร์จยังไม่เยอะอันนั้นอาจจะต้องคอยวางแผนเยอะหน่อยแต่เดี๋ยวในอนาคตนะครับปี2ปีเนี่ยผมว่าสถานีชาร์จยิ่งเยอะกว่านี้ไปอีกสำหรับใครที่เดินทางในเส้นทางที่มีสถานีชาร์จเยอะเนี่ยผมว่าก็ไม่น่าจะเป็นปัญหานะยกเว้นว่าเป็นช่วงเทศกาลนะครับรถที่วิ่งระยะสั้นๆแบบนี้เนี่ยก็อาจจะยังไม่สะดวกมากสักเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับใครที่ไม่ได้แบบว่ากังวลเรื่องการแวะชาร์จเนี่ยคันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับเพราะว่าราคาของรถเนี่ยผมว่าคุ้มมากเลยนะแล้วก็สิ่งที่ผมชอบเลยนะครับก็คือรถเล็กขนาดนี้เนี่ยที่เก็บของเยอะมากเลยนะครับทั้งฟรังก์ด้านหน้าทั้งที่เก็บของบริเวณหน้ารถตรงนี้ประตูด้านข้างเนี่ยช่องเก็บของก็ใหญ่ที่เก็บของตรงกลางนะครับแล้วก็ด้านใต้เบาะแถวที่2เนี่ยยังมีที่เก็บของด้วยด้านท้ายเนี่ยพอเราซื้ออุปกรณ์เสริมที่เป็นกล่องจัดระเบียบของมามันก็ทำให้เก็บของได้ดียิ่งขึ้นนะสามารถแยกเป็นล็อกๆไว้นะครับคันนี้เนี่ยผมดูใน Shopee นะอุปกรณ์เสริมเขาเยอะมากเลยนะครับรถคันนี้พวกช่องจัดของต่างๆที่เราจะเอามาใส่ตามแต่ละช่องนะครับรวมถึงด้านใต้ตรงนี้เนี่ยที่มันเป็นที่เก็บของซึ่งถ้าไม่มีที่จัดระเบียบผมว่ามันจะกลิ้งไปมานะเวลาเราขับรถมันอาจจะกลิ้งไปมาเอาซื้อตัวนั้นมาเพิ่มไว้ผมว่าน่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของการนอนด้านหลังเนี่ยครั้งแรกเลยที่ผมไปเห็นคันนี้ในงาน Motor Expo ช่วงปลายปีที่ผ่านมาผมก็คิดว่าคันนี้มันสงสัยจะนอนในรถแคมปิ้งไม่ได้นะแต่พอมีไอตัวกล่องเก็บของมาเพิ่มแล้วเราได้พาไปทดสอบดูบนดอยอ่างขางนะครับ
ก็กลายเป็นว่าสามารถพับเบาะแล้วก็นอนได้มันก็เลยแบบครอบคลุมเลยนะครับผมเลยบอกว่าคันนี้เนี่ยมันดูคุ้มค่าดีแล้วก็เส้นทางที่เราขับไปดอยอ่างขางเนี่ยมันเป็นเส้นทางโค้งเยอะซึ่งพอผมได้ขับจริงในเส้นทางนั้นเนี่ยผมชอบคันนี้เลยนะครับเพราะว่ามันเข้าโค้งได้เรียกว่าสนุกดีนะและการเข้าโค้งเนี่ยมันทำได้มั่นใจนะครับถึงแม้ว่าถ้าผ่านพวกทางที่มันเป็นคลื่นๆเนี่ยมันจะมีอาการเด้งอยู่บ้างแต่ถ้าได้ขับเส้นทางที่โค้งๆเรียบๆแบบนี้เนี่ยมันเข้าโค้งได้ดีก็จะมีอยู่บ้างแหละตรงที่ว่าคันนี้เนี่ยพวงมาลัยมันจะเบาไปหน่อยนะครับแล้วก็หน้ามันจะเบานะมันจะไวหน่อยนะครับส่วนหนึ่งก็คือมอเตอร์เขาอยู่ด้านหลังด้วยแหละด้านหน้ามันไม่มีน้ำหนักกดเพิ่มก็ทำให้หน้าไวสักหน่อยนะครับอันนี้ก็ผมว่าน่าจะมีร้านที่สามารถปรับจูนในจุดนี้ได้นะครับแต่ถ้าใครที่เน้นขับชิลๆอยู่แล้วผมว่าอาจจะไม่เป็นประเด็นก็ได้นะครับตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะครับแนะนำลองขับดูนะครับผมเองเนี่ยชอบคันนี้ตอนที่ไปขับเส้นทางโค้งนะกลายเป็นว่าขับแล้วสนุกดีนะครับในเส้นทางเชียงใหม่อ่างขางสำหรับฟังก์ชันต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยก็อยู่ในระดับที่เรียกว่ามาตรฐานนะครับก็ไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรเยอะมากแต่ก็พอสำหรับการใช้งานนะครับตอนนี้เนี่ยยังไม่มี Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ให้มาแต่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีอัปเดตเพิ่มขึ้นมาให้แล้วก็สำหรับผมเองนะถ้าต้องเลือกระหว่างรุ่น Pro กับ Max เนี่ยผมว่ารุ่น Max เนี่ยคุ้มเลยนะครับคือเราสามารถสั่งการรถผ่านแอปได้ตรงนี้มันโอเคนะเช่นสมมติเราจอดรถไว้เนี่ยแล้วช่วงหน้าร้อนนะครับก่อนที่เราจะมาขับรถเราก็สามารถสั่งเปิดแอร์ผ่านแอปได้หรือว่าดูโลเคชันรถได้ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราไม่สามารถไปติดตั้งเพิ่มภายหลังได้นะครับรวมถึงพวกระบบช่วยขับอย่างเช่น Adaptive Cruise Control เนี่ยเวลาเราขับทางไกลเราก็เปิดระบบนี้ช่วยได้นะครับพวกนี้เนี่ยเราไม่สามารถติดตั้งเพิ่มได้ผมเลยคิดว่าในราคาที่เพิ่มอีก 30,000 เนี่ยค่อนข้างคุ้มค่าอยู่นะครับในรุ่น Max และในส่วนของไฟส่องสว่างเนี่ยผมว่าก็ถือว่าโอเคเลยนะครับความสว่างของเขาเนี่ยก็อยู่ในระดับมาตรฐานนะขับทางไกลต่างจังหวัดก็สว่างดีนะครับและยิ่งไฟสูงของเขาเนี่ยยิ่งสว่างมากเลยตอนที่ผมพาขับเส้นทางกลับจากอ่างขางจะเห็นว่าถนนมืดมากไฟหน้าคันนี้ก็ส่องสว่างได้ดีนะครับตัวเบาะนั่งเนี่ยโดยรวมผมว่าโอเคเลยนะครับคือคันนี้เนี่ยเสียดายนิดนึงยังไม่มีเบาะลมเย็นมาให้แต่ขับนานๆทั้งขับกรุงเทพเชียงใหม่ไปอ่างขางแล้วก็ขับกลับกรุงเทพนะครับผมว่าตัวเบาะเขาที่เจาะรูมาเนี่ยมันไม่สะสมความร้อนไว้เยอะมันก็ไม่ถึงกับร้อนมากนะครับก็ถือว่าพอรับได้นะครับจริงๆผมเองก็อยากจะได้เป็นเบาะลมเย็นนะแต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือภายในที่เป็นสีขาวคือผมชอบนะมันทำให้รถดูพรีเมียมขึ้นอีกนิดนึงนะครับแต่สำหรับใครที่ใช้ภายในสีขาวเนี่ยอาจจะต้องดูแลรักษาดีหน่อยนะครับคันนี้เองเนี่ยก็เริ่มมีแบบเปื้อนบ้างเล็กน้อยตามเบาะตามอะไรแล้วนะถ้าใช้เป็นภายในสีขาวแบบนี้นะครับแล้วก็เรื่องแอร์คันนี้แอร์เย็นดีเลยนะครับขับกลับจากเชียงใหม่ช่วงกลางวันแดดร้อนๆเนี่ยอาจจะต้องเปิดเบอร์สูงหน่อยนะแต่ว่าถือว่าเย็นดีครับคือรถคันที่เราขับมาเนี่ยมันไม่มีฟิล์มกันความร้อนเปิดแอร์แบบความเย็นเกือบเย็นสุดเนี่ยก็ยังถือว่าสู้กับความร้อนของแดดได้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยกลางคืนขับขึ้นทางภาคเหนือนะครับแอร์แรงลมเบอร์1ความเย็นแบบน้อยสุดเลยนะก็ยังหนาวนะครับคันนี้เขาไม่มีฮีเตอร์ก็จะมีจุดนี้นะครับสำหรับใครที่อยู่ภาคเหนืออาจจะต้องขับบนดอยบ่อยๆเนี่ยรถคันนี้ก็อาจจะหนาวหน่อยนะครับคราวนี้เดี๋ยวถามความรู้สึกของผู้โดยสารบ้างนะครับว่านั่งคันนี้มาแล้วเป็นยังไงบ้างรวมถึงเรื่องของลำโพงนะครับก็นั่งคันนี้มา1,000 กว่ากิโลเมตรแล้วเนี่ยก็คิดว่าเป็นคันที่นั่งแล้วสบายดีนะคะเนี่ยก็จะมีความนุ่มหนึบไม่ตึงตังแล้วก็จะมีแค่ช่วงนี้แหละที่ผ่านถนนที่เป็นคลื่นเนี่ยก็จะมีอาการเด้งนิดนึงช่วงเข้าโค้งอะไรต่างๆเนี่ยตัวก็ไม่ได้ถลายไปมาเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่งแล้วเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามึนศีรษะหรืออะไรเลยสำหรับคนตัวเล็กเนี่ยนั่งคันนี้เนี่ยทั้งแถวหน้าแล้วก็แถวหลังเนี่ยสามารถที่จะวางเท้านะคะลาบไปกับพื้นรถได้เพราะฉะนั้นการนั่งทางไกลเนี่ยก็ไม่ค่อยเมื่อยนะจากอาการที่ส้นเท้าเนี่ยแตะไม่ถึงพื้น
แล้วก็คันนี้เนี่ยเขาจะให้เบาะไฟฟ้ามาเฉพาะคนขับนะคะสำหรับรุ่น Max นะคะการปรับด้วยมือของคันนี้ก็จะเป็นการปรับเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ปรับเอนของเบาะและสำหรับคนตัวเล็กเนี่ยก็คิดว่าดูแลหรือใช้งานฟังก์ชันต่างๆได้ด้วยตัวเองได้ไม่ยากเลยนะคะทั้งการเปิดกระโปรงหน้าเปิดกระโปรงหลังหรือพับเบาะอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้ต้องใช้แรงเยอะนะคะแล้วก็พอได้มาลองขับขี่เองเนี่ยก็รู้สึกว่ามันฟีลต่างจากตอนนั่งนิดนึงแฮะคือมันรู้สึกว่ามันมีความนุ่มเด้งมากกว่าตอนที่เป็นคนนั่งอันนี้ในส่วนของตอนที่ขับเองนะคะผ่านพื้นที่มันไม่ค่อยราบเรียบหรือช่วงที่อยู่ที่ดอยขุนตาลด้วยส่วนเรื่องของพวงมาลัยเนี่ยความหนาของตัววงพวงมาลัยเนี่ยกำลังดีนะคะรู้สึกว่าจับถนัดมือไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปแต่เสียดายนิดนึงตรงที่พวงมาลัยเนี่ยเบาไปนิดนึงช่วงที่เข้าโค้งเนี่ยถ้ายังไม่คุ้นชินก็เลยจะต้องมีอาการต้องเกรงมือนิดนึงแล้วก็เรื่องของตำแหน่งพวงมาลัยเนี่ยปรับขึ้นลงได้แต่ว่าปรับเข้าออกไม่ได้นะคะอันนี้ก็เสียดายนิดนึงนะแต่ว่ารถในราคาเดียวกันเนี่ยช่วงราคาใกล้ๆกันเนี่ยก็มักจะปรับไม่ได้แบบนี้เหมือนกันก็พูดถึงจุดที่ชอบมาหลายเรื่องแล้วนะคะซึ่งเห็นด้วยตรงกันเลยจุดอื่นๆที่เสียดายนิดนึงนะคะก็จะมีเรื่องของการที่รถเนี่ยเขาไม่บอกอุณหภูมิภายนอกนะซึ่งอันเนี้ยเหมือนจะไม่ได้เป็นปัญหาแต่ว่าอย่างตอนช่วงที่หนาวมากๆหรือร้อนมากๆเราก็อยากรู้นะว่าข้างนอกอุณหภูมิเท่าไหร่อันเนี้ยก็คือเราจะไม่รู้นะคะก็หวังว่าไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยมันสามารถที่จะปรับเรื่องของซอฟต์แวร์ในการบอกได้หรือเปล่าไม่รู้มีเซ็นเซอร์นี้มาให้มากับในรถด้วยไหมแล้วก็เรื่องของเสียงที่เข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่ก็ใกล้ๆกันกับรถรุ่นอื่นที่อยู่ในช่วงราคาเดียวกันนะคะแล้วก็บริเวณกระจกด้านหลังเนี่ยไม่มีที่ปัดน้ำฝนมาให้แต่ก็อย่างที่บอกไปในราคานี้แล้วให้ทุกอย่างมาแบบนี้เนี่ยจริงๆเราก็ถือว่าก็โอเคแหละรับได้เรื่องของเครื่องเสียงเนี่ยคันนี้เนี่ยเทียบกับรถในราคาใกล้ๆกันเนี่ยก็ถือว่า not bad นะคะก็คือไม่เลวซับที่ให้มานี่ก็ค่อนข้างเต็มอิ่มอยู่นะคะในส่วนของเบสเนี่ยแล้วแต่ประเภทเพลงเพราะว่าเราเจอว่าบางเพลงเนี่ยก็ได้รับฟีลลิ่งเบสมาเป็นลูกเหมือนกันนะแต่ว่าเพลงบางเพลงที่ก็เน้นเบสเหมือนกันเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ยินก็มีเหมือนกันนะในส่วนของเบสแล้วก็โดยรวมเนี่ยเสียงเนี่ยมันจะขาดเรื่องของความโปร่งไปนิดนึงมันจะรู้สึกทึบๆไปนิดนึงแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสไตล์แล้วก็ความชอบของแต่ละคนด้วยนะคะใครสนใจคันนี้เนี่ยแนะนำว่าเราลองมาต่อบลูทูธแล้วก็เปิดเพลงที่เราชอบลองฟังดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างและขอบคุณที่ติดตามการเดินทางของพวกเรามาจนถึงจุดนี้นะคะฝากกดติดตามช่อง CG Go ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะคอนเทนต์ของ Geely X2 ไม่ได้มีเฉพาะคลิปนี้นะคะมีทั้งคลิปสั้นแล้วก็อัลบั้มโพสต์ด้วยติดตามได้เพิ่มเติมในทาง Facebook แล้วก็ TikTok ค่ะขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะแล้วเจอกันในทริปหน้าค่ะบ๊ายบาย